ไปที่หลังจุกเลยภาพแม่สุภาพไปเอาธงให้หน่อยเลยบนศาลาธงชาติไปหาใครไปเอาด้วยช่วยแกะสรถมาให้เด็กอยากให้เด็กถือธงชอดถอยไม่ที่เพียงผืนผ้าเอาเสื่อปูตะวันช่วยกันเด้อขอแรงโยมผู้ชายหน่อยโยมผู้หญิงด้วยปูศาสตร์ขอแรงพระคุณเจ้าไปปูเสื่อปูศาสตร์ช่วยกันครับมันมีแก้วเล็กๆอยู่ตรงนั้นที่อาจารย์นั่งอาจารย์วุฒินั่งเอาน้ำแข็งใส่น้ำเปล่ามาสองสามสี่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบเท่ากับรู้จิตใจตนเองเพราะจิตใจของผู้อื่นไม่ได้ทำให้เราไปขึ้นสวรรค์ไปตกนรกไม่ทำให้เราสุขเราทุกข์อยู่ที่ใจของคนอื่นมันอยู่ที่จิตใจของเราชีวิตังอัตภาโบจะสุขทุกขาจะเกวลาเอกจิตตสมายุตตาละหุโสวัตติกโนอัตภาพชีวิตความเป็นอยู่อัตภาพความเป็นไปความสุขความทุกข์ทั้งหมดล้วนอยู่ในจิตเราดวงเดียวพระพุทธเจ้าว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายการที่เธอไม่รู้จักจิตใจของผู้อื่นของสัตว์อื่นนั้นไม่เป็นไรแต่การที่เธอไม่รู้จักวาระจิตของเธอนี่สิจึงเป็นเหตุให้เธอต้องตายต้องเกิดอยู่แล้วเราในวัฏสงสารนี้หูจักใจผู้อื่นมันจะไปถูกตื่มทำนะผมบ่าแต่เมื่อวันนั่งอยู่น้ำกันเนี่ยผู้นี้สร้างนำหนาเข้าวัดเขาก็เกินหูจักขึ้นก็สร้างตื่มกันเดียวมันเนี่ยสองแรงไม่อยากจะเห็นหน้ามันไปอยู่ดีๆมันเกลียดเราถ้าเกิดผู้ใดเกิดชอบเราขึ้นมาสมมติว่าไปนั่งอยู่ตรงไหนไปพบใครสักคนหนึ่งยิ่งเป็นเพศตรงกันข้ามเกิดเอนเตอร์เทนเมนต์ขึ้นมาคนนู้นอะไรสองแรงเลยบ้านเนี่ยไปของห้องบ้านเอาเทียนธงชาติมาโมหูจักมันดีที่สุดเสยเตยเว้ยเนี่ยให้เด็กเขาคิดเด็กธงเล็กธงใหญ่มาหมดเลยธงชาติไปไม่รู้เรื่องเลยอันนี้นะกองทุนวันพ่อ300 บาทผ้าป่าลายฟ้า1 เส้นสาย100 บาทเกิดทุกข์ขึ้นมาได้มันจะมีนิโรธอยู่ตรงนี้นิโรธแปลว่าไม่มีที่ตั้งอยู่ได้ไหลหนีหมดเลยเพราะนั้นฝึกนะตัวนี้อย่าประมาทมันขึ้นยังไปนอนเบิ่งก็ได้บ้านเดี๋ยวความเพียรนั่งเบิ่งนอนเบิ่งยืนเบิ่งเดินเบิ่งเดินจงกรมดูความคิดตนเองอันนี้โอ้ยไปนอนให้มันขึ้นถ่วมงอนอยู่โถโยไปถ่ายได้ไปนั่นออกพรรษาเทพว่านับนิ้วมือถ่ายอยู่นี่มันคือไปบนบ่หัวขี้บ่เป็นถ่ายได้ไปลงรักมาหลวงพ่องงละไม่แม่ประนอมไปไหนเนาะลุกมาหัดเป็นนักลบให้หลวงตาลบทั้งทำแห้งลบนักเลยโลกกำลังวุ่นวายเต็มไปด้วยการดิ้นรนยื้อแย่งแสวงหากำลังพากันหลงไหลอยู่มัวเมาอยู่ไฟกำลังไหม้หัวอยู่พวกเราเป็นนักรบตื่นขึ้นมาหลบกับมันเอาให้ดีๆอย่าขี้ข้านหูความคิดฝ่าวเหตุให้มันหลงทางตอกริมออกเหตุจังไดมันสิหลงทางมันคือลุกนั่งอยู่ลุกย่างไปโดนเติบก่อนที่คิดเรื่องนี้มึงลุกอยู่มึงนั่งอยู่มึงคิดจังไดตอนนั่งตอนลุกขึ้นมึงคิดจังไดเนี่ยคิดไล่กันไปกันมาให้มันหลงทางเรียกว่าให้เห็นสันฐานวิตกดูทางเดินของมันก็หลงทางก็สงบลง
ตอนนี้ฉลาดแล้วก็จะเห็นว่าการเกิดขึ้นแต่ละครั้งก็คือการดับลงแต่ละครั้งความรู้สึกใดๆทั้งปวงอยู่ตรงนี้อนิจจังทุกขังอนัตตาก็จะเห็นของมันเองมันกระทำไปนี่แหละฝึกไปอย่าดูถูกตนเองนะส่วนมากเรามักจะดูถูกตนเองว่าเป็นไปไม่ได้กัลยาณังวาวัตโพสักขิท่านพระพุทธเจ้าท่านพูดดีนะท่านว่าท่านมีความสามารถอาจจะเป็นไปได้ในทางดีงามเนาะอัตตาหิอัตวิหินยติแต่ท่านดูถูกตนเองเสียแล้วดูถูกว่าท่านฉันทำไม่ได้หรอกเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้ทำไมจะเป็นไปไม่ได้ฟื้นของเรามาอย่างเงี้ยเวลาของเราล่วงเลยมา6:13 นาทีเราสมควรแก่เวลาขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นนักรบที่เกรียงไกรไม่ใช่นอนให้กิเลสตบหัวขี่คอจงเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่ในธรรมวินัยในวัฏสงสารนี้มีความเจริญอาจหาญแก้วกล้าเป็นสุวีโรบัณฑิตผู้เต็มไปด้วยความแกล้วกล้าอาจหาญที่จะประจันบานกับกิเลสได้อย่างไม่พลันพรึงด้วยอานุภาพแห่งธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจริญงอกงามในจิตในใจของท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกเมื่อทุกยามทุกท่านทุกคนเทอญมีตัวอสรพิษตัวนั้นจะต้องให้กินอาหารถูกต้องตามเวลาให้นอนหลับให้พักผ่อนให้ได้อาบน้ำต้องเอาใจมันตามเวลาถ้าผิดเวลาเมื่อใดอสรพิษตัวนั้นโกรธขึ้นมาทั้ง4 ตัวก็จะฉกก็จะตอดทำให้เขาตายไปเพราะพิษร้ายแห่งอสรพิษนั้นชาติไทยไม่ใช่เพียงพื้นผ้าอบสีมาทาเป็นสามสีเดี๋ยวรอธงชาติก่อนแม่สุภาพเด้อใครไม่ใช่แม่สุภาพแต่ยกเข่งมาหลวงพี่เคีมเอ้ยหลวงพี่เคีมปุ๊บปั๊บไปช่วยแม่สุภาพเอารถใส่มาเลยธงชาติประมาณ2 เข่งมั้งธงชาติอย่างเดียวเด้ออันอื่นไม่ต้องเอามาถ้ามีธงชาติผืนใหญ่ก็เอาผืนใหญ่ธงตาดำเอ้ยธงชาติผืนใหญ่มีไหมเหลือไหมเอามาสัก3 4 5 อันเด้อ6 อันยืนให้เต็มศาสตร์ธงชาติผืนใหญ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 อันอันนี้เอกให้เด็กเนี่ยให้เด็กนี่เอกเอามา12 อันใหญ่แกะเลยเด็กโบกสะบัดหลวงตาดำเด้อไปหาธงชาติให้หน่อยเด้อหลวงตาดำจ้าหลวงตาดำไปหาธงชาติให้หน่อยไปเอาธงชาติผืนเล็กกับแม่ชีแม่สุภาพแก่นศิยาธงชาติไทยลงซ้อมแล้วก่อนนานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยชาติปล่อยไกลลงโบกสะบัดวันเดียวเดินหน้าเดือดสลาเด้อหลวงพี่เคีมเด้อหลวงพี่ปุ๊บปั๊บ เวลา ศาลาหลังใหญ่เด้ออยู่ในเข่งเอามาเลย
แล้วก็แจกเด็กๆมาโบกสวัสดิ์วันนี้วันชาติไทยพรุ่งนี้วันชาติไทยพรุ่งนี้เด็กไม่ได้มาโรงเรียนวันนี้มาโรงเรียนก็ให้แม่สุภาพมาเลยเจ็บมาเลยไม่ต้องแหงซ้ายไม่ต้องแหงขวาอย่าไปแวะเลยเอาไม้เด็กเลยคุณครูจะได้แจกเด็กธงชาติผืนใหญ่ๆสัก12 อันหลวงตาดำสุภาพเอาผืนเล็กแจกเด็กเลยผืนใหญ่หลวงตาดำเราไปหาอยู่แต่มัดไว้อยู่หรอกแม่สุภาพไม่ต้องหาหรอกเดี๋ยวหลวงตาดำไปหาเองเอาอันเล็กแจกเด็กเลยเอาแม่คุณครูแจกรถใสมาแม่ไปแวะมันกันเลยช้าไงเอาใส่รถมาเลยใส่เข่งใสมาผืนใหญ่ให้หลวงตาดำเด็กก็มีเวลามันร้อนไปอย่าคุยกันเนี่ยเอาธงมาก่อนขอธงก่อนจ้าเอาไปให้เด็กเลยนู้นน่ะเด็กที่ยืนอยู่ฝั่งนู้นน่ะไปสายตรงไปเลยรถสายตรงไปเห็นอยู่ในเข่งบนศาลานะที่เก็บไว้บนศาลาน้องจักไม่บนศาลาเห็นเยอะแยะเลยไปเอามาจากไหนแม่บนศาลาใช่ไหมบนศาลาย่อมสวัสดิ์คณะครูอาจารย์หยิบธงกับคุณแม่น่ะคุณแม่จะใส่รถไปแจกเด็กเลยหยิบเลยยอมหยิบเลยให้เด็กถือเอามีเท่าไหร่เอาเท่านั้นน่ะแต่ก่อนมีเป็นพันอย่างนี้เหลือประมาณน่าจะเหลืออยู่200-300ตรงนั้นยืมไปตรงนี้ยืมมาหลวงพี่ตรงนี้เอาไว้ก่อนให้เด็กเข้ามาก่อนต่อท้ายอย่างเดียวเด้อต่อท้ายอย่างเดียวเสื่อต่อท้ายไปเลยตรงนี้ไม่ต้องไปแก้แล้วโอเคแล้วเรียบร้อยแล้วเหลือแต่หลวงตาดำธงใหญ่มีไหมธงใหญ่เนี่ยอันนึงเนี่ยเอาธงใหญ่ตัวว่าตรงเนี้ยเนี่ยสีธงชาติอยู่ตรงไหนเนี่ยอาจารย์สิริวุฒิเนี่ยธงชาติเอาให้ตะวันให้เด็กธงชาติน้องรักธงเนี่ยอันนึงไปให้เด็กนะตะวันเอาไปให้เด็กน้อยหน่อยลงเยอะแต่ตอนนี้มันได้เสื่อมไปเอาไปให้เด็กอย่าคุยกันหันหน้าไปให้เด็กเลยเอาไปให้เด็กก่อนร้อนแล้วเด็กก็ได้กลับไปเรียนหนังสือต่อพี่ก่อนเสือไม่ต้องเอาอยู่นี่เสือไม่เอาเดินเก็บเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาพรมมามีพรมแดงอยู่บนศาลาอยู่เก็บเอาไปต่อท้ายให้มันเสมอกันไปต่อท้ายเลยให้ได้สี่เหลี่ยมเหมือนกับกระดาษ A4 นะนานแค่ไหนนี่ไม่ต้องใช้หรอกเอาแค่นี้พอละชาติปล่อยไตรรงค์โบกสวัสดิ์ต่อท้ายให้มันได้กันแล้วก็ดึงถ้าไม่เท่ากันก็ดึงกลับขึ้นมาแล้วก็ตอกเหล็กตอกเนี่ยช่วยในสุขภาพเด็กๆแจกได้กันยังเนาะใครไหนได้แล้วโบกขึ้นมามัดดีๆลูกจัดดีนานแค่ไหนชาติปล่อยไตรลงโบกสะบัดอย่างเดียวได้ๆพาเด็กกิจกรรมก่อนเวลา
ไม่มีจอ LED บัดนี้ก่อนสาธุผมจัดเด็กก่อนจัดเด็กร้องเพลงนี้ก่อนไม่หลายหรอกรวมแล้วรวมแล้วพระทั้งวัดกรรม30ถ้าเห็นตามสิ่งจากรู้เมื่อใดต้องมีนั้นฝันที่สุดจะเป็นมา เอารถเอาออกเลยทุกหลวงพี่รถเข้ามาเอาแจกแจกทงได้เอารถออกไปรถหลวงพี่คีมเอารถถอยไปจะถ่ายรูปมันติดรถเอาแจกเลยเอาทงไปแจกหลวงพี่เอาแจกไปเลยแจกได้หมดหรือยังจ๊ะได้หมดหรือยังได้ตามเลยเดี๋ยวจะได้ประกาศประชาสัมพันธ์13 ตุลาวันนั้นคนไทยยังไม่มีหรอกมาตอนเย็นๆเขาจะมาตอนเย็นๆกันเอาที่ได้เอาที่นี่มีเอาเฉพาะแม่ครัวแม่ชีก่อนผมลงทะเบียนเอาแจกแจกธงแจกอาจารย์นั่นป่ะสาธุอาจารย์มหานัทพงศ์น่าจะไปเหมาะกับเด็กแล้วนู้นน่ะเยอะแยะไปชั้นบนกับอาจารย์นรุนิตเนี่ยถึงนั้นก็ได้เอาแจกธงแจกธงอนุบาลมายังอนุบาลว่างมาเนาะอนุบาล3นะมาคนไหนโบกธงชาติแสดงว่าคนนั้นรักชาติคนนั้นจะมีประเทศชาติบ้านเมืองจะเป็นเด็กที่ดีอย่างแม่ทัพกุ้งมันบอกว่าเด็กต้องมีความรู้จักประวัติศาสตร์ชาติไทยวันนี้วันดินโลกวันชาติไทยวันพ่อแห่งชาติวันกตัญญูรู้คุณค่าเอาเมฆหมอกเมฆหมอกมาบังแดดหน่อยเด้อเด็กมันร้อนมันเทวดามีจริงไหมเนาะบังเมฆหมอกให้เด็กน้องจะร้องเพลงธงชาติไทยวันนี้ว่าอุณหภูมิ31 องศาเซลเซียสเดี๋ยวเอาให้หรอแล้วได้คุยกับเขาจะมาไหนเช็คเครื่องโทรติดไหมเอานึกว่าให้เบอร์ไปแล้วเขาส่งยังวันนี้สองพระองค์กลับมาพบกันนิรันดร์พ่อมารับแม่กับวันรักผูกพันเหมือนฟ้าส่องแสงว่าไม่ต้องห่วงลูกหลานสองพระองค์อยู่ด้วยกันเหนือเมฆไกลตะวันเฝ้ามองแผ่นดินไทยด้วยอันนี้ก็โอนไม่ได้เนาะอะไรวะพ่อมาแม่กับวันผูกพันเหมือนฟ้าส่องแสงสองพระองค์อยู่ด้วยกันเนื้อ ถึงกระแส ตะวันเฝ้ามองแผ่นดินไทยด้วยรักนิรันดร์หลับเถิดพ่อหลวงแม่หลวงผู้เปี่ยมพระเมตตาลูกขอสัญญาจะรักจะเถิดไว้ในใจ13 ตุลาไม่ลืมพร้อมแล้วพร้อมแล้วคุณพอพาเด็กเข้ามากลางสนามเลยเดี๋ยวยิ่งนานยิ่งร้อนตอนนี้กำลังกี่โมงนะประมาณ3 โมง10 โมงเดี๋ยวเที่ยงมันจะร้อนกว่านี้อุณหภูมิวันนี้บอกกับ31 องศาแต่วันนี้เทวดามาโปรดแล้ว
เอาสีมาทาให้เป็นสามสีแต่ว่าจะเป็นไรเราอื่นนี้เรื่องยังมีเรื่องราวต่างมากมายความชีวิตของเธอฉันต่ออนาคต อ๋อเอาไม้ไปเอาไม้ให้เด็กยืนตามยืนตามเสือแล้วก็ประมาณเด็กเยอะกว่าเราครับไว้สวยแล้วถ่ายภาพเด็กพร้อม เด็กๆนะครับที่ได้ธงแล้ว มาเข้าแถวตามเสือเหลืองหน้าเวทีนะครับ เสือสีเหลืองคุณครูจัดเด็กนักเรียนมาเลยนะครับ จะได้รีบทำกิจกรรมมันอากาศเริ่มร้อนแล้วเร็วๆนะครับลุกมาเลยใครที่ยังไม่มีธงนะครับ ไปขอธงกับคุณครูให้ใช้ธงที่มีด้ามนะครับ เพื่อจะได้โบกได้มาเลยครับแถวตามเสือสีเหลืองเบื้องต้นให้แถวตามหลักก่อนนะครับแต่ถ้ามันไม่พอค่อยขยับขึ้นมาเรื่อยๆตรงกลางก็ได้กลางเสืออีกไม่ต้องแถวหลักหรอกมันเดี๋ยวท้ายมันจะยาวไปนู่นเร็วๆลูกเร็วๆมาเลยครับแถวเหมือนเราเคารพธงชาติตอนเช้าเนี่ยแถวตอนตามมันอาจจะเบียดขึ้นมานิดนึงอาจจะไม่ตามหลักเสาหรอกเพราะว่ามันจะยาวมันจะล้นไหมเพราะเด็กเราน่าจะลงตัวนะ14แถวเบื้องต้นยืนตามจุดก่อนครับตามจุดมาร์กมองดูที่พื้นเร็วๆครับแถวไหนก็ได้ตามเสือเลยครับดูจุดมาร์กใครหน้าตาดีให้มาอยู่ด้านหน้านะครับใครขี้เหร่ไปอยู่ท้ายแถวโอเคครับใครที่ถือธงด้ามยาวให้อยู่หน้าสุดนะครับใครอยู่หน้าสุดก็เปลี่ยนธงเลยครับไปเปลี่ยนธงด้ามยาวเร็วๆลูกเร็วๆมันร้อนได้จุดยืนแล้วนิ่งไว้นะครับจะได้จัดคนที่ยังไม่เข้ามาพื้นที่ให้ลงตัวแถวหน้าหนูแถวหน้าไปเปลี่ยนธงยาวครับธงด้ามยาวหนูเอาธงไปเปลี่ยนครับแล้วมาถึงปีนี้ตุลามีเรื่องเศร้าอีกครั้ง24ตุลาแผ่นดินรำไห้อีกครั้งแม่หลวงเสด็จสู่สวงพ่อคงเฝ้ารออยู่ข้างบนฟ้าวันนี้สองพระองค์กลับมาพบกันนิรันดร์เร็วๆลูกเร็วๆดูด้วยเดินดูด้วยสะดุดอย่าสะดุดดูด้วยมันจะมีหลักเสาอะไรอย่าไปเตะ
ยืนจุดมาร์กสีน้ำเงินครับเร็วๆด้วยเร็วๆใครที่อยู่หน้าสุดใช้ธงด้ามยาวครับ เปลี่ยนได้เลยครับธงด้ามสั้นเอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาหันหน้ามาพอจะดูระยะก่อนหันหน้ามาใครที่อยู่ด้านหน้าถือธงเฉียงออกครับธงเฉียงออกเก่งมากนั่นแหละเดี๋ยวรอแถวให้เรียบร้อยก่อนพ่อคงเฝ้ารออยู่ข้างบนฟ้าวันนี้สองพระองค์กลับมาพบกันนิรันดร์พ่อมารับแม่กับสวรรค์เรือผูกพันเหมือนฟ้าส่องแสงว่าไม่ต้องห่วงลูกหลาน ธงเล็กนะลูกถือในระดับสูงกว่าประมาณหน้าอกเรานะครับดูที่ผอ.ทำเป็นตัวอย่างนะครับถือไว้ระดับนี้อย่าหย่อนลงนะครับธงยกไว้ระดับนี้ธงยาวเฉียงไว้ก่อนนักเรียนธงเหลือเยอะอยู่ถือ2 อันก็ได้นะครับคุณครูถือไว้ด้วยนะครับอยู่ระดับอกนะครับอย่าทำเล่นนะลูกอย่าทำเล่นอันนี้เราแสดงสัญลักษณ์รักชาตินะครับเพื่อชาตินะครับเราเป็นตัวแทนแสดงความรักชาติไทยนะครับอย่าทำเล่นต้องสง่างามยืดอกให้มีความสง่างามคนไทยมีศักดิ์ศรีนะครับภาพของพวกเราอาจจะไปปรากฏให้ชายแดนกัมพูชาได้รับรู้ว่าเราคนไทยรักชาติไทยถือ2 อันก็ได้ธงเหลือถือ2 อันคู่เลยนะครับแสดงว่าเรารักชาติมากนี่ผอ.รักมากเลยเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพบันทึกภาพนะครับแล้วภาพเราก็จะเป็นตัวแทนนักเรียนคุณครูเชิญด้านหน้าก่อนนะครับเราจะบันทึกภาพนิ่งไว้เก็บไว้โรงเรียนก่อนนะครับก่อนจะเข้าสู่พิธีการคุณครูถือธงมายืนด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวหาช่างภาพไปถ่ายบนเวทีลงมาแล้วอีกมุมหนึ่งเราจะให้นักเรียนกลับหลังหันก็จะถ่ายจากข้างหลังมานะครับเก็บภาพนิ่งก่อนเร็วๆมันร้อนหากล้องราคาแพงๆมาถ่ายรูปให้ผอ.หน่อยเร็วมีช่างภาพถ่ายให้แล้วมาครับลองผอมเชิญด้วยลองผอมถือธงนั่นไงครับผมตอนนี้ถ่ายทอดสดนะครับ Facebook ไลฟ์ของวัดศรีอุดมวงศ์ด้วยเพราะฉะนั้นถ่ายคนทั่วโลกนะกลางๆไหมกลางกระจายออกกลางดูเซ็นเตอร์ลองผอมมีธงหรือยังแบ่งกันมาด้านนี้กระจายออกครับคุณครูกระจายออกยาวๆให้มันเต็มเลยตอนนี้เราถ่ายภาพนิ่งก่อนเด็กๆถือธงขึ้นระดับอกครับเอาไปบังแดดเฉยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะไปเอาภาพใน Facebook นะโอเคนักเรียนถือธงด้วยมือขวาครับเฉียงออกด้านข้างนิดนึงถือธงด้วยมือขวานะครับมองที่กล้องตอนนี้เราบันทึกภาพนิ่งอยู่นะครับธงด้ามยาวก็เฉียงออกนะครับยืนยืดอกครับสง่างาม
ปล่อยไตรรงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชินถึงเวลาเลี้ยวมองทุ่งแผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน นานแค่ไหนชาติปล่อยไตรลงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชิน อ่ะมาคุณครูชิดเข้ามา เวลาเลี้ยวมองทุ่งแผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน รู้สึกความทุกข์ของมันรู้สึก เดี๋ยวเอาภาพกลับหลังหันอีกภาพหนึ่งมุมหนึ่งเด็กๆกลับหลังหันครับ คุณครูกลับหลังหัน เอาภาพโน้นเอาบันไดสันบันไดไม่อยู่บันไดดูภาพบันได นักเรียนถือธงด้วยมือขวาเฉียงออกอ๋อให้ครูให้กับพอไปด้านนู้นโอเค ครูอาจารย์แปรแถวก่อนพอทศาสตร์จะเอาเด็กนักเรียนอนุบาลมาเด้อเสร็จเดี๋ยวเอาอนุบาลมาร่วมกิจกรรมนี่แหละเด็กจะได้ระดับแรกเดี๋ยวเสร็จแล้วร้องเพลงชาติเพลงชาติไทยเพลงชาติไทยแล้วก็สรรเสริญบารมี ระวังสายไฟเออ อ้าวบันไดได้สันได้ใส่บันไดนิดหนึ่งสักขั้นสองขั้น นักเรียนถือธงเฉียงออกนะครับ อย่าสูงมากนะครับ อย่าสูงมากเฉียงออก ระดับหู พ่อลงจากลา ถือธงระดับหูเราลูก เศร้าสวงผ่านกี่ปีเดือนวันแต่ใจยังคิดถึงหัว ยืนตรงนะครับ ยืดอกขึ้นด้วยความภาคภูมิใจนะครับ ภาพออกมามันจะสง่างาม ไม่แน่ในอนาคตนักเรียนพออาจจะเป็นทหาร เป็นตำรวจ ตุลามีเรื่องเศร้าอีกครั้ง24 ตุลาแผ่นดินรำไห้อีกครั้ง เดี๋ยวขอภาพยกธงสูงอ๋อชิดก่อนเหรอคุณครูเอาคุณครูบีบเข้ามามันห่างไปโอเคไหมเอาถ่ายมุมธงต่ำก่อนครับธงยกเฉียงธรรมดา เสียงธรรมดา ทีนี้ยกสูงเฉียงสูงครับสุดแขนข้างหลังเหมือนกันนะครับ ชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้าเอาสี โอเคขอบคุณมาก สามสี ทีนี้เข้าสู่วิธีการท่านพระครูครับ ไรรน เด็กๆกลับหลังหันลูกมาด้านหน้าเวที อันดับแรกเราจะร้องเพลงชาติไทยก่อนลูกร้องดังๆเลยนะ อย่างแม่ทัพกุ้งบอกเราไม่ต้องอายร้องเพลงเต็มที่แล้วก็สรรเสริญพระบารมี เพราะว่าตอนเย็นเราไม่ได้มากับผู้ใหญ่เขาเนาะพอ ครับ ให้เด็กๆก็มีส่วนร่วมได้แสดงออกครั้งหนึ่งในชีวิต สุดท้ายร้องเพลงธงชาติไทยร้อง3 เพลงลูกธงชาติไทยเพลงนี้นะร้องเพลง ตอ นี้ นเด็ก เดี๋ยวจะร้องคอกันไปครูได้สอนแล้วนะอันดับแรกจะร้องเพลงชาติไทยก็หันหน้าไปทางพระบรมฉายาลักษณ์ที่มีสมเด็จพระพุทธมหาราชหันหน้าทางป้ายก่อนทางป้ายใหญ่ๆเลยป้ายใหญ่จะมีในหลวงรัชกาลที่9มีสมเด็จพระพุทธมหาราชพระเจ้าสินมหาราชรัชกาลที่1 2 3 4 5 6 7 8 9แล้วก็10พระราชินีพระพันปีหลวงแล้วก็เฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่10อยู่ด้านซ้ายมือถือว่าครบบริบูรณ์สมบูรณ์ทั้งหมดพร้อมเนาะพร้อม นักเรียนเอาธงแนบลำตัวครับ ร้องเพลงชาติไทยดังๆ ตอนเคารพ นะ ธงชาติแนบลำตัวแบบนี้ ถือเอานะครับ ถือเอายกศอกขึ้นนิดนึงแล้วมือซ้ายตรง ยืดอกเคารพธงชาตินะครับร้องดัง ๆตัวคนเล่นพวก
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ความเคารพต่อไปสรรเสริญพระบารมีด้วยการความเคารพต่อไปก็เพลงธงชาติไทยไทยแป๊บเดียวหาก่อนเดี๋ยวเพลงธงชาติไทยนี้เราโบกธงได้นะครับธงเล็กธงใหญ่ไม่ต้องโบกนะครับ พร้อม ลูกบอกเต็มที่สูงสูงกว่าหัวเราที่เดินสวยๆไป แอคชั่นลองช่วยกันลูกลองช่วยกัน หกสีมาทอให้เป็นสองสีแต่กว่าจะเป็นไรร้อนที่นี้ยังมีเรื่องราวที่มากมายความชีวิตของมันเป็นฉันโดยความปากบนอนาคต
ไปเรื่อยๆต่อไปแล้วเป็นทหารตำรวจเป็นคนดีนานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยชาติลอยไตรรงค์โบกสะบัดเดียวได้จนชินถึงเวลาเลี้ยวมองทงแผ่นดินเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน นานแค่ไหนชาติปล่อยไตรลงค์โบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนชินเวลาเลี้ยวมองทงแผ่นดินเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน รู้สึกความทุกข์ของมันรู้สึกกังวลอนาคตของลูก หายตามสิ่งจากลุ้นเมื่อใดต้องมีสถานที่สุดจะเปลี่ยนมา สาธุให้เด็กๆเจริญเจริญคุณครูซีขึ้นวืดมีความสุขความเจริญรักชาติทีนี้ สาธุ มีโรงทานน้ำอ้อยเด้อเด็กๆ อยากกินโรงทานก็ไปเสร็จจาก หางแถวครับ เอาธ หาง งแถวเก็บธงเดินมา เดินธงมาหาครูอาจารย์ ครับผม อ๋อ มาถ่ายภาพอีกชุดหนึ่งอย่าเพิ่งวางธงลูกมา คุณครูถอยหลังมานิดนึง เด็กมาแถวหน้ากระดานเหมือนผอเนี่ยนั่งลง ชิดเข้านั่งลง มานั่งลงคุกเข่าครับคุกเข่าแล้วเอาธงไว้ระดับอกได้อยู่ถ่ายภาพมุมสูงขึ้นได้อยู่แถวหลังนั่งชันเข่าครับนั่งชันเข่าสูงตั้งเข่าแถวหน้าก็นั่งลงกับพื้นเอาก้นลงพื้นได้ตรงไหนมีที่ว่างครับขยับเข้ามาเด็กๆขยับเข้ามาด้านหลังธงชาติไทยยกขึ้นครับด้านหลังหมายถึงแถวแถวหน้าธงไว้ที่ระดับอกครับธงอยู่ที่ระดับอกครับถือไว้อย่ายกมืออย่ายกธงขึ้นเก่งมากแถวสองตั้งเข่ายืดอกอึ๊บธงด้านหลังเสาตรงนะครับธงยาวนะเสาอย่าเอียงนะครับเสาอย่าเอียงนะครับเอานิ่งไว้ครับนิ่งไว้ยืดตัวขึ้นเอามุมทีละมุมนะครับยืดตัวด้วยความภาคภูมิใจธงยาวนะครับเสาตรงๆนะลูกธงยาว
องกล้องครับ ยืดตัวขึ้น ยืดอกขึ้น ด้วยความภาคภูมิใจ โอเค เอารวมธงม้วนเข้าก่อนม้วนเข้าก่อนธงเล็กนะม้วนเข้าก่อนม้วนกลมๆแล้วก็ฝากเพื่อนเร็วหรือว่าเอา2 อันม้วนก็ได้ม้วนด้วยมันจะยับ เอาไปฝากคุณครูไว้แล้วก็เดินไป อย่าไปเตะแป๊บอย่าวิ่งลูกอย่าวิ่งเดินไปลูกอย่าวิ่งอ๋อยางค่อยๆเดินไปลูกเดี๋ยวถ่ายวิดีโอไม่สวยไปดูโรงทานป่ะ ไปเดินไประวังสะดุดอย่าวิ่งนะครับ ระวังสะดุด มันเป็นเหล็กนะลูกนะเหล็ก เอาไปตรงนั้นเลยลูกเอาไป เดี๋ยว ตร เอา ง ไป นู้นเลย ธงเอาไปใส่เข่งไม่เหมือนเดิ เข่ ม งมัน ครับ เหมือนเดิมจะ มันมียางมัดอยู่หายาง มี มัด เด็กอนุบาลมาแล้วไปเนาะอนุบาลมาอืมอนุบาลร้องเพลงเดียวก็พอเด้ออนุบาลน่ะ อ๋อ มาถ่า ถ่าย ย รูป ภาพครูคุณครูมาถ่ายภาพก่อนครับ เอาธงลูกชาย ครูมา เอธง ถ่าย ไว้ ภาพ ฝั่ อีกครั้งหนึ่งก่อน หลังรูปในหลวงไปพระเจ้าตากหลังพระเจ้าตากไป มา แม่ มาครูถ่ายภาพก่อนลองปลอมเชิญครับมา เมื่อ ถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ที่แห่งนั้นงามดังฝันผู้ควรเทพธิดา สู่สวรรค์ เด็ก สู่ยัง ๆได้แล้วกลับโรงเรียนนะครับ ขอบ เดี๋ยวไปทานข้าวที่โรงเรียน ก้มกราบอำลา พอดีแต่โรงทานหมดแล้วไม่ถึงป้ายายตอนเย็น บ้านใครอยู่ใกล้โรงเรียนนะครับ จะมาใกล้วัดจะมาร่วมกิจกรรมตอนเย็นมาได้นะครับเด็กๆชวนผู้ปกครองมาคุณครูก็จะมาตั้งโรงทานที่นี่แล้วก็มีโรงทานหลายโรงทานไว้บริการ อุทิศชีวาเพื่อคนที่ยากไร้เป็นภาพในใจทุกอย่างที่ท่านทำจากวันนี้กลับสู่ฟ้าเดิมและคงไม่มีภาพเดิมที่เคยได้เห็นได้จำไม่มีอีกแล้วนางฟ้าเดิมท้องถิ่นและที่นาแต่ภาพทรงจำไม่มีวันมาพายไปถึงเวลาส่งนางฟ้ากลับสวรรค์ที่แห่งนั้นงามดังฝันและดูสุดแสนไกลยามคิดถึงให้คิดทำดีร่วมมีร่วมจุดหมายนางฟ้าไกลๆถึงคง อาจารย์สิริบุตรไปนู่นก่อนปะไปประชาสัมพันธ์ก่อนไปมากราบนี่ก่อนแล้วไปประชาสัมพันธ์เลยเดี๋ยวเนี่ยลงทานมาแล้วก็เปลี่ยนกับแม่นางลุ่งเด้อ1 เส้น 1 สาย 100 บาทพระป่าลอยฟ้าเด้อ1 เส้น 1 สาย 100 บาทไปไม่1 เส้น 1 สาย 100 บาทเชียร์เด้อลุงเด้อเชียร์ด้วยเชียร์ที่ดินด้วยเชียร์พระป่าลอยฟ้าด้วยแม่ว่างๆเอาปัจจัยมาใส่ซองไว้เด้อแม่สิริมาวัดอะไรนะเอาอาจารย์สมสุนทรวัดป่าเรียนโรงทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วมาถวายพระตรงนี้เด้อขิงดองอีก3 กระปุกวัดอะไรนะวัดเทพศิรินทร์อำเภอผาขาวเอาลงทานน้ำอ้อยสดเสร็จหมดแล้วเด็กวิ่งไปเมื่อกี้นะเอามาถวายพระแน่มีซี่เอามาเด้องานตรงกันมาหลังจะให้ตรงกันก็จะไปช่วยกันบึ้มไปเหมือนบึ้มมานี่โอ้มวนจ้ะเนี่ยจัดใหญ่ๆเครื่องเสียงของวัดนั่นน่ะนะ
อะไรบวชเนนจะพาเนนเดินทุดงค์เดินทุดงค์อาจจะไปเดินไปวัดไหนได้10 มื้อเนี่ยได้คนละ500 600ก็เอาเงิน อาจารย์ธนรเลยเปิดไมค์เลยไมค์สายก็ได้ อาจารย์ในสิริไมค์สายก็ได้แล้วไมค์ลอยก็ได้ ทุกหยดน้ำตาอบอุ่นดังแสงทอง ไม่ได้แล้วอาจารย์ แม่หลวง ไม่ตัวสีส้มๆนะไม่ลอยอ่ะหรือเอาไม้สายสีดำก็ได้ ตั้งไว้แล้ว เพื่อเราไม่รู้จบสิ้น ผมปิดไฟอาจารย์กดปุ่มหน่อยลืมไป ผมกดปุ่มไฟไว้ ไฟตรงไหนมิกน้อยเห็นไหมไฟตัวสีขาวอ่ะมิกน้อยกดหน่อยเสียงมายังเทสมาแล้ว ก็เจริญพรนะอนุโมทนาสาธุกับญาติโยมนะทุกสถานศรัทธาทีนี้ก็หลั่งไหลมาไม่ได้ขาดสายนะก็กราบอนุโมทนาสาธุการกับครูบาอาจารย์นะครับ จากวัดเทพศิรินทร์นะครับผาขาวนะครับ สายพระอาจารย์อนุกูลอภิปุโนนะครับ แล้วก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ที่ได้น้อมนำโรงทานแล้วก็มีน้ำอ้อยสดนะครับอนุโมทนาสาธุการนะครับให้กับพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่บ้านพรรษายาวนะครับผมดูแจ้งแทงตลอดนะครับ เป็นผู้ถึงธรรมและก็บรรลุธรรมในไม่ช้านะครับผมแล้วก็อนุโมทนาสาธุนะกับญาติโยมแม่ทั้งหลายนะไม่ว่าจะเป็นคุณโยมแม่ประภัยวันโพโนนะได้นำโรงทานนะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนาะนะแล้วก็มีโรงทานมากมายหลายเจ้าภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงทานเทศบาลอนุบาล3นะโรงเรียนบุ่งสไลแล้วก็ยังมีโรงทานข้าวจีนะแม่ครูประภัยวันแม่แพรวบ้านนนงามโรงทานก๋วยเตี๋ยวแม่ครูกรนันแม่ครูกรนันวันที่5 ธันวาคม 68โรงทานต้มเส้นพ่อวิทย์พร้อมลูกหลานโรงทานสทจันทร์เนนโตโรงทานผู้ใหญ่บ้านทรัพย์เจริญตำบลเอราวัณโรงทานผู้ใหญ่โอหมู่8บ้านดงน้อยพร้อมครอบครัวโรงทานสายบุญรวมญาติธรรมโรงทานยายสมโพธิพร้อมคณะบ้านน้อยนาก็อนุโมทนาสาธุแล้วก็ยังมีโรงทานวัดโนนสว่างบ้านลาดคอตำบลกกดูอำเภอเมืองจังหวัดเลยแล้วก็ยังมี เสียงข่าวมาฟ้ากับในใจไทยทั้งชาติโรงทานเทศบาล3อนุบาลแล้วก็โรงทานโรงเรียนเทศบาลบุงสไล2โรงบ้านโนนสว่างบ้านลาดคอตำบลกกดูอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะแล้วก็มีโรงทานโตเกียวลูกหลานพ่อใหญ่ป้องบัวรพาบ้านบุงสไลโรงทานก๋วยเตี๋ยวบ้านป่านนแดงวัดป่านนแดงโสภาวรารามนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับบ้านนนแดงตำบลนากลางอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วก็น้ำหวานขนมหวานพระอาจารย์สุนทรนะครับแล้วก็เป็นโรงทานเดียวกันนะกับวัดป่านนแดงนะครับพระอาจารย์สุนทรนะครับโรงทานบ้านทรัพย์เจริญเอราวัณโรงทานก๋วยเตี๋ยวสว่างคีรีธรรมจุดวังสะพุงนะอนุโมทนาสาธุการกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่น้อมนำมาซึ่งภัตตาหารนะโรงทานนะมาถวายพระคุณเจ้าแล้วก็ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยที่มาปฏิบัติธรรมประพฤติปฏิบัตินะครับครูบาอาจารย์นะพระสงฆ์หมู่ใหญ่มาเข้าอยู่ปริวาสกรรม
มาประพฤติปฏิบัติพุทธานุวิธีณสำนักสงฆ์หรือสำนักปฏิบัติธรรมศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาณวัดศรีอุดมวงศ์จากพระเดชพระคุณท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์เจ้าคณะตำบลศรีสงครามอำเภอบางสะพุงจังหวัดเลยนะก็ปีนี้ก็อีกปีหนึ่งนะที่พระเดชพระคุณท่านก็ได้น้อมรำลึกนึกถึงนะครับสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันเป็นล้นพ้นนะศาสตร์พระราชานะล่วงอีกแล้วมัดแน่นๆหน่อยนะล่วงอีกแล้วนะพระป่าลอยฟ้าพระป่าลอยฟ้านะก็ยังรองรับสายทานศรัทธาจากญาติโยมสาธุชนนะที่กำลังเดินทางมาก็มีนะที่อยู่ณลานธรรมแห่งนี้นะก็มาลงทะเบียนนะแล้วก็มาร่วมนะเป็นเจ้าภาพนะโฉนดที่ดินนะตารางวาละ10 บาทนะอนุโมทนาสาธุนะกับทุกเจ้าภาพนะพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อนะพระครูอุดมวรานุวัฒน์ก็10 ตารางวานะ100 บาทนะก็นำล่องไปแล้วนะก็มีกระผมอาตมานะก็10 ตารางวานะแล้วก็มีพระป่าลอยฟ้าอีกนะครับ1 เส้นนะ1 เส้นก็100 บาทนะคุณโยมนะอาจจะเดินพรมาทางนี้เลยกองอำนวยการนะคุณโยมนะอย่าลืมที่ดินเลยนะตารางวาละ10 บาทครับผมธรรมปริวาสนะพระอาจารย์เจนะพระลูกกรรมน้ำ100 แพ็คสาธุแล้วก็เจ้าอาวาสวัดดงน้อยน้ำ25 แพ็คนะอนุโมทนาสาธุการนะครับกับพระเดชพระคุณท่านนะครับพระอาจารย์ทั้ง2 รูปนะครับ2 สายนะขอให้พระเดชพระคุณท่านจงมีอายุมั่นพรรษายาวธาตุขันธ์แข็งแรงนะเป็นลมโพลมใสของอุบาสกอุบาสิกานะเป็นหน่อเนื้อนาบุญนะให้ญาติโยมได้ทำบุญนะก็อนุโมทนาสาธุกับคุณโยมแม่โสภิตนะแม่โสภิตนะก็มาถึงแล้วนะคุณโยมแม่โสภิตนะบ้านโนนงามแม่นบ่บ้านยังก็โยมแม่โสภิตบอกว่าอยู่ทั้งคืนเลยคืนนี้นะโยมแม่โสภิตได้นำลงทานเป็นกับข้าวนะโยมแม่โสภิตนี่นำกับข้าวมาก็จะมีพระวิสูตรอธิวโรนะแล้วก็นางใสเพ็งคำนายกันเพ็งคำนะได้เป็นเจ้าภาพที่ดิน30 ตารางวา300 บาทอนุโมทนาสาธุการกับครูบาอาจารย์นะครับพระอาจารย์วิสูตรอินทวอธิวโรนะแล้วก็คุณโยมนางใสเพ็งคำนายกันเพ็งคำนะก็ขอให้ครูบาอาจารย์จงมีอายุมั่นพรรษายาวนะครับรู้แจ้งแทงตลอดนะเป็นผู้ถึงธรรมนะได้เป็นเนื้อนาบุญนะให้กับอุบาสกอุบาสิกาญาติธรรมนะได้ทำบุญแล้วก็ร่วมเผยแผ่พุทธศาสนาต่อไปนะครับขณะนี้นะโรงทานก็มาเรื่อยๆนะอนุโมทนาสาธุนะกับทุกสายทานศรัทธาพระป่าลอยฟ้า1 เส้น100 บาทนะคุณโยม1 เส้น100 บาทนะครับอาจารย์สิริครับผมบอกไม่ชีนงรักไปเอาเสื้อมาหน่อยแล้วเสื้อวัดไอ้สมหมายทยาไปเอาเสื้อมาก่อนนะไม่ชีนงรักรู้จักอยู่เสื้อวัดศรีดำวงเด้อให้โยมบูชาเสื้อ2อะไรล่ะ240เสื้อวัดเด้อไปเอามาเด้อไปเอามาไปหาแม่สมหมายไป
แม่อะไรนะแต่งตัวให้สวยบ้านไหนไปเอาเสื้อมาจำหน่ายให้หน่อยแล้วไม่ต้องรักลุกก่อนแล้วลุกก่อนลุกก่อนไปคนอื่นเขาไม่รู้จัก เรารู้จักละพาจูงมือยายไปด้วยช่วยกันยกมาอ่านต่ออาจารย์1 เส้น 1 สาย หนึ่ง 100 บา เส้น ท 1 สาย100 บาทในตอนนี้ก็กำลัง เล้า ลำ ใจ เลียง หน่อย นะ ค ค รั รั บบ เล้าใจหน่อย เสบียงบุญนะลำเลียงเสบียงบุญอยู่นะคุณโยมพ่อนะผูกให้แน่นๆนะคุณโยมนะผูกให้แน่นๆเดี๋ยวลมมาแรงนะวันนี้บอกว่าลมพัดนะความเย็นเข้ามาอีกระลอกหนึ่งนะสลับจังหวัดเลยนะก็จะอุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ 1-2 องศานะเขตบางสะพุงแต่ทั้งเขตภูเรือนะ6 องศานะลดหวบลงเลยเนี่ยอนุโมทนาสาธุนะกับญาติโยมทุกสายทานศรัทธานะหลังไหลมาไม่ได้ขัดสายนะก็จะรออ่านรายชื่อนะคุณโยมแม่ประนอมประชุมนะก็เป็นผู้ได้จดรายนามผู้มาทำบุญนะแล้วก็หลวงตาดำนะหลวงตาดำก็เป็นอดีตอาจารย์ว่างั้นนะเพิ่งรู้นะหลวงตาดำนี่เป็นอดีตคุณครูนะสอนนะโรงเรียนแถววังสะพุงนี่แหละนะก็อนุโมทนาสาธุกับคณะครูนะโรงเรียนเทศบาลนะอนุบาลนะบุงสไลนะก็นำโรงทานนะว่าจะมาตอนเย็นนะอนุโมทนาสาธุนะกับทั้ง2โรงเรียนเลยนะอนุบาล2แล้วก็อนุบาล3นะสุขปุญญาสาอุจโยการสั่งสมสบุญนำสุขมาให้นะคุณโยมก็เปรียบเหมือนที่ญาติโยมนะได้ทำบุญวันละนิดนะทำบุญวันละนิดจิตแจ่มใสนะทำบุญแล้วสบายใจนะทำบุญแล้วมีความสุขทำบุญแล้วไม่มีความทุกข์นะมาทำบุญกับโฉนดที่ดินกันดีกว่าสาธุกับคุณโยมแม่โสภิตนะสาธุสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองพระรัตนตรัยปกป้องเงินนองทองไหลมาให้มีแต่ความสุขนิรันดรคุณโยมแม่โสภิตนะก็ตั้งใจมานะได้นำได้ยินข่าวชักชวนกันเอาข้าวใหม่มา1ในเด้อว่าสันคุณโยมแม่โสภิตบอกนิมนต์หลวงพ่อใหญ่นะนิมนต์ฉันเพลให้โยมแม่โสภิตด้วยนะมีภัตตาหารอันปราณีตนะแต่ไม่ได้บอกชื่ออะไรนะเซอร์ไพรส์นิดหนึ่งสาธุอนุโมทนาสาธุเนาะกับคุณโยมแม่โสภิตอายุมั่นขวัญยืนเด้อโยมแม่เด้อความเจ็บจะใดความไข่ยามีเป็นสติมหาสติมามีเงินทองเงินเหลือน้องทองไหลมาเด้อโยมแม่เด้อนะไม่แต่ความสุขกายสุขใจนะนี่แหละเขาบอกว่าทำบุญไว้ที่ใจพาเราไปในทุกที่ทรัพย์อื่นถึงมากมีทิ้งทันทีเมื่อเราตายทรัพย์อื่นย่อมรักษากลัวเข้ามาลักเอาไปมีมากเป็นทุกข์ใจกลัวว่าใครจะแย่งจริงแต่บุญนี้ไม่มีหายเป็นหรือตายก็อยู่จริงไม่ต้องกลัวใครมาแย่งจริงเพราะความจริงเราจะต้องสร้างเองนะนี่สัจธรรมนะญาติโยมเนาะให้เฮ็ดไปหลายกับบดีนะรวยหลายกับบดีอย่าในเขามาปนแต่ไม่เฮ็ดบุญนี่นะบ่ต้องย่านเพิ่นปนดอกไม่บ่ได้เอาปนไปได้นะครับสุขปุญญาสาอุจโยการสั่งสมสมบุญนำสุขมาให้อัตตหิอัตโนนาโถตัวแลประเทศพึ่งแห่งตนนะคุณโยมนะคนเราเกิดมานี่ก็เพิ่งผ้าบุญบารมีของเฮานี่ละนะเพิ่งผู้ใดก็บ่ได้ดอกเพิ่งลูกก็บ่ได้นะซุมื้อนี่นะลูกขาลูกตีนะขาพ่อตีแม่ซุมื้อซุเว้นนะเพราะว่าทุกมื้อนี่มีแต่ทหารมานะโรงทานวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนกับน้ำใบเตยนางอ่อนตาเพชรลือชาสาธุอนุโมทนาขอให้คุณโยม
นางอ่อนตาเพชรโดยชาจงมีอายุมันขวัญยืนเด้อนะโอ้ตอนนี้ช่างกล้องเราไม่ผอมแล้วนะช่างเอบอกหลวงพ่อว่าพร้อมนะตอนนี้อุดมสมบูรณ์แล้วนะก็อนุโมทนาสาธุนะกับโรงทานวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนกับน้ำใบเตยนะแล้วก็พระเดชพระคุณครูบาอาจารย์นะครับได้น้อมนำมาซึ่งเป็นโรงทานน้ำอ้อยสดจริงๆนะกับสายบุญนะสายธรรมนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะจากวัดเทพศรินทร์นะครับถ้าหากประกาศผิดพลาดประการใดกล่าวกับผมก็กราบประทานอภัยนะครับเพราะว่าญาติโยมนะคนเขียนให้เน้นมาหน่อยนะชื่อวัดเน้นมาเต็มหน่อยนะแล้วก็ยังมีพระเดชคุณท่านพระอาจารย์นะวัดป่าธรรมชาติเนาะนะพระเดชคุณท่านพระอาจารย์จักรพงศ์นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ได้นำพระทหารนะมาแต่เช้าเลยนะพระเดชคุณท่านก็เป็นสายธรรมอีกสายหนึ่งกับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูอุดมบรานุวัฒน์นะเจ้าคณะตำบลศรีสงครามแห่งนี้นะพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อก็ได้นำเดินธรรมยาตรานะไปถึงวัดนะไปถึงวัดป่าธรรมชาตินะรู้สึกว่าร่มรื่นนะสัปปายะนะแต่พระเดชพระคุณท่านไม่ได้อยู่นะพระเดชพระคุณท่านไปกิจนะมีภารกิจด่วนนะพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยพาเดินไปพักนะแล้วก็ตอนบ่ายก็เดินนะเดินธรรมยาตราเข้าสู่วัดพระธาตุหลวงชุมแพนะเดินจากบางสะพุงไปที่จังหวัดตราดนะ890 กิโลเมตรนะโอ้โหทั้งแดดนะคุณโยมเอ๋ยบ่ต้องเบาเถิงเด้อนะตีนแตกนะขาบวมมดนะอาตมานะอนุโมทนาสาธุนะกับบุญญาบารมีอันสูงส่งกับหลวงพ่อใหญ่นะพระเดชพระคุณท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์นะก็ได้พาญาติธรรมนะแล้วก็พระลูกวัดนะไปสั่งสมบุญบารมีนะเพิ่มความอดทนนะโอ้ตลอดหลวงพ่อบอกโน่นนะประมาณ3 เดือนถึงจะถึงจังหวัดตราดที่ไหนได้โอ้ยไม่ถึงเดือนเลยนะพระเดชพระคุณท่านนี่สุดยอดนะวันละ20 กว่ากิโลนี่เดินได้ยังไงนะโอ้สุดยอดนะกับผมอาตมานี่นะรองเท้านี่ทะลุไป1 คู่นะครับนะพอไปถึงเขตอำเภอเมืองชัยภูมินี่รองเท้าทะลุเลยนะเดินเท้าเปล่านะพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เมตตานะได้มอบรองเท้าให้ใส่นะสำรองก่อนไว้งั้นนะก็เดินแล้วมีความสุขนะเดินแล้วก็ให้เรารู้นะในการปฏิบัติอดทนนะแล้วก็จะได้รู้ระยะทางนะปีหน้าได้ยินว่าหลวงพ่อจะพาไปทางเหนือนะพโยมแม่ใบบอกจะไปด้วยปีหน้าไปเดินสายเหนือกับพระเดชคุณหลวงพ่อว่างั้นไปนึ่งเขาให้หลวงพ่อกินมาสั่นหลวงพ่อโทให้หลวงพ่อฉัน โยมแม่เอื้องเนาะสายบุญนะโยมแม่ใบศรีเชียงสานะบ้านลาดนะแล้วโยมแม่เอื้องนะแล้วก็ญาติธรรมบ้านลาดมาหลายนะเต็มขั้นรถตู้หนึ่งนะอาตมาเห็นรถตู้เข้ามาเนี่ยเดาได้เลยว่าโอ้โยมแม่บ้านลาดแน่นอนแมนอีหลีนะเปิดตู้ออกมานะเปิดประตูออกมาแล้วแมนนะอนุโมทนาเด้อนะกับทุกสายท่านศรัทธาเด้อคุณโยมเนาะนะเบาไทยแนงเบาอีสานไปน้ำเนาะนะเดี๋ยวกับต่อไปก็สิมีแลนะมีดำมีขาวนะพอมีหมอลำนะมีหมอลำมาน้ำเด้นี่จากบ้านลาดนะโยมพอนะโคศกเสียงใสนะไว้สลุนนะเป็นว่าอดีตเป็นพระเอกหมอลำตับเตาคนนี้นะหมอลำตับเตาวันธรรมดานะเป็นลำมวนนะปีกายนะโอ้นะปีก่อนเนาะ
นะปีกายนี่พระเดชคุณหลวงพ่อเพิ่นก็จัดแบบง่ายๆนะจัดอยู่ในศาลานะอยู่ในศาลานะปีนี้พระเดชคุณท่านก็ได้มาจัดอีกวาระหนึ่งนะอยู่ลานถ้ำแห่งนี้นะญาติโยมได้ยินเสียงนี้แล้วนะก็ออกมานะคุณโยมนะว่าจะเป็นทางภูหลวงภูเรือภูกระดึงนะหรือว่าจะเป็นเชียงคานท่าลี่นะโยมแม่บ้านนำแคมเด้อโยมแม่บ้านนำแคมจินตลาสองก็ได้ยินเสียงอาตมาก็ให้ฝ่าวมาเด้อโยมแม่บ้านนำแคมนะเอากล้วยมาตำน้ำนะลงท่านข้าวจีนะโยมแม่วัดถ้ำผาใหญ่นะรู้สึกว่าคงจะเป็นพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนาะท่านพระอาจารย์วัดถ้ำผาใหญ่นะคงจะนำญาติธรรมมานะแต่ยังไม่เห็นนะถ้าเราผิดคงหลวงพ่อหรือว่าพระอาจารย์ใหญ่นะคงจะนำญาติธรรมมานะพระครูสุพิษนะธรรมรคิโตนะครับพระเดชพระคุณท่านก็ได้ไปช่วยเหลือน้ำท่วมทางหาดใหญ่นะเพิ่งกลับมานะญาติโยมนะญาติโยมนะผ้าป่าลอยฟ้า1 สาย1 เส้น100 บาทนะคุณโยมแม่คุณโยมแม่ใบคุณโยมแม่ใบได้หรือยังเนาะผ้าป่า1 เส้น1 สาย100 บาทนะ1 เส้น1 สายนะโยมแม่บ้านลาดนะ1 คันรถตู้นะมาเด้อนะโฉนดที่ดินยังรอใส่ท่านศรัทธานะญาติโยมอยู่นะโฉนดที่ดินตารางวาละ10 บาทนะคุณโยมแล้วก็ผ้าป่าลอยฟ้า1 เส้น100 บาทเท่านั้นเองนะอย่าลืมเด้อคุณโยมนะมาทักกล่องคนในการก่อนนะมาเฮ็ดบุญให้ท่านก่อนจังไปท่านเขาท่านป่าเด้อนะยิบน้ำสำราญมันเนี่ยก็ลงท่านมาหลายนะมองไปแล้วนะเต็มแล้วนะฝั่งโน้นนะฝั่งซ้ายมือนะตรงข้ามกับเวทีลานธรรมนะเมื่อคืนก็มีโยมเข้ามานะหลายกลุ่มนะเข้ามาดูว่าทำไมมีไฟแสงสีเสียงอลังการนะนึกว่ามีหมอลำว่างั้นนะก็เลยบอกไปไม่ใช่นะตรงนี้เป็นลานปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมฤดูหนาวปี68นะพ่อหัวบ่มีหมอลำกับเฝ้าขับรถกลับนะทุกวันนี้หายากนะคุณโยมนะคนที่จะตั้งใจเข้ามาวัดมาทำวัดสวดมนต์นะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะนอกจากว่าคนที่มีศีลจริงๆนะที่จะเข้ามาได้นะเพราะว่าเข้ามาแล้วมันทำให้ร้อนอกร้อนใจเขาว่างั้นนะบางคนนะไม่เคยเข้าวัดนะมาเพื่อนชักชวนมาวัดนะเพื่อนนั่งสวดมนต์อยู่ก็เอาผุดลุกผุดนั่งนะอยู่ไม่เป็นสุขนะนั่นแหละนะคือเขาไม่เคยมาประพฤตินะมาปฏิบัตินะถ้าอยากรู้นะลึกซึ้งนะทางด้านธรรมนะก็ต้องเข้ามานะศูนย์ปฏิบัติธรรมศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนาวัดศรีอุดมวงศ์นะพระเดชพระคุณท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์นะพระเดชพระคุณท่านก็อนุเคราะห์สงเคราะห์ตลอดเวลาจัดกิจกรรมทุกเดือนนะตลอดปีนะคุณโยมก็ติดตามได้นะทางเพจทาง Facebook นะวัดศรีอุดม Official Fan Page นะหรือว่าทาง YouTube นะก็มีนะหลายช่องทางนะคุณโยมหรือว่าสอบถามได้ที่พระครูอุดมวรานุวัฒน์08 98 404 968นะ08 98 40 4968นะหรือว่าทำบุญได้ที่เลขที่บัญชี403 1963 777นะเย็นนี้ก็ฟังธรรมสอดแจ้งนะคุณโยมนะมีบทเนกขัมมะด้วยนะวันที่4วันที่5นะญาติโยมก็อย่าลืมนะมาแล้วก็ลงทะเบียนได้เลยนะคุณโยมนะลงทะเบียนกันได้แล้วนะ
คุณโยมแม่ใบสีชังษานะ1 เส้น 1 สาย 100 บาท สาธุอนุโมทนากราบอนุโมทนาสาธุการกับครูบาอาจารย์นะครับวัดเทพศิรินทร์นะครับผมขอให้พระเดชพระคุณท่านจงมีอายุมั่นพรรษายาวธาตุขันธ์แข็งแรงนะครับรู้แจ้งแทงตลอดนะครับผมเป็นร่มโพล่มไทรเป็นเนื้อนาบุญของอุบาสกอุบาสิกานะครับขณะนี้นะคุณโยมแม่บ้านลาดนะก็คนละ1 เส้น 1 สายนะผูกไว้มันเด้อโยมแม่เด้อเดี๋ยวล่มมาเดี๋ยวมันสิหลุดผูกไว้ทั้งพี่ก็ได้โยมแม่ไปทั้งพี่เดี๋ยวเพิ่นก็สิเลื่อนไปคือเก่าแหละก็สูงคือเก่าโอ้น้องสาวโยมแม่เนาะว่าอยู่คือหน้าตางามฮะโอ้โยมแม่ไข่อนุโมทนาสาธุเด้อเนาะสายบุญจากโยมแม่ใบสีเชียงสาบ้านลาดนะได้นำรถตู้มา1 คันรถตู้เพิ่นเด้นะเพิ่นก็ได้นะบ้านลาดนะอนุโมทนาสาธุนะโยมแม่ใบนี่ก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อจัดงานเท่าใดนะเพิ่นก็มานะซอยงานตลอดนะว่าสิเป็นทอดเทียนนะหรือว่าปฏิบัติธรรมต่างจังหวัดนะโยมแม่ใบสีเชียงสานะแล้วก็ยังมีหลายสายทานศรัทธานะหลังไหลมาไม่ได้ขาดสายนะขณะนี้มองไปทางด้านซ้ายมือนะก็มีลูกๆนักเรียนนะทานไอติมกันแล้วนะอนุโมทนาสาธุกับคุณครูนะคณะครูอาจารย์นะโรงเรียนบุงสไลนะ1 2หรือว่า2 3นะเทศบาลอนุบาลนะมาร่วมกิจกรรมวันนี้นะก็ขอให้คณะครูจงเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะมั่งมีสีสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยสัพพะเคราะห์สนิทจันไรอันตรธานหายไปเคราะห์ปีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์วันขอให้หายขอให้กลายเป็นดีตลอดปีตลอดไปตลอดกาลนานเทินขอเจริญพรนะอนุโมทนาสาธุนะขณะนี้นะผ้าป่าลอยฟ้า1 เส้น 100 บาทนะโอ้เยอะแล้วนะจะเต็มแล้วเนี่ยนะใครที่ยังไม่ได้จองเป็นเจ้าภาพนะ1 เส้น 1 สาย 100 บาทมาที่กองอำนวยการนะคุณโยมนะแล้วก็โฉนดที่ดินตารางวาละ10 บาทนะมาจองกันได้เลยแล้วแต่ศรัทธานะคุณโยมนะมาได้เลยนะมาที่นี่หลวงตาดำนั่งหลับแล้วนะหลวงตาดำเนี่ยนะรอเขียนรายชื่อ แสงทองทั่วลา ให้พ่ออุ้ยก่อนแป๊บเดียวพ่ออุ้ยทักทายแขกก่อนนะนั่งมันคนแก่ไปได้กบทำยังเนี่ยกบ1 เส้น 1 สาย 100 บาทเอาตังค์มาผมที่ยังเหมือนนะใครเดินผ่านมันไม่ต้องทอดพระหลวงตาดำก็เอาเลยไม่มีรอดทุกคนเลยอาจารย์อยู่เนี่ยไม่มีรอดแม่เอา2 ที่ดิน100 บาทจะได้มีที่อยู่กบอะไรนะกบชานนท์กบไอ้นะนี่ละคุณฉัตรวงทอง1 เส้น 1 สาย 100 บาทที่ดินอีก100 บาทสาธุขอให้เป็นนางฟ้าชาติหน้าขอให้มีที่ดินร้อยไร่แยกก่อนเอาพ่อใหญ่ที่ดินเขียนไว้โฉนดนี่ละคุณฉัตรวงทองแป๊บเดียวพ่ออุ้ยทำยังพ่ออุ้ยยังไม่ได้ทำเนี่ยเดี๋ยวจะบอกเขาไม่เป็นเนี่ยพ่ออุ้ย1 เส้น 1 สายเอามาตังมาแม่ใบเอาตังมาเอามาเขียนด้วยแม่1 เส้น 1 สายพ่อใหญ่อุ้ยบ้านลาดเนี่ยเงินน้อยแลกได้เอาแลกได้
ไหมเนี่ยการหาเงินเนี่ยทำไมอาจารย์สุนทรบอกที่6 ล้านทำไมหมดไว เอาแลกตังค์แล้วแลกตังค์ ตามรอยพระบาทแห่งธรรมด้วยศรัทธาน้อมนำทุกใจไทยทุกเหตุผล เอาตังค์แลกเอาแต่ไม่500ใส่ทำไมเนี่ย ส่องสว่างกลางใจคน ไม่ได้ไม่แบงค์พันใส่แต่แบงค์เท่าไหร่เจ้าใส่กระโง่ไปเลยเนาะโอ้ดิ ขอถวาย เอาไป300ก่อน เพื่อ เหลืออีก500เด้อเอาไปอีก200เหลืออีก300สุวรรณศรีเสียงสาพ่ออุ้ยครบแล้ว1 เส้น 1 สาย100 บาทยกกรอบเอาไปติดด้วยที่ดินเด้อที่ดิน1 ตาราง10 ตารางวา100 บาทฉีกให้แกด้วยโฉนดเดี๋ยวจะขึ้นไปขายฮะได้เข้าคุก ใส่ตู้พุทธังมีธรรมังมีสังฆังมี ขอให้พระอุ้ยร่ำรวยร่ำรวย ไปไหนก็มีขอให้มีคนไปเชิญอะไรนะสีมือนีก็เป็นอ้าวมาจำไม่ได้ใครเนี่ยจำไม่ได้เอาอย่ามาแหลจำไม่ได้นะเนี่ยใครเนี่ยคุ้นเห็นคนศกเก่ามาจากไหนนอฮะเอาแถมสมพานหน่อย ครับก็ขออนุโมทนากับพี่น้องนะครับสาธุชนนะครับผู้มีจิตศรัทธาครับเป็นกุศลได้บริจาคทรัพย์ภายนอกออกเป็นทรัพย์ภายในทำจิตใจให้เป็นกุศลและนำตนมาทำประโยชน์ให้แก่ทางวัดนะครับวันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณพ่อคุณแม่ดงน้อยครับผมฟังแหล่เบิ่งจากก่อนเนาะแม่เนาะแต่ว่าสุดบ่ให้ปันใดดอกประชุมเบิ่งมาพาดนี้นะพวกกูนดอกไม้เต็มนะเกิดมารวมศาสนาดอกเมนอนเกิดมาในโลกาการแผ่นดินตอนนี้นะมีหญิงชายดอกลายโลนคุณจนกะอีมากจากกะปองนั่นกันหลายสนาเสือว่าคุณนะผู้บ่จนก็มากล้นปอนเปออยู่หอยปอนโนเมียนัวทางผู้หลับแดกผู้นอนผู้บ่ทันเด้อรู้เรื่องกันของเขาศาสตร์สารานะเตือนเกินมาซาเด้อเจ้าไปผู้นอนบ่รู้ตื่นยับไปลงปวงเปื่อละเมื่อฟันเจ้ากอมฝันอีบพอดูนะศาสนาเขาดันเป็นคำสั่งของพระองค์เป็นคำสอนของลูกเพิ่นได้ที่ดอกทอนไว้นะเพิ่นนี้ไปดอกเมืองฝางดีละบ้านพูนแล้วแม่ยังสร้างแก่เปลี่ยนคำสอนจริงมีแงวได้เจ้าใจดื้นนะเฮาจึงปาดอกกันเนื้อนะเพื่อซื้อศาสนามีผู้ว่าดอกจะสอนเสือพระองค์ดอกแทนไว้นะที่ป้าทรงดอกทรงไงถือวินัยการไว้อยู่รักษากันกาถูกันเสียละว่าเพื่อนสอนนั่นละรันดาสาราทาอยู่ก็ถูกหุยตีคล้องทบาทได้ตีคล้องแน่
คล้องคล้องคล้อง หุยหุย ลงทานผู้ใหญ่บ้านดงน้อยนะผู้ใหญ่บ้านพ่ออุ้ยทักทายญาติโยมหน่อยพญาก็ได้นะนี่ที่โอ้เนี่ยพระคุณเจ้าเบอร์อะไรนะผมไม่หน่องเบอร์อะไรพระลูกกำเบอร์11ซื้อที่ดิน10 ตารางวา100 บาทจ้า20 ตารางวา200 บาทขอให้มีวัดขอให้มีที่ดินกว้างๆเนาะพ่อใหญ่อุ้ยพญาก่อนนะท่วมแรก เอาบ้านนั้นค่อยเอาไม่ก่อนปลุกคนให้ลูกปลุกเอิญคนให้ลูกปลุกคนให้ตื่นก่อนตกมา2,500ปวงไปใช่เฝ้าตื่นเด้อตื่นตื่นขึ้นมาเมื่อนี้ประสงค์เข่าแต่วัดว่าคือดังเข้ามาขาหากำไรตัวพอใหญ่ไผได้ท่านถอดไว้กำไรนั่นหากแม่นบุญพี่น้องเอ้ยเฮาสิไปอยู่พุ่นฟ้าลันเมืองสวรรค์ก็พ่อบุญน้ำชูโมศีลทานนี่น้ำคำท่านผู้ใดบ่ลำบ่หลิงลำในทานในศีลขันกินแล้วก็นอนเฉยคือบางคนดอกว่าบ่ห่วงเลยอยากอายบ้างเพื่อนบอกว่านั่นมันเสียการค้าหมดทอดทุนไปเปล่านับแต่มือสิเศร้าเว้นเจ้าเคาะกระเถิงผู้เพื่อนเรื่องมันเพื่อนมีใจจดจอคือคุณแม่คุณพ่อญาติธรรมวัดศรีอุดมวงศ์นี่ละน้อเพื่อนหักเท่าแก่แล้วประสงค์ตั้งต่อทานคือจังเฮาเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านเป็นผู้ใหญ่ในครัวเฮียนหัวเงินเหรียญเงินตากระดาษแดงใบแบกของแพงคนละ10 ละ5คนละ1,000 2,000คนละล้านคนละหมื่นขอเชิญเด้อพวกพี่น้องเชิญคืนแล้วตื่นนอนให้มาคือเฮามาทำบุญไว้บ่เสียหายจักน้อยบูชาที่ดินอันนี้กะตารางล่าละเท่าไหร่นะ10 บาท 10โอ้ตารางลาละ10 บาทคัน10 บาทในตารางล่าหนึ่งคันเม็ดหนึ่งมีจักตารางล่ากระคูนกันเข้าไปส่วนในลูกปลุกไข่ตื่นบืนเข้ามาทั้งวัดศรีอุดมวงศ์บ้านดุไก่กับพยายามที่จับกุมจับก้อนท่อนโตเข้ามาสำหรับผู้อยู่ใกล้ๆวัดศรีอุดมวงศ์นี่เขาเจ้าแจกทาน ครับก็อารัธนานะครับครูบาอาจารย์สันเพลนะครับนิมนต์ครูบาอาจารย์สันเพลญาติโยมได้น้อมนำซึ่งพระทหารบันคาวนะครับนิมนต์นะครับสันเพลนะครับสันเพลที่โต๊ะเดิมเมื่อวานนี้นะครับกราบนิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ในซุ้มในปรกในเต็นท์ในกรดหรือว่าพระปกตตาจารย์นะครับก็กราบอารัธนานะครับอยู่ในซุ้มในป่าในราวป่านะครับตอนนี้ก็ได้เวลาฉันเพลแล้วนะครับเวลา11:14 นาทีนะ15 นาทีแล้วนะก็กราบนิมนต์นะครับผมพระคุณเจ้านะครับผมนิมนต์นะครับมาแล้วพระอาจารย์สุชีพหรือหลวงตาโอ้ยเอิญอาจารย์นี่ก็เอิญหลวงตาเพิ่นบ่ท่านน้ำดอกนี่โยมพระอุ้ยต่อครับก็ขอกราบนมัสการขอบพระคุณหลายๆพระครูดมวรานุวัตรพระมหาเถรานุเถระทุกวัดทุกรูปที่ได้พระที่มาอยู่ปาให้กับหรือปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมในวันพ่อของเฮาก็ขอโมทนาสาธุด้วยหลังจากนั้นเพียงผ่านไปแล้วนั่นคือท่านพระครูเพิ่นเนาะ
ได้ประกาศให้พระภิกษุสงฆ์ได้เข้าพิจารณาอาหารเพลโต๊ะว่าสั่นจากโต๊ะทั้งใส่โต๊ะทั้งขวาได้อบัดนี้ เอาขอกราบนิมนต์เด้อขอรับครับผมเอาช่วงนี้ก็ถือว่าเจ้าของโรงทานได้มาทานเป็นต้นว่าก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดน้ำชากาแฟ ดังแสงแห่งพระเมตตาดวงใจแห่งแผ่นดินจะสถิตในหัวใจปวงชนเรา อ๋อ อันนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุกับวัดถ้ำผาใหญ่ มีโรงทานหลายๆอย่างแต่อยู่ในโรงเดียวกัน มีข้าวจีอันนี้ใส่น้ำอ้อยบ่ใส่พริกเขียเกียปลาร้าก็ไปพิสูจน์เบิ้งแล้วก็มีน้ำชากาแฟก็ได้นำสิ่งของได้มาสร้างโรงทานเอิ้นว่าเป็นมหาทานนะครับก็คือว่าพระครูสุพิษเนาะผมตั้งแต่กี้ผมรู้จักแต่ว่าพระอาจารย์โสภิตบัดนี้เพิ่นเป็นพระครูแล้วเพิ่นเปลี่ยนสมณศักดิ์วางใดพระครูสุพิษธรรมรกิจโตวัดถ้ำผาใหญ่ได้นำโรงทานข้าวกี่น้ำชากาแฟหลายๆตอนนี้เวลานี้ถ้าพระคุณเจ้าทุกรูปสนใจข้าวกี่ก็กราบนิมนต์นะครับได้เลยไม่ต้องเกรงใจโยมนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นมีน้ำชากาแฟไปเบื้องหลายอันแท้ๆพี่น้องเฮาอันนี้ผู้ที่สั่งลงท่านได้บ่แมนก็ถือว่าเป็นบุคคลธรรมดาแต่จิตใจเพิ่นน่ะสูงส่งกว่าบุคคลเฮาธรรมดาเพิ่นมาสั่งลงท่านได้แต่ว่าเสียชาติไทยเป็นนอของกษัตริย์ได้มาสั่งลงท่านนอองค์พุทโธเจ้าสมัยแต่เก่าองค์พงเพศเวสสันดรเพื่อนได้ประกาศให้เศร้าเมืองได้สั่งลงท่านไว้4 มุมเมืองถ้าผู้ใดหิวโหยลอยแรงก็ไปขอรับลงท่านจากสมัยนั้นแต่นี่ของจริงแต่อันสิจริงบ่จริงสิเว้าให้ฟังก็ถือว่าผู้ใดเป็นเจ้าของลงท่านบ่ว่าตั้งแต่พระอาจารย์โสภิตรักขิตธรรมโมแม่สมหมายชัยยาหลายๆพ่อหลายๆแม่ก็ได้ประกาศเกียรติคุณกิตติศักดิ์ให้ท่านแล้วได้เป็นเจ้าของโรงทานถือว่าผู้มีทรัพย์สินเงินทองลดปากเหลียปากยังอยากเอามาฝากพี่น้องประสงค์ตั้งต่อทานขออนุโมทนาสาธุกับเจ้าของโรงทานที่ยังบ่ทันได้เอ่ยชื่อเสียงเรียงน้ำอันนี้เพราะว่าบ่ได้ย่างไปเบิงแต่ว่าเบิงได้บัญชีเพื่อนลังอ่านกันซ่อนกันไว้และอ่านกันเจงกันอยู่แล้วแต่นี่เปิดไปพบไปพ่อเวลาใดสิว่าซาว่าเร็วอ่านไล่ซื้อถึกใจบ่ถึกใจอันนี้ก็ขอกราบประทานอภัยในครั้งนี้ตัวของกับผมมื้อนี้มากสมมุติซื้อดอกมาทำหน้าที่เป็นโคศกถ้าผิดตกบางตอนบอนใดอภัยบางถ้าเสียงจางโปรดเติมให้ถ้าผิดตกตอนใดอภัยบางเด้อคุณพอขออภัยไว้ล่วงหน้าเวลาพังหรือว่าหลงหาลังเทียเว้ากับหน้ากับหลังผมโป่งก่อนไว้บ่ถึกใจพวกญาทาสวัสดีครับคุณพ่อใหญ่โปรดสงสารตัวผู้ขาปัญญาน้อยหน่อยสิคอยไปว่ารานีก็จะได้ประกาศซื้อลือเสียงเป็นสำเนียงทางบ้านเฮาวาดอีสานสีมาเว้าแต่สิเอาเสียงร้องทำนองก่อนก็ยังอ่อน
ถ้ามีรายชื่อรายนามก็สิประกาศให้แต่พรมื้อนี้บ่ได้แถมพรเป็นก่อนยาวๆคือแลเด้อคือพ่อใหญ่เขียวเพิ่นผมแลบ่เป็นตะกี้แลได้อยู่เดี๋ยวนี้เศร้าโดนหลายกันเลยบ่แลเศร้าแลหลวงพ่อเพิ่นปฏิว่าแต่ก่อนคือเห็นเจ้าแลเดี๋ยวนี้ผันเป็นจังไดล่ะเนี่ยเศร้าแลเศร้าดำว่าท่านว่าอันนี้ก็ขอกราบประทานอภัยไว้นะตรงนี้ให้ญาติพี่น้องได้มาทองแดนอีสานมาทำบุญในงานเฉลิมพระเกียรติวันพ่อวันดินโลกวัดกตัญญูพ่อใหญ่อ้วนพ่อใหญ่จอยเดี๋ยวผมพอดวันดินโลกวันชาติไทยร่วมกันแล้วอยู่วันที่5ท่านว่ามหาราชเป็นวันพ่อแห่งชาติจังประกาศให้พวกพี่น้องมาทำบุญร่วมซอยกันเชิญครับเชิญครับขออนุญาตกราบรัชการประเดชพระคุณหลวงพ่ออุดมนาวัฒน์นะครับพี่น้องกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกคนเนาะพ่ออุ้ยคือจะว่าพ่ออุ้ยเสียมาแหละ โอ้ขาวแล้วแม่นบ่โอ้ดำแล้วครับขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์จักหน่อยเนาะมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งพี่น้องทางบ้านก็ดีหรือพี่น้องที่มาแล้วก็ดีนะครับพี่น้องมื้อนี้เป็นงานพิเศษนะครับที่วัดศรีอุดมวงศ์เฮานะครับกะประจำทุกปีนั่นล่ะพี่น้องตั้งแต่วันที่1ฮอดวันที่5นะครับเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับพระครูอุดมเพิ่นกะพาญาติพาโยมพาพี่พาน้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับมารวมกันที่หม้องนี้นะครับแล้วก็มีพิเศษอีกนะครับพี่น้องหลังจากปีพศเท่าไหร่ล่ะจำว่าได้เนาะเพิ่นซื้อที่ดินหม้องนี้นะครับพี่น้องบัดที่นี่เสร็จสิ้นเรียบร้อยเนี่ยจ่ายหนี้จ่ายสินของเขาไปเรียบร้อยหลวงพ่อว่าจะเอาอีกเด้อทางหน้าเพิ่นว่าพี่น้องเฮาสนับสนุนหลวงพ่อเฮาเนาะนั่นล่ะญาติโยมก็มีส่วนร่วมนะครับพระครูอุดมเพิ่นบ่เอาผู้เดียวก็เลยอยากให้พี่ให้น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับมีส่วนร่วมนะครับซื้อที่ดินเป็นของสงฆ์นะครับเพิ่นเอิ้นว่าสรณีสงฆ์นะครับพี่น้องแต่ว่าเฮาเป็นญาติเป็นโยมก็มีส่วนร่วมนำกันนะครับบ่ว่าสิเป็นพี่น้องตำบลใดอำเภอใดก็ตามนะครับขันมารวมกันหรือคิดว่าสิมาร่วมกันกะขอเรียนเชิญนะครับเมื่อแรกมีหน่วยงานทั้งราชการและพระสงฆ์องค์เจ้าหลายรูปหลายองค์นะครับมาแสดงธรรมและก็มาถวายสดุดีนำกันนะครับมองนี้นะครับพี่น้องเฮาเห็นรูปแล้วเนาะกะคงสิจำได้นึกออกเนาะพี่น้องกะมองนี้นะครับตะกี้ตะกอนเป็นลุ่มๆดอนนะครับเดี๋ยวนี้พระครูหรือหลวงพ่อเฮาได้เฮ็ดปราบสถานที่เฮ็ดเป็นตนาอยู่นาอาศัยนะครับนาเลี่ยมใสน้ำบุญน้ำกุศลของเพิ่นนะครับบ่ว่าเฮาสิสร้างกิจกรรมหรือเฮาจะเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นะครับเดี๋ยวแก่กับศาสนาของเฮาหรือบ้านเมืองของเฮานะครับ
พระครูเพิ่นก็ยินดีสนับสนุนครับพี่กับน้องบ่ว่าจะเป็นหน่วยงานทั้งราชการ หรือหน่วยงานใดก็แล้วแต่นะครับ ขอให้เป็นจิตกุศลก็แล้วกันเด้อพี่น้องเฮาบ่ต้องห่วงนะครับเมียใดก็พี่น้องเอามาร่วมกันนะครับ มีของอยากของกินนะครับโรงทานเพิ่นก็รอรับพี่น้องนะครับคณะกรรมการจิตอาสาเฮาก็สิเฮ็ดป้ายไว้บอกนะครับเฮ็ดป้ายไว้ตามที่ริมขอบรั้วนะครับแล้วก็บ่ว่าจะเป็นเต็นท์น้อยเต็นท์ใหญ่นะครับพี่น้องเฮาสามารถหรือพี่น้องเฮาบ่สะดวกนะครับบ่สะดวกหรือให้บอกมานะครับพ่ออุ้ยก็สิย่างไปบอกแม่นบ่ย่างได้บ่หรือสิขี่รถ โอ้นะครับพ่ออุ้ยยังแข็งแรงคือเก่านะครับบ่ได้ขี่รถเข็นคือพี่น้องข่าวกันนะครับพ่อจอยนี่มาอยู่นี่หรือมารวมบุญรวมงานของพ่อครูอุดมเฮาดีกะว่ามันหลายฝ่าหลายปีพอสมควรเนาะเดี๋ยวนี้อุโบสถนะครับที่เหลืองอารามนะครับกะฉลองไปแล้วนะครับพอลำมนเทียนกะจองเป็นเจ้าภาพน้ำเพิ่นลูกนิมิตลูกหนึ่งนี่พวกอุ้ยเนาะโมทนาน้ำเพิ่นเนาะจะเฮากะบ่เป็นเจ้าภาพไงกะบ่เป็นหยังขอให้โมทนาคนละเล็กละน้อยก็ยังดีเนาะถือว่าเฮามีใจเป็นกุศลคือกันเนาะนะครับหลังจากนี้นะครับทีมงานทงทานต่างๆเด้อหลังจากถวายอาหารให้พระคุณเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเฮาจังมากินมาทานมาพอมาโม่น้ำกองอำนวยการเพิ่นเด้อคนละเท่าไรเพิ่นก็บ่ว่านะครับเป็นเจ้าภาพน้ำกันนะครับพระครูเพิ่นว่าเงิน10เงิน20นี่ล่ะสิมาทำบุญทำทานมาก่อล่างจากโตเป็นวัดเป็นว่าก็ดีบ่หาเงินร้อยเงินจังบ่หาเงินพันเงินหมื่นดอกเพิ่นว่าขอให้เป็นแรงศรัทธาของพี่น้องกะพ่อใจนะหลวงท่านมาอีกแล้วเนาะทะเบียนเท่าไหร่เนี่ยปุ้ยเห็นบ่782จังหวัดเลยกรุงเทพเนาะกทมโอ้ไปต้อนรับอาสูเพิ่นเด้อไปทักทายเพิ่นว่าเฮาอย่าเว้าเลยเด้อเฮาเว้าภาษาไทยก่อนถ้าเพิ่นมากรุงเทพเนาะ แม่นบ่ไปอยู่ไทยโดนเนาะโอ้ยคือฝ่าแต่เนาะไอ้แม่เอ้ยคือฝ่าแต่เนาะเป็นจังไดเอาคณะกรรมการเฮาเด้อเอาไปขวกมือเอานะครับสำหรับโรงทานเฮารถเข้ามาใหม่ๆโรงทานบ่ว่าจะเป็นหมู่บ้านหรืออำเภอใดๆเกิดแล้วแต่นะครับจิตอาสาเฮากะต้อนรับอับสู่แทนหลวงพ่อเฮาเนาะบ่เว้าหลายเด้ออย่าห่างเด้อสิไปทำงานหน้าที่ก่อนจะไปซื้อของมาเฮ็ดบุญทานนี่ล่ะเนาะยังเครื่องยังบ่ทันพอเนาะผู้เชิญผู้อุ้ยต่อครับก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องบ้านเฮาบ่ไก่พอใหญ่จอยคนเดิมมันล่ะอายุกะเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆทุกคนทุกปีบ่ได้ว่าไผแต่ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็ขอความกรุณาได้มาซอยกันคือท่านพระอาจารย์หรือหลวงพ่อเพิ่นเป็นประมุขประธานวังหนึ่งหันได้ยินเสียงพ่อใหญ่เขียวมาแหล่
สวัสดีครับเชิญหูจักตาเบียงนี้มันแจ้งตาเบียงนี้มันมืด มันบ่ทันได้พาขอบคุณครับแม่นูเพชรเพิ่นมาสั่งลงท่านเป็นอย่างแน่เขากี้แม่นบ่แต่เก่าหว่ามีหลายอันหลายแนวหลายอันหลายอย่างไม่ใช่หนูเพชรเท่าแต่ก่อนอันเห็นเขากี้มาก่อนหมูอีหลีต่อมามีข้าวเหนียวหนึ่งมีปลาแห้งมาทอดคันแคลบ่ดีก็ไปเรียกเอามายำกอบเนาะอย่าไปเอาสดมันเด้อทางแขวเด้ อันนี้ก็พ่อบ้านของคุณแม่ใหญ่หนูผิดเท่านะครับอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆเพิ่นได้มาทักมาทายมาถามว่าพ่อยังอุ้ยสิย่างอ้อมสนามได้บ่ขนมฟักบัวก็มีกับพ่อสิย่างอ้อมได้อยู่ดอกพ่อใหญ่จอยกระทักว่าสิย่างอ้อมสนามได้บ่ว่าซั่นหรือสิให้ขี่รถเข็นพาไปว่าซั่นว่า อันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือพอลูกใหญ่ที่มาให้กำลังแรงใจของเบาอุ้ยผู้ใดก็ฮู้ว่าย่างบ่เก่งคือเก่าแต่ว่าบ่มีแนวดีส่งไข่กระมูลให้แต่ปากพะนะ คุณพ่อไปกิดหัวเลาะนะครับอันอื่นเบิดแล้วอันนี้ก็เลยคันถามก็เลยสิเว้าให้ฟังขากันยังสองขาคือเก่าแต่ว่าขาใส่มันไข่มันบวมมันเลยยางบ่ได้คือเก่าตาเบี้ยงขวาผ้าแล้วเห็นหงอยู่ตาเบี้ยงใส่เพราะสลัวนี่ละเว้าให้ฟังคันถามมาเนาะบัดนี้หูเนี่ยหูขังขวาได้ยินอยู่ดีแล้วอีพอไพ่เจ้ามานั่งทั้งขวาเว้าพออุ้ยพ่อสิฟังไงขันเจ้ามานั่งทั้งซ้ายนี่ผมมึนตึ๊บเด้พอหูทางซ้ายมันได้ยินนะครับบอได้มีแต่หูซ้ายนี่ละหูขวาพอได้ยินคนเว้าพื้นอยู่ หูข้างเดียวตาข้างเดียวแต่ว่าครบเบิดอยู่เด้แต่มันผสมประกอบผมก็เลยเว้าคือกับบ่หูจักดอกพอหูจักว่าเป็นจังใดเสียศาสตร์กับบ่เคยมีดอกเบาหวานกับบ่เคยเห็นขาลอยตีนลอยตีนหยีบมือหยีบกับบ่เคยมีผู้ขานี่ล่ะแสดงว่ากรรมเก่าที่ศาสตร์ตั้งแต่กี้เฮ็ดมาบ่ดีบรรเลาะสิตายจังค่อยมาอธิษฐานจังค่อยมานึกได้โอ้ยคันผู้ขาตายศาสตร์นี้ศาสตร์สิมาถ้าผู้ขาได้มาเกิดเป็นคนผู้ขาสิขอเป็นคนวัดคนว่าบ่ได้ขาดสัตว์ตัดชีวิตขอเป็นคนดีของสังคมผมเอาไว้ซ้ำนี้แต่ว่าบุญกรรมเก่ามันมาหลายศาสตร์แล้วเนาะเวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์และสัตว์ดีและฉานอยู่นะแต่ว่ายังจำบ่ได้เท่านั้นนะครับเอาเนี่ยกสาธยายเลี้ยงมีญาติพี่น้องเฮามาถามข่าวขอบคุณหลายๆที่ห่างเหินจากสถานีวิทยุก็เป็นเวลา13 ปีแล้วว่าบ่ได้มาเว้ามาจาบางคนว่าแม่นตายไปแล้วว่าซั่นว่า เอาบ่เป็นหยังดอกบ่เห็นขับรถบ่ได้เดี๋ยวอีพอขับรถตั้งแต่กี้มอเตอร์ไซค์ก็ขี่ได้เดี๋ยวนี้ขี่บ่ได้บ่ แมนครับทุกคนผู้เฒ่าในบ้านผมคือกัน98 ปีแล้วยังเสียหญ้าเดินบ้านได้เสย อันนี้มูยะขาลาถ้าแหน่งสัตว์ตัวสังขารมันย่อมเปลี่ยนแปลงไปตามกาลและเวลาเสมอเว้าเลี้ยงสังขารแต่บัดนี้คันบุญญาบารมีอย่าให้มันเปลี่ยนแปลงมาฮอดแล้วหนึ่งครับผ่าป่าลอยฟ้าจากบนพื้นดินที่ไปสู่สวงสวรรค์ที่มาไปน้ำกันคู่สุคนอย่าเอาไว้1 ปัจจัย 100ก็ได้หอยได้แขนค
ขึ้นไปแดนวิมานทองคลองกระตาเด้อเจ้า อันที่สองก็คือบูชาที่ดิน หรือว่าบูชาธรณีสงฆ์อันนี้แล้วแต่จิตจำนงอยากสร้างแนวใดบ่ได้ว่าแต่เจ้าท่านมากกับส่วนบุญของเจ้าแม่นท่านปลาแม่นท่านข่าวท่านเงินข้ามแก้วอาหารกินสินตอนท่านไปแล้วย่าจะได้เดือดร้อนตอนท้ายจงเจริญโดยอายุวันนะสุขะภระทุกท่านทุกพ่อทุกแม่ด้วยเถิดวันนี้โอ้ยขันซ้ำเคืองมือนี่บ่ท่านได้เป็นหยังดอกเสียดวัดศรีอุดมวงศ์บ่เห็นติพระคู่ว่าว3 มือเมียปากบ่พระคู่ไม่เมื่อยพะนะอันนี้ก็เลยถือว่าขอบพระคุณทุกท่านที่มารวมในรายการเอาผมกำลังสีเหลียวหาอยู่ให้ลุงฤดีสมพรอ่านรายชื่อรายนาม1 เส้น 1 สาย 100 บาทกราบขอโอกาสเจ้าค่ะเมนสิท่วมแรงขาดแหว่งบ่สมบูรณ์ประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่เคยทิพเอาความดีโน้เป็นลิมสลักใจให้คงทีสามัคคีกันไว้โบไล่ทิมหีดคองทั้งพูนกับบ้านพี่เนาะจ้าทั้งพี่กับบ้านน้องได้ปองดองหักแกนย่าเมื่อถูกหยาแคนกะยังได้เอิ่นดอกใส่กันก็ขอนบน้อมได้พระรัตนตรัยกราบคารวะพระเถรานุเถราทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งเจ้าค่ะกราบนมัสการพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ที่สถานลานธรรมอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ทุกรูปทุกองค์ทุกท่านเนาะเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะแล้วก็ขอสวัสดีเนาะค่ะเนาะพ่อแม่ญาติธรรมสู้ผู้สู่คนที่อยู่ในสถานลานธรรมอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ขอสวัสดีเนาะจ้าขอรายงานตัวนะคะรุ่งฤดีสมพรกลับมาแล้วค่ะค่ะก็ขอสวัสดีเนาะค่ะเนาะกับพ่อแม่ญาติธรรมสู้ผู้สู่คน1 ปีก็มีเทื่อเดียวเนาะพ่ออุ้ยเนาะค่ะ1 ปีมี1 ครั้งกับ5 ธันวาค่ะ5 ธันวาวันพ่อแห่งชาติวันที่สำคัญของคนไทยทั้งประเทศค่ะเป็นงานประจำปฏิบัติธรรมประจำปีเป็นวันกตัญญูเป็นวันดินโลกค่ะเป็นวันที่ทุกคนน้อมระลึกนึกถึงบูรพมหากษัตริย์ไทยตั้งแต่อดีตกาลนานมาเนาะค่ะเนาะจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะตั้งแต่รัชกาลเนาะค่ะเนาะทุกรัชกาลค่ะขึ้นชื่อว่าเป็นบูรพมหากษัตริย์เนาะค่ะเป็นที่รวมจิตรวมใจของคนไทยทั้งชาติค่ะก็ขออนุโมทนาบุญนำกับทุกพ่อทุกแม่เนาะค่ะที่มาเข้าปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันแรกค่ะตั้งแต่แรกเริ่มเดิมที่ก็ขออนุโมทนาบุญนำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่จัดสถานลานธรรมอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ทุกพื้นที่เนาะค่ะทุกตารางทุกพื้นที่เฮาที่เคยได้เฮ็ดบุญมาเฮาได้ใส่ในช่วงนี้ค่ะบ่ว่าสิเป็นบุญสแลมเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นบุญของสแลมบุญป้ายเนาะค่ะหรือว่าสิเป็นบุญที่ดินเนาะค่ะหรือว่าสิเป็นพระป่าลอยฟ้าเนาะค่ะเนาะก็ขออนุโมทนาบุญนำทุกพ่อทุกแม่แต่ก่อนอื่นค่ะกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องสมองที่จะปลอดโปร่งเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับโรงทานทางบ้านหน่อยหน้าเนาะค่ะแรกเริ่มเดิมที่ก็ขออนุโมทนาบุญนำกับทีมแม่ครัวค่ะแม่ครัวโสตายของวัดศรีอุดมวงศ์ค่ะ70 อัพยังแจ๋วนะคะเนาะลูก1เขาแต่ตี 3 ตี 4ทุกปีต้องพอกับทีมข่าวแม่ครัววัดศรีอุดมวงศ์ต้องขอบุญขอบคุณหลายๆค่ะลูกหลานบ้านเฮามาแล้วค่ะสาวน้อยคนสวยมากับคุณครูเนาะค่ะเนาะอนุบาลสาวน้อยมาแล้วค่ะลูกหลานผู้เกิดใหม่ใหญ่ที่หลังกำลังเดินทางเข้ามาเนาะค่ะเนาะเข้ามาในที่ตรงนี้นะเข้าโฮมในลูกหลานเอ้ยค่ะเดี๋ยวสิเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอเนาะจ้า
เดี๋ยวจากหน้อยขอให้คุณครูเนาะค่ะคุณครูครูบาอาจารย์จัดสถานที่จัดเด็กๆเข้าสถานที่ก่อนเนาะค่ะเนาะเข้าโฮมก่อนลูกเข้าโฮมก่อนลูกลาค่ะอนุโมทนาบุญนำกับทีมคณะแม่ครัวค่ะหรือว่าสิเป็นโรงทานของบ้านน้อยนาค่ะบ้านน้อยนาบุงม่วงบุงสไลค่ะนำทีมโดยแม่สมัยชัยยาแม่ภาวนาบุญชื่นเนาะค่ะเนาะทางแม่ครัวของเฮาค่ะหรือว่าที่เป็นทางค่ะแม่งานพร้อมแล้วก็เป็นแม่ครัวนำปีนี้โรงครัวแยกเป็น2จุดเนาะค่ะบอกว่าจะเป็นจุดโรงครัวกลางหรือว่าจะเป็นโรงครัวเฉพาะกิจเนาะค่ะเนาะที่อยู่ในสถานลานธรรมแห่งนี้ค่ะหรือว่าจะเป็นโรงทานแม่ยุพินลิ้มเจริญเนาะค่ะเนาะของบ้านน้อยนาค่ะหรือว่าจะเป็นโรงทานของโรงเรียนเทศบาลอนุบาลเนาะค่ะเนาะเทศบาลอนุบาลค่ะหรือว่าจะเป็นโรงทานของเทศบาลบุงสไล2ค่ะโรงทานบ้านโนนสว่างค่ะบ้านโนนสว่างในทางลาดคอเนาะค่ะเนาะกกดูเมืองเลยเนาะค่ะเนาะนำทีมโดยพระอาจารย์อธิการสิริวุฒิธรรมชันโทค่ะบ้านห้วยติวค่ะตำบลลาดคางอำเภอภูเรือลาดคอสนค่ะอำเภอภูเรือจังหวัดเลยค่ะเพิ่นก็นำมาหลากหลายบ่ว่าสิเป็นผักนั่งอังยาเนาะค่ะบ่ว่าสิเป็นผัก2ถุงบักกอกกระตา1พุ่นบักเขือเทศอีกเนาะค่ะไว้ใส่ตำบักคุงว่าซั่นค่ะเต็มเต็งค่ะผู้ใดบอกว่าอยากเฮ็ดโรงทานตำบักคุงกะรัดมาหลับใดเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นบักบักแตงบักแป้งบักโตนเนาะค่ะบักเขือคืนกระจงกระเจี๊ยบค่ะร้านผักบ้านท่าเติบว่าซั่นค่ะกระเจี๊ยบ1ถุงใหญ่ว่าสันค่ะแล้วก็ตามด้วยโรงทานโตเกียวค่ะลูกหลานพ่อใหญ่ปองเนาะค่ะผู้ใหญ่ปองพ่อใหญ่ปองบัวระผ้าบานบุงสะไลเนาะค่ะพวกสิเป็นโรงก๋วยเตี๋ยวค่ะวัดป่านนแดงค่ะวัดป่านนแดงโสภาวรารามค่ะบ้านนนแดงเนาะจ้าอำเภอหน้ากลางจังหวัดหนองบัวลำพูก็สิมีน้ำหวานค่ะขนมหวานนำทีมโดยพ่อแม่ครูอาจารย์พระอาจารย์สุนทรค่ะต้องกราบขอบพระคุณเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ค่ะหรือว่าจะเป็นโรงทานบ้านทรัพย์เจริญทางเอราวัณเนาะค่ะโรงทานก๋วยเตี๋ยวใส่สว่างคิรีธรรมนำทีมโดยค่ะเจกบเนาะค่ะกับทีมงานค่ะหรือว่าสิเป็นพี่จันแรมเนาะค่ะหรือว่าทุกๆคนที่ร่วมโดยทีมสว่างคิริธรรมจุดวังสะพุงเนาะค่ะเนาะเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเจ็บไข้เจ็บนอนหนาวก็เรียกได้เนาะค่ะเนาะสว่างคิริธรรมอนุโมทนาบุญนำกับจิตอาสาเนาะค่ะรู้สึกเป็นโรงทานข้าวจีแม่ครูประภัยวันโพโนแม่แพรวค่ะทางบ้านโนนงามเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำค่ะหรือว่าจะเป็นโรงก๋วยเตี๋ยวแม่ครูกรนันค่ะอันนี้เปิดสิมาทุกปีค่ะแม่ครูน้อยหรือว่าแม่ครูกรนันเนาะค่ะเนาะในวันที่5นี่เพิ่นก็บอกว่าเปิดทำการแสดงตั้งแต่เช้าๆเนาะค่ะเนาะหรือว่าจะเป็นโรงทานของรองนายกค่ะรองนายกสุจันทร์ทหารเนนตูเนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นกมานำพรมว่าจะเป็นโรงทานของผู้ใหญ่บ้านทรัพย์เจริญอำเภอเอราวัณค่ะโรงทานผู้ใหญ่โอหมู่8ของบ้านดงน้อยพร้อมครอบครัวเนาะค่ะโรงทานสายบุญรวมญาติค่ะรวมญาติธรรมมาจากทางใดเนาะค่ะหรือว่าจะเป็นเพิ่นมานำกัน3โรงค่ะของนำทีมโดยผู้ใหญ่โก็สิมีทีมงานของผู้ใหญ่โอหมู่8เนาะค่ะเนาะบ้านดงน้อยพร้อมครอบครัวค่ะแล้วก็เป็นสายบุญร่วมถ้าพี่น้องปองปายร่วมกันเนาะค่ะเนาะอีกในโลกหนึ่งแล้วก็โลกที่3กับยายสมโพธิ์ค่ะสมโพธิ์บัวรพาเนาะค่ะเนาะพร้อมคณะอันนี้เป็นของบ้านน้อยนาค่ะโรงทานวัดถ้ำผาใหญ่นำทีมโดยพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์สุพิรักขิโตเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนกับเสื่อเพื่อนแต่ว่าพระอาจารย์สุพิแต่ตอนนี้เป็นพระครูแล้วนะคะค่ะตอนนี้กับไปซอยน้ำท่วมอยู่ทางภาคใต้อนุโมทนาบุญนำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะค่ะโรงทานนางอ่อนตาเพชรรือชาค่ะอนุโมทนาบุญนำกับโรงทานวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนกับน้ำใบเตยวาสันค่ะว่าได้จ้าได้เลยค่ะคุณตาขอกับคุณแม่ประนอมได้เลยเนาะค่ะเนาะ
อนุโมทนาบุญนำกับกองทุนพ่อเนาะค่ะกองทุนพ่อค่ะมีสุปีเนาะค่ะบอสิเป็นนำทีมโดยพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระครูอุดมวรานุวัฒน์เนาะค่ะเจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์ค่ะผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมและสังคมเจ้าคณะตำบลศรีสงครามค่ะเป็นผู้นำบุญเนาะค่ะเนาะผู้พาเหตุพาธรรมมาปีนี้ครบ30 ปีพอดีค่ะเนาะเป็นเหตุมาตลอดค่ะตั้งแต่เป็นวัดศรีอุดมวงศ์ตั้งแต่เพิ่นมาเป็นเจ้าอาวาสอยู่นี่ล่ะค่ะกับพาธรรมพาเหตุพาธรรมมาตลอดอนุโมทนาบุญนำกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่พาน้อมระลึกถึงบุญคุณของพ่อบุญคุณของแผ่นดินค่ะเพิ่นก็ตั้งตนไว้ให้ 1,000 บาทเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำแม่ครูประภัยวันโพโนบ้านนนงามเนาะจ้าอีก 5,000 บาทค่ะพร้อมขอบคุณลูกๆและหลานพี่น้องปงปายค่ะแม่ปรานอมประชุมค่ะบ้านนาเขินจังหวัดเลยอีก 2,000 บาทพาพร้อมครอบครัวเนาะค่ะแม่หนูพิษชมพูวิเศษค่ะบ้านนนงามค่ะปฏิบัติธรรมวันพ่อ 1,000 บาทวสันค่ะอยู่ปริวาสปฏิบัติธรรมปริวาสกรรม 1,000 บาทละค่ะกองทุนพ่ออีก300 บาทเป็น 1,300 บาทมื้อนี้ก็นำมาจ่ายแล้วเรียบร้อยจ้าแม่วิจิตรพรหมมาศทางบ้านเราใหญ่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ 1,000 บาทพร้อมครอบครัวค่ะแม่เพนรัตน์หอเลค่ะบ้านบุงค้าค่ะอันนี้ก็ 1,000 บาทพ่อสมชาติค่ะโอ้ยเพิ่นพ่อกันนะโอ้ยคนสวยเจอกันค่ะอนุโมทนาบุญนำกับแม่บุญปันฮักกับพ่อจ้าอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะพ่อสมชาติค่ะพ่อสมชาติเนาะค่ะพ่อชาติชายพ่อคนสวยละแปรเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะกับแม่บุญปันอาจารย์กองทุนแม่บุญปันวิภาสินนท์พร้อมครอบครัวลูกๆหลานอีก500 บาทอนุโมทนาสาธุค่ะหย่อนได้เลยนะคะคุณแม่คะสาธุค่ะหย่อนได้เลยแม่ชีนงรักค่ะผ้าแม่ชีนงรักค่ะผ้าเอายังหาเกือบอนุโมทนาบุญน้ำกับพ่อชาติชายพรหมมาปุยค่ะบันหนองเงินเนาะค่ะเนาะ 1,000 บาทค่ะแม่เบนค่ะบันหวยไพอีก 1,000 บาทค่ะคุณพ่อทองรินค่ะคุณพ่อรินทองพ่อรินทองกับแม่ต่อตุนเทวสัตว์บันนางง่วน 1,000 บาทดร.บุญเยาวัฒน์ค่ะบุญทวงศ์บ้านน้ำพูเนาะค่ะเนาะอันนี้ 1,000 บาทค่ะแม่วาสนาปัญญาดีบ้านนาอิเลิศค่ะอีก 1,000 บาทโยมอธิษฐานเพชรรัตน์เก่าทมอีก700 บาทค่ะพระไกรสอนสุมโนดร.เจนเนาะค่ะเนาะวัดศรีอุดมวงศ์อีก500 บาทค่ะพระมังกรปัญญาวชิโรวัดศรีอุดมวงศ์อีก500 บาทค่ะแม่ชีนงลักษณ์ราชวงศ์ค่ะวัดศรีอุดมวงศ์อีก500 บาทนางสาวลอนบัวรพาค่ะบ้านน้อยหน้าอีก500 บาทจ้าแม่หนูเพนบ้านบุงสลายอีก500 บาทคุณแม่บุญปันวิภาสินนท์หาจ่ายสดๆร้อนๆอีก500 บาทพ่อเอกกับแม่ลักษณ์เอกลักษณ์ทองเฟอร์นิเจอร์บ้านศรีบุญเรืองเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็อีก500 บาทค่ะคุณแม่พรทีพิทักษ์สริงคารบันเลิงค่ะอันนี้ก็อีก500 บาทจ้านางทวันรัตน์มาเฉลิมพงศ์ผู้ใหญ่ดาวเนาะจ้ะเนาะบ้านบุงสลายอีก500 บาทค่ะคุณยายหนูนายแสนสดค่ะบ้านนาดวงเนาะจ้ะอีก500 บาทค่ะคุณแม่คำไหมกลมเกลียวบ้านบุงสลายเนาะจ้ะอีก500 บาทค่ะคุณแม่บุญล้อมทองโสดค่ะบ้านวังทุ่มเนาะค่ะวังประทุมค่ะอีก500 บาทค่ะคุณแม่บุญศรีทวิลาค่ะอันนี้ก็นำมาแล้วใจแล้วสดๆร้อนๆอีก500 บาทค่ะโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะแม่บุญศรีทวิลาในทางวังทองวังเดือเนาะค่ะแล้วก็สวนป่าสามัคคีธรรม500 บาทจ้ะแม่กุหลาบทองภูค่ะอันนี้ก็500 บาทเนาะค่ะคุณยายแพงอารมณ์ค่ะคุณยายแพงอารมณ์นี่กบันเหล่าใหญ่อีกเนาะค่ะเนาะอีก500 บาทค่ะต่อด้วยค่ะต่อด้วยแม่ใบสีเชียงสาทั้งบรรลาดพร้อมครอบครัวเนาะจ้ะอีก500 บาทแม่ภาวนาบุญชื่นบ้านบุงสไลเนาะค่ะ500 บาทคุณแม่ครูหญิงเพ็ญศรีเนาะค่ะเนาะบ้านปักปวนค่ะอีก500 บาทแม่ละไม้สีเท่าวงค่ะสีจันทวงแม่ละไม้สีจันทวงบ้านบุงสไลเนาะค่ะอันนี้ก็500 บาทค่ะแม่ชีเบญจวรรณศรีพลเมืองค่ะวัดศรีอุดมวงศ์อีก500 บาทค่ะแม่วาส
นาจันล้วนค่ะบ้านบุงม่วงอีก500 บาทคุณแม่สมหมายชัยยาค่ะอันนี้ก็500 บาทพร้อมก๋วยเตี๋ยวอีก1 โรงตลอดงานค่ะคุณยายอินสุธรรมาบ้านบุงม่วง500 บาทแม่ปี๊ดช่างประเสริฐค่ะทางกกซอเนาะค่ะเนาะอีก400 บาทค่ะแม่หมอแอมค่ะทั้งแม่หมอแอมกกซอเนาะค่ะอันนี้กะ300 บาทค่ะต่อโดยแม่สิงโตค่ะแม่สิงโตเนาะค่ะเนาะแม่สิงโตบ้านติดโตค่ะอันนี้ก็300 บาทแม่ล่าอินเจริญบ้านบุงม่วงเนาะค่ะ300 บาทแม่คำบ่อถิ่นสะพุงค่ะอันนี้ก็300 บาทค่ะคุณแม่สมคิดชัยพิลาสำหรับรายซื้อรายน้ำบ่ท่านได้จบได้พี่น้อง ลูกสาวแขนนำลายย่านไปบ่รอดก็เลยให้หยุดให้จอดกินน้ำซะก่อนจังสิขึ้นไม่ให้เอาวังหนึ่งนั่นพ่อใหญ่จอยพ่อใหญ่หลายๆพอมาเป็นโคศกมันบ่แหล่มันสิคือติพนะเอาผู้เว้าก็ว่ามันคืออยู่ได้ล่ะเนาะเอาบ้านนี้ตามใจพี่น้องสิเอาให้หน่อยๆเด้อบ่จบก่อนเคิงก่อนได้มองแล้วกระท่อนกระแท่นก็เอาว่าจะเป็นเสียงแหล่อวยพรหรือล่ำอวยพรเนาะอ้าวเพิ่นว่าการละดูย้ำนี่พอดีบุญปริวาสขอเชิญญาติพี่น้องมาลองสร้างใส่กันทุกคนดื้ออันว่าทุกซ้ำสันทุกท่านสาธุชนได้เอาตนมาร่วมห่วมบุญปางนี้มีของดีมาซื้อเอาบุญไปไว้แน่นี่ละเนาะเปลี่ยนแนวดึงแนวแก่เอาพวกเจ้าพี่น้องพาไปห้องปองสวรรค์เป็นพี่น้องบ้านนั้นเป็นพี่น้องบ้านนี้หลวงพ่อเป็นคนหาท่านหลวงพ่อพระครูดมวรานุวัตรบอกให้ผมนี่แหละเชิญคนมาห่วมกันแต่วันนี้มีของดีมาเอาทอนขออวยพรให้ทุกท่านโอ้ยหนึ่งเจ้าของลงท่านบ่ว่าเล็กว่าน้อยบุญก็ได้ทอกันถูกซ้ำซันได้มารวมบูชาพัฒนาถวายที่ดีถือว่าบุญคุณเจ้าผู้จังหนึ่งเพิ่นมาลงขันเขาว่ากองท่านงานนี้สากลผู้ลังคน400-500ผู้ลังคน4-5,000คนละ10,000-20,000บ่ได้หยุดอยู่ข้างให้คือน้ำแกงลายว่าจังไดคะบริจาคอันที่ดินค่ะบริจาคที่ดินก็ได้ถ้าผู้ใดไม่แล้วลงไล่ซื้อไล่เสียงบริจาคก็ถือว่าได้ลงทะเบียนปฏิบัติธรรมในวันพ่อก็สิได้รวบรวมไล่ซื้อทั้งเบิดทั้งมวลมันสิได้จักร้อยนับหน่อยขันนับหลายก็สิได้จักพันสิได้พ่อ10,000บ่พ่อ10,000เพราะว่างานนี้เฮ็ดไปเดี๋ยวเกี่ยวแก่กับทั้งราชการว่าจังไดลูกหลานแม่ครูพามาเลยครับนี่ล่ะแม่ครูเพิ่นพามาถือว่าเป็นเด็กนุ่มน้อยยังหูเลี้ยงเดียงสา
ท่านแม่ครูเป็นผู้พาลูกศิษย์มาได้หวมบุญในปางนี้ นี่ละหนอเพิ่นว่ามีของดีแม่ครูเฮาก็มาซื้อเอาบุญไปสักก่อนแม่ครูเอ้ยบาดหาตายเจ้าอย่าได้เดือดร้อนจังไปทอนไปทอนสู่สวรรค์เหตุมันเป็นจังสันจังได้เราแถมพรบอกให้นำมาก่อนผู้มีชื่อเสียงเลี้ยงน้ำได้อ่านไปหลายแล้วลุงหรือดีเพื่อนได้โมทนาแล้วน้ำลายการลายน้ำทานอันนี้เนาะได้มาสร้างกองทานอยู่เมืองไต้ลุมฟ้าหวังขึ้นสู่สวรรค์เจตนาว่านั้นบริจาคขั้นปัจจัยเอิ้นว่าทานไม้ต่อไปแต่วันนี้เป็นความดีสำเร็จให้เอิ้นว่าทานไม้เจ้าได้แจกเจ้าได้ใจายให้ได้บุญหลายๆเด้อพวกเจ้าพี่น้องมาลองสร้างแม่นส่วนบุญแม่นส่วนบุญเออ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 เจริญโลเอาผู้อ่านไล่ซื้ออยู่นี่ไปใส่วังหนึ่งฮะนะบ่ไล่ซื้อบ่ผมว่าอ่านดอกผมถามว่ามันอันนั้นลุงอยู่นี่อยู่บ่ผมจะเอาต่อเอาลุงหรือดีสมพรเจ้าอย่างงอนตุบปองพอบอกแล้วว่าแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดอ่านไล่ซื้อไล่น้ำเจ้าเป็นสาวสวยสายตาดีพอกระย่อมสารภาพไปแล้วเบิดสุยางแล้วเด็ดตะว่าเว้าได้ปากเนี่ยส่งดีอยู่แต่ว่าแนวอื่นบ่ดีเนาะเข้าใจตามนี่เอาผมก็จะขอเชิญชวนวันตานศรัทธาทานสาธุชนได้เอาตนมาร่วมห่วมบุญในปางนี้หนึ่งคือบูชาธรณีสงฆ์ตารางวาขันอยากได้เม็ดก็เอาเม็ดอยากได้ว่าก็เอาว่าอยากได้ไล่หนึ่งก็เอานะครับตามใจเจ้าบ่ได้ขีนจักวาดตามใจญาติพี่น้องสุดแท้แต่สิทำอยู่หน้ากองอำนวยการนี่ละกำสายมือนิดพ่อดีเปิดบัญชีร่องรับผ่าปลาเฮ้าสีร้อยฟ้ามาเด้อสัตว์ท่าเจ้าทั้งหลายหน่อยใหญ่มาสละปัจจัยกระทำการก่อสร้างทั้งเจ้าหำคณิงบ่ได้หยุดอยู่นิ่งประกอบจริงการกุศลแดวตนมาร่วมห่วมบุญปางนี้มีมโนโสนอมในถ้ำพุทธบาทฝูงโมญาติพี่น้องข้าวนี่กำลังมาพอครัวก็ดีสามัญชนคนมารับทานก็ดีก็เลยสิเอ่ยไปทั้งขัวจักน้อยเห็นนั้นหน้าไขเพิ่นบอกว่ามือเศร้านี่ดอกว่าจะไปขายผ่าโฆษณาให้แน่เอาบ่มีเปิดเส้นก็บ่อยากเว้าแล้วเนาะก็เลยว่าจังสั้นดอกบัดนี้ก็เลยสิว่าให้แล้วเด้อน้องเอ้ยเหลียวไปทั้งขัวเหลียวเห็นผ่าหรือทั้งไล่ผ่าสะลงหรือมีสินเป็นตรงผ่าคุ้มหัวไหลเจ้าสง่ามโกอีหลีมีทั้งไล่ดำไล่แดงควงขึ้นแขนย่อยประดับปางเป็นหอยง่อยตาการเหลืองตางานผู้ใดมาบูชาผ่าลาดนี้แล้วสิได้ขึ้นฮอดสวรรค์นิพพานจันฟ้าไปลอดถ่าผู้สิไปที่หลังเอาประกาศให้เราเด้อเอาซ้ำนี่แหละย่านบ่มีเปิดเส้นไว้ แม่มาน้ำกันกับมี8
คน9 คนมี9 คนเก้ากับผู้เว้านี่ละก็เลยมานำกัน คือว่าทุกคนจิตใจตั้งหวังว่ามาทำบุญมาถึงวัดศรีอุดมวงศ์คอยโป่งไหว้จ่าน้อมโป่งของไว้แล้วก็ถือว่าควักกระเป๋าโมทนาน้อมสาธุการบุญทานเป็นด้วยบุญสมพันธ์ที่ได้มาพบพ่อเห็นหน้าแห่งกัน ทุกซ้ำสั้นทุกทานสาธุชนได้เอาตนมาร่วมห่วมบุญปางนี้มีมโนในน้อมมีมโนโสน้อมในถ้ำพุทธบาทฝูงมญาติพี่น้องข้าวนี้กำลังมาเพราะว่าท่านมีศรัทธาแจกล้าได้มาทอดเททานโมทนาสาธุการได้แต่งท่านในวันนี้ผมบ่มีอหย่างแล้วแนวใดๆสิให้ทานขอเป็นพรหรือว่าเป็นกุศลผลท่านจงเกิดมีใจเจ้าผู้ท่านเข่าและเคียงของเริ่มมาจากหัวแถวทางเข่าวัดนี่เพิ่นมาสั่งลงท่านการบักไงต่อไปก็มีหลายคนหลายซื้อหลายเสียงหลายเลี้ยงหลายน้ำราคาบ่ท่านในสุดท้ายเด้ของพระครูหรือว่าพระอาจารย์โสภิตของเฮาวัดถ้ำผาใหญ่อันนี้กะตลอดกาลวังหนึ่งเห็นพ่อใหญ่จอยเพิ่นว่าตั้งแต่หมอไว้เคียงปุ่งว่าท่านได้ก็เลยเข้าตลาดซะก่อนว่าท่าน อันนี้ถือว่าธรรมดาเอาพอกระสิสลับจะเปลี่ยนอวยพรไปแน่เว้าไปน้ำจากส่วนก่อนต้านญาติพี่น้องเฮามาเมื่อนี้มาในงานวันที่5ท่านว่ามหาราชแล้วก็ถือว่างานปฏิบัติธรรมวันดินโลกวันชาติไทยวันกตัญญูนะครับอันนี้ก็เพื่อจะได้ถวายเป็นพระราชกุศลอีกส่วนใหญ่ส่วนน้อยๆก็คือว่าได้ถวายหรืออุทิศเป็นพระราชกุศลให้แด่พระเจ้าแผ่นดินตั้งแต่องค์แรกจนมาฮอดองค์ที่9ฮาลาเนาะเอิ้นว่าบูรพมหากษัตริย์ไทยช่วงนี้เอาลุงฤดีสมพรจับไล่ซื้อขึ้นลูกลาพอกระส่งจีไอคือเจ้าเราเด้เอาผู้อื่นก็เขียนได้ดอกเขียนให้เล่าแน่คนเฮาทำงานได้อย่างเดียวเด้อขันเว้าก็ได้แต่เว้าขันกินข้าวก็ได้แต่กินข้าวขันเขียนหนังสือก็ได้แต่เขียนหนังสือถือว่าทุกคนมานี่ถือว่าให้ความร่วมมือร่วมใจก็เลยได้ตั้งกิจมาแต่ไก่ตั้งใจมาแต่บ้านเบิดทุกคนคือมารวมกันท่านนี่คือท่านางแม่ปริสุทธังอันว่าผลท่านลำสังกัดท่านแจนประเสริฐก้อนที่ให้ใจนั่นให้พองใสอย่าทำใจโลภโลภหวงแหนปล่อยจมให้สมควบมาดมุงเวลาเริ่มแต่งทานอันนี้คือสาธุโมทนาร่วมแล้วกับภูมิท่านกับสาธุน้ำกันโอ้ยไปวัดซิวโดมวงแม่มีเงินไปได้น้อยนึงว่าอิบทานพนาพยิอุ้ยเว้าดูหายว่าสันอดบ่ได้ก็เลยมาพนาว่าอย่าจมที่หลังได้แม่อย่าจมที่หลังนะอย่าจมที่หลังบุญเจ้ากติพังบัดหาท่านไปแล้วรัตนั่งแก้ว3ประการกสิบ่กลุ่มบ่เหลี่ยมคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ให้มาเทียมแถบข้างอย่าไล่ล่างห่างหนีตัวของกับผมมาเมื่อนี้ครับขอบคุณหลายๆพ่อใหญ่ปาดสมกับความคิดหอดคิดถึงอยู่เนาะ วัดสีบัวแหล่เนี่ยวัดสีบัวแหล่แล้วเป็นน้าพ่อใหญ่จอยนี่แหละมาย่องเนาะ ครับขอบคุณหลายๆพอท่านซ้ำนี่คันที่เว้าแต่โบราณเพิ่นก็ว่าได้บุญคือเปรียบเทียบให้ฟังแม่สุพิษพ่อใหญ่จอยเฮาเพิ่นมาท่านมื้อนี้เป็นท่านบุญเขากีสมัยพระพุทธกาลนั่งมาแล้วคือนั่งปุณณท่าสีเพิ่นได้ท่านเขากีปั้นเดียวให้พระพุทธเจ้าถึกว่าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบ่นั่งเสวยเพิ่นเลยสั่งให้พระอานนท์ได้ปูราชศาสตร์ลงนางก็เลยฉันพัตตาหารหรือว่าอาหารปั้นข้าวกี้ปั้นเดียว
ท่านเข้ากี้ปั้นเดียว คือพอจอยเฮาเนี่ยยังออดหลอดขึ้นสู่ฟ้าสวรรค์พุ่นอย่างแน่นอนอ่อนซ่อนบอพวกพี่น้องสิมาสั่งต่อลงท่านเป็นก๋วยเตี๋ยวหลายๆอันหลายๆอย่างน้ำซ่ากาแฟเป็นของกินของดื่มกระส่วนดีเอาให้แต่เข้ามาเว้าปัจจุบันนี่ท่านน้ำชากาแฟก็ให้ความซื่นบานสมัยเก่าเพิ่นเปรียบเทียบไปฟังว่านั่งปุณณท่าสีเพิ่นมีข้าวจีปั้นเดียวท่านไปแล้วพระพุทธเจ้าเพิ่นเทศนาสอนว่าคิดเห็นความลำบากของผู้เฮ็ดปั้นข้าวจีสวดสิได้เนาะครับอันนี้ก็เลยว่านั่งปุณณท่าสีพ่อได้ท่านข้าวจีแล้วฟังธรรมได้เทศโปรดอดบ่ได้ตายแล้วสู้สวรรค์คือกันเจ้าของลงท่านเด้อเบิร์ดทุกคนตายแล้วอย่ามามัวเวียนว่ายตายเกิดอย่ามาเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่นี่ให้ไปเป็นเทพเจ้าเราเทพาเทพดายุสันฟ้าย้อนกับยูโลดอยู่สั้นหนึ่งสั้นสองสั้นสามกับว่าโลดคือยังพรผู้ขาไข่แก้งสุปการให้ได้บุญเบิดทุกท่านเจ้าของทานลงท่านที่มาท่านแนวใดกระส่วนใจดีแล้วขอให้รัตนังแก้วสามประการมากุมเหลี่ยมคุณพระพุทธคุณพระธรรมองค์พระสงฆ์จงมาเทียมแถบข้างอย่าไล่ล่างห่างนี่ตัวของผมเสียไว้ทอนนี้ทรงไม่ให้ลูกสาวโกกยกประเด็นมาท่านบอกสื่อเสียงเลี้ยงน้ำเจ้าเพื่อนท่านป่าเพื่อนท่านเขาท่านแนวใดบ่ได้ว่าลูกหลาเอ้ยประกาศให้จนละพวกพี่น้องดังกองทั่วสวรรค์โอ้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 ยเจริญโลดสาธุค่ะค่ะสาธุอนุโมทนาบุญนำกับพ่ออุยเนาะค่ะเนาะหากเขาเป็นพี่น้องบ้านเมืองดอกเมืองเดียวย่ามขัดเคินเจ็บเป็นกระเพิงผ้านอกกันใดย่ามเมื่อม่อละหน้ามวยกะโฮมกันเมียนขาบพี่น้องเอ้ยสงซอยสุ่มจูดพร้อมส่งสการแท้แล้วค่ะอนุโมทนาบุญนำกับพ่ออุยเนาะค่ะมาต่อค่ะเมื่อหันกับอนุโมทนาบุญต่อกับเพิ่นอีกเนาะค่ะเนาะกับพี่ญาติธรรมของเฮาผู้ที่เพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันค่ะอันนี้ก็มาอีกรถคันหนึ่งแล้วค่ะไม่เฮ็ดหยังน้อจ้าคนไม่เฮ็ดหยังน้อไม่เฮ็ดลงทานบ่ค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับแม่คำโบดถิ่นสะพุงค่ะบ้านบุงสไล300 บาทค่ะโอ้ยอนุว่าไทยใดไทยกวงไทยไก่ว่าสวัสดีค่ะแม่วาสนาไม่อยากก็เฮ้ออันแม่ปัญญาสวัสดีค่ะ10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นกวางมายามมังเนาะแม่เนาะบัดว่าเราเข่าขึ้นเราจังเห็นเจ้าดอกเทือเดียวมิตรภูขึ้นหอดกี่เถิงค่ะมาแล้วกระตางามๆเนาะค่ะเนาะมาจากบ้านซ่านค่ะแม่ปัญญาบ้านซ่านมาแล้วค่ะได้พบพอกันเทือหนึ่งเนาะค่ะโดนก็พอกันเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับแม่สมคิดชัยพิลาหรือว่าแม่ครัวค่ะแม่ครัววสีดมวงเนาะค่ะเนาะบุญบ้านบุงม่วง300 บาทพร้อมครอบครัวแม่นิดบัวรพาบ้านบุงม่วงพร้อมครอบครัวแม่ครัววสีดมวงอาจารย์จินเขากินน้ำซ้ำปลาได้จ้าเด้อมาจากทางกวงทางไก่ค่ะก็ว่าคุณอยู่เนาะค่ะเนาะไม่ได้พอกันโดนค่ะจนว่าลืมสาวไม่ว่าแม่ปัญญาบ้านซ่านเนาะค่ะสุขซื้อมือมันซื้อมือมันเครือเก่านะแม่เนาะคุณยายมนฤทธิ์ชัยนามค่ะบ้านบุงสไล300 บาทค่ะคุณแม่บัญญัติน้ำมนตรีเนาะค่ะบ้านบุงสไล
อ่าบ้านค่ะมีอย่างมาฝากนะเจ๊บ้านค่ะโอ้ยเอาไอ้เลิฟยูมาฝากแม่ประภัยจ้าแม่ประภัยค่ะนี่ก็300 บาทค่ะแม่สว่างสนธิมูลค่ะบ้านบุงม่วงอีก300 บาทแม่ชีพัฒน์ยิ่งเจริญวสีหนุ่มวงเนาะค่ะ300 บาทแม่จันสุมมาศค่ะแม่จันสมมาดีอีกบัลลาดเนาะค่ะเนาะ300 บาทค่ะแม่สมหญิงมีชื่อจากลพบุรีค่ะอย่าทำทางไกลเนาะค่ะอีก300 บาทค่ะแม่ค่ะฟ้าหลังฝนนะสันค่ะอีก300 บาทค่ะน้องทอฝันหน้าแก่เนาะค่ะสาวสวยค่ะหนอเนื้อผู้ทางกุลของเฮาเนาะค่ะเนาะอีก300 บาทค่ะแม่น้องนางบ้านหนองนกเจ้าค่ะอีก300 บาทสวงหายคายเศร้าเด้อแม่น้องนางเด้อค่ะแม่สมจิตเนาสนค่ะอันนี้ก็อย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ300 บาทค่ะอันบ่ท่านแม่พอว่าหันบ่ท่านเขาจีแม่พอช่วยนางถ่ายอยู่บ่ได้คิดซ้ำแม่ยุพินลิ้มเจริญค่ะค่ะกระเพาะปลาบ่เป็นอย่างค่ะมื้ออื่นเช้าสิมีบ่เนาะค่ะค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะเป็นโรงทานค่ะเดี๋ยวบ่เป็นอย่างค่ะอาจจะสิอันซุ่มตะอยู่นี่แล้วนะคะเนาะสิได้กินแล้วก็อยากทำก่อนอันพิซซ่าได้กินอยู่ค่ะครั้งที่แล้วเนี่ยก็แซ่บๆเนาะค่ะเนาะกับเพราะปลาเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับแม่ค่ะยุพินลิ้มเจริญค่ะเพิ่นก็มีวังงานกฐินมันก็ไม่เฮ็ดพิซซ่าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็พิซซ่าพร้อมกับกระเพาะปลาเนาะอนุโมทนาบุญนำค่ะแม่ไขสังทวงค่ะบัลลาดอีก300 บาทแม่สีนวลแม่จำปาบ้านยางเดียวเนาะค่ะ300 บาทแม่นินพักมีบรรณาหนองบงเนาะค่ะอีก300 บาทค่ะแม่ทองศูนย์บริวันค่ะน้ำดื่ม20 แพ็คค่ะอันนี้บานพลงาม300 บาทเนาะค่ะเนาะแม่แตงอ่อนเด็ดขันลำทางพรประเสริฐค่ะพร้อมลูกๆหลานๆอีก300 บาทค่ะแม่สมจิตพลซาค่ะแม่ครัววสีอุดมวงศ์ของเฮาเนาะค่ะอีก300 บาทค่ะแม่จิราภาค่ะบัวรภาเนาะค่ะเนาะจิราพรหรือจิราภาค่ะจิราภาบัวรภา300 บาทเนาะค่ะเนาะคุณยายหุหวางค่ะยายหวางพ้นซ่าเนาะค่ะ300 บาทแม่ชีอายุทยาดีอุยแม่ชีหน่อยวสีดุมวงเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็อีก300 บาทค่ะคุณแม่ประมวลศรีบุญค่ะนี่กับบุงสไล300 บาทค่ะแม่เทียมนนลือชาค่ะทางบ้านหน่อยหน้าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็300 บาทค่ะคุณยายตรีค่ะยายตรีอุทาแม่ครัววสีอุดมวงศ์ของเฮาเนาะค่ะเนาะอีก300 บาทค่ะคุณพ่อสุวิทย์เหตุเกตพร้อมครอบครัวบ้านหน่อยหน้าเนาะค่ะเนาะอีก300 บาทค่ะกลับไม่เห็นลงทานพร้อมวสันค่ะพร้อมกับลูกๆหลานๆเนาะค่ะคุณยายเวทอุดมทรัพย์ค่ะยายเวทอุดมทรัพย์บ้านบุงม่วงเนาะค่ะอีก300 บาทคุณยายสวัยค่ะบุญสารเนาะค่ะเนาะอันนี้น้ำ5 แพ็คปัจจัยอีก300 บาทค่ะคุณยายเล้งอุทาบ้านน้อยนาค่ะผู้เฒ่าเฝ้าสถานียังเหลืออีกอยู่ผู้เดียวเนาะค่ะเนาะอีก300 บาทค่ะแม่บัวจัดพรมโสภาค่ะแม่บัวจัดพรมโสภานี่เอาโรงทานมานำพร้อมมาสะโรงหนึ่งกับอีกปัจจัยอีก300 บาทค่ะคุณแม่บอมมะลิแก้วอันนี้นำโรงทานมานำอีก4 โรงทานค่ะโรงทานมานำ4 โรงค่ะอันนี้กะทางหน้าดวงเนาะค่ะเนาะพร้อมปัจจัยอีก300 บาทค่ะคุณยายเพลินค่ะคงปฏิพานนท์ค่ะอันนี้ก็น้ำ3 แพ็คกับบานบุงสไลกับมาเฮ็ดโรงทานพร้อมตลอดงานค่ะเบิดมือเบิดเว้นจนหอดเบิดอื่นเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะเอาโรงทานน้ำมาพร้อมเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิมาแจงเนาะค่ะเนาะแม่ชีบุญเรืองทองพิกุลคุณแม่หมอวิไลตาค่ะค่ะเพิ่นเอาลงเอาน้ำมาเนาะค่ะเนาะ1 คันรถค่ะน้ำดื่มเนาะค่ะเนาะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตก็คือ 70% ของร่างกายคือน้ำน้ำมาให้กับญาติธรรมของเฮากำลังแดดร้อนๆมารับน้ำได้เนาะค่ะเนาะกับคุณแม่ค่ะพรรุ้งค่ะศรีคุณทางกุดลั่นเนาะค่ะเนาะอีก300 บาทคุณแม่ยุพินแม่พินพาบิงค่ะน้าแก่อีก300 บาทคุณแม่อุไรวันนำวงทั้งนำห้วยเนาะค่ะ
อีก300 บาทแม่ลำดวนพักมีค่ะ อันนี้ก็น้ำห้วยน้ำคือกันเนาะค่ะ300 บาทคุณแม่ยิ้มจำศักดิ์ค่ะ บ้านบุงสไล300 บาทพร้อมกับมาเฮ็ดโรงทาน หรือว่าไม่เป็นจิตอาสาเนาะค่ะเนาะอยู่ที่ประจำการอยู่ที่วัดสถานละธรรมมงนีค่ะตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ละค่ะรวมทั้งมื้ออื่นพร้อมและทุกๆวันเนาะค่ะเนาะอย่าทำของเฮาค่ะแม่แม่ยิ้มค่ะแม่ยิ้มจำศักดิ์เนาะค่ะเนาะบ้านบุงสลาย300 บาทพระวิชัยอานาลโยวศรีดุมวงศ์เนาะค่ะอีก300 บาทค่ะแม่ชีเสียนแสงเท้าค่ะอันนี้มาจากลัดคอค่ะอีก300 บาทค่ะแม่รัชดาพรบัวรพาบ้านน้อยนา300 บาทคุณยายเตียงมนทาค่ะอันนี้กับบ้านน้อยนาเนาะค่ะ300 บาทคุณยายทองดีบัวรพาบ้านน้อยนาอีก300 บาทค่ะคุณยายนีกล้วยแขกค่ะยายนีกล้วยแขกหน้าอ่ออีก300 บาทเนาะค่ะเนาะแม่นงจำปาสิมทางวังเดือค่ะอีก300 บาทแม่สุภาพแก่นศรียาค่ะจิตอาสาเนาะค่ะเนาะปูศาสตร์งามๆค่ะตั้งเทียนนี่กับฝีมือของแม่สุภาพค่ะบ้านบุงผักกาม300 บาทค่ะคุณยายภาพคิริชีค่ะทางกกซอเนาะค่ะอีก300 บาทคุณแม่สงวนเขียนสีออนค่ะอันนี้ก็300 บาทจากบ้านขอนแดงเนาะค่ะแม่ก๊อบบางจันค่ะอันนี้ก็กกซอเนาะค่ะ300 บาทแม่น้องดาวบัวบานบุตรกกซออีก300 บาทค่ะแม่อนงนิดสุนทรสารทูลหรือว่าแม่ตงผู้กระแตเนาะค่ะอีก300 บาทแม่นางคันพิทักษ์สริงคารทางบันเลิงเนาะค่ะ300 บาทแม่สุภาพค่ะพิซซ่าตลาดหลักตลาดหน้าหลักเนาะค่ะอีก300 บาทแม่สำลีสีสะอาดเนาะค่ะเนาะอันนี้300 บาทค่ะคุณแม่คำพันธ์พิมพ์จงค่ะอันนี้300 บาทเนาะค่ะแม่สุดท้ายสุขสมบูรณ์เหนือปักเป่งเนาะค่ะอันนี้300 บาทค่ะได้ยินเนาะค่ะบ่มาร่วมบุญน้ำกันบ่จ้าแม่ทองศรีเพ่งธรรมแม่ทองศรีเพ่งธรรมเนาะค่ะเนาะเหนือปากเป่งโอ้แม่คุณยายค่ะมา1 เส้น100 บาทค่ะได้ขึ้นสวรรค์น้ำกันเนาะค่ะแม่ครูเด้อเนี่ยไอ้ข้าวเปล่าลอยฟ้าจ้าเราจะที่ดินเราซื้อไว้แล้วก็เหลือแต่พิธีการโอนก็ช่วย1 เส้น 1 สาย100 บาทเขียนชื่อด้วยที่ดินตารางวาละ10 บาทถูกแสนถูกนะตารางวาละ10 บาทแม่บุญศรีทวิลาได้กี่ตารางวาแล้วจ้ายังอีกคนละ10 ตารางวานะโยมนะ10 ตารางวาเราบุกเบิกมาตั้งแต่ทีแรกบุกเบิกมาตั้งแต่ซื้อที่ดินตั้งแต่ทางเข้าทางนี้ของคุณยายเพลินเนี่ยรวมแล้วก็8 ล้านถมอีกก็อันนี้ก็ผ่านพ้นมาป๊อกคอนมาจากบ้านโพนสว่างตำบลนาดอกคำอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนำมาแล้วพระหมดสิทธิ์เนี่ยตอนพระอยู่ทำไมไม่มาอ้าวปอกยังไม่คอนเลยนะเอามาให้พ่อใหญ่หน่อย1 ถุงเอาไว้กินแล้วจะหนุ่มนะกินไปด้วยฟังธรรมไปด้วยกินไปด้วยฟังธรรมไปด้วยเนี่ยป๊อกคอนดูหนังไปด้วยอะไรชื่ออะไรนามเด้อแม่คุณแม่อะไรนะแม่หมออะไรแม่หมอวิไลตาบ้านศรีมะเรืองน้องสาวแม่ครูอะไรนะมวลเนาะสมัยก่อนมาวัดปฏิบัติธรรมดีพามาทั้งบ้านได้นำน้ำมาถวาย30แม่เนาะ32 แพ็คลงด้วยได้อ่านอนุโมทนาทานน้ำได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีไปอยู่แห่งหนตำบลใดก็ไม่อึดไม่อยากน้ำแต่น้ำไม่ต้องเยอะเหมือนไอ้ส่งข้าเด้อเอาพอดีพองามน้ำห้วยน้ำหนองน้ำคลองน้ำบึงน้ำเลยก็เราไปลองน้ำใจคุณแม่แม่นุยกระเป๋าอย่าไปวางทางยางมาวางตรงนี้ไปวางตรงนี้ข้างในเนี่ยมันเป็นทางยางเขาย่างออกวางนี่เลยวางนี่เลยแม่มาแล้วคืนนี้อยู่นี่แหละ
พ่อใหญ่ลงทานวัดถ้ำผาใหญ่ตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่ทีมงานวัดถ้ำผาใหญ่ก็พากันมาเด้ออาจารย์สุพิษมาเทศค่ำคืนนี้มีอาจารย์บัวเรียนพุทธสโลหลวงพ่อมินมาวิสารโทอาจารย์โรฤทธิ์อุปรกิโตแล้วก็อาจารย์พระครูเจริญสารธรรมอาจารย์ตุพิลกิตาธรรมโมอาจารย์มหาสุริยาอาจารย์ดรแอลอาจารย์สมศักดิ์จากมหาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยจากมหามกุฏราชวิทยาลัยก็ครูบาอาจารย์ได้มาปรารภเทศสอดแจ้งให้กับญาติโยมได้ฟังกันในค่ำคืนนี้แล้วก็ถ่ายทอดสดตอนนี้ถ่ายทอดสดดูกล้องพ่อใหญ่อุ้ยพูดไปดูกล้องไปด้วยกล้องเลยนะยิ้มเห็นฟันเปล่าล่ะ1 เส้น 1 สาย 100 บาทคุณแม่เด้อคุณแม่สีมุนเรืองเอาคนละเส้นจ้าเนี่ยพระป่าสวรรค์คนละเส้นขึ้นไปสวยงามเกิดชาตินี้ก็งามเกิดชาติหน้าก็จะได้บุสวงสวรรค์มีวิมานเป็นของตัวเองพระป่าจะลอยขึ้นฟ้าเห็นไหมข้างบนมีพระพุทธรูปด้วยนะพระพุทธรูปองค์ปฐมโยมนั่งสง่างามอยู่ข้างบนเอากี่เส้นน่ะได้2 เส้นเนาะทีมงานคุณแม่เอาน้ำมาถวาย2 เส้น 2 สาย 200 บาทหุยตีคล้องให้แน่หุยหลับแล้วป่ะพ่อใหญ่ตีคล้องหุยหุยยายตีหน่อยตีดังๆเทวดาจะสามโมทนาลงทานบ้านทรัพย์เจริญมาแล้วตำส้มนี่แซ่บเด้อทรัพย์เจริญลงทานวัดป่าโนนแดงหมดหรือยังวัดป่าโนนแดงหมดหรือยังยกมือด้วยแล้วป่าโนนแดงหมดหรือยังจ๊ะลงทานแม่บัวน้ำห้วยมีกล้วยทอดกล้วย2 รายการลงทานน้ำห้วยมีกล้วยทอดแล้วกล้วยสาธุมาแล้ว3 พี่น้องแม่สมัครแม่บัวลำอะไรนะแม่อะไรนะอุไรวันนามวงใส่เสื้อเหลืองๆนี่มาจากวัดไหนเนาะเนี่ยวัดศรีนวงศ์ป่ะผู้ใหญ่อะผู้ใหญ่อุ้ยพ่อใหญ่จอยไปใส่น่ะเห็นเดือนไม่ออกไงไปแล้วพ่อใหญ่จอยหายตัวเราไปเดินข้างหลังป่ะสาธุใครขับรถมาส่งแกงน้ำแม่ฮ้อนกินข้าวก่อนนะแม่เด้อกินข้าวก่อนคุณแม่มาจากศรีบุญเรืองกินโรงทานก่อนเด้อเอาน้ำใส่ถังด้วยเอาน้ำใส่ถังไว้โจ้ใส่ถังใส่ถังอ่านรายชื่อหมดแล้วยังน่ะรายชื่ออ่านรายชื่ออีกแม่บัวน้ำห้วยกองทุน300 บาทเนาะแสลม200เอาฝากมาสาธุมาทางนี้มาเอกมาทางนี้มาโจ้น้ำปนะเรามาแล้วเด้ออาจารย์สิริยุทธน้ำปนะมาแล้วสั่งอะไรกินพิซซ่าป่ะข้าวหลามมาจะเอาไปไว้ตรงนู้นเดี๋ยวจะปนกับโยม300โอ้นี่นะเงินทองไหลมาเทมาขออาจารย์ป่ะ
วิธีประมาณเด็กแสดงก็4 โมงกว่าแล้วก็พิธีเปิดก็6 โมงร้องเพลงชาติแล้วก็ว่าไปเลยยาวถึงซอดแจ้ง คุณยายแม่อันนี้แม่อะไรแม่ไขหยิบย่ามให้หน่อยสีนั่นน่ะระวังแมงป่องตอดนะยังไม่ลืมแม่ลำเดือนพักมีพี่ไอโทรศัพท์ออกมาด้วยอาจารย์พระครูประหลัดนรงค์ฤทธิ์อุปราชกิจโตเด้อฉันข้าวหรือยังนอมาคุณแม่อะไรนะคุณแม่อะไรเนาะอย่าไม้ลอยก่อนอุ้ยถือไม้นี่ก่อนนะโลคุณแม่อะไรนะแม่ศักดิ์บ้านฟากเลยบ้านลุ่ม1 เส้น 1 สาย100 บาทใส่นี่เลยใส่ไหนอะลุงใส่นี่ป่ะผ้าป่าลอยฟ้าเอาพ่อใหญ่หน่อยมัดให้หน่อยนะมัดให้เนี่ยมัดให้ยายหน่อยโจ้น้ำปะนะเอาไปให้พ่อใหญ่จอยนะพ่อใหญ่จอยสูงหน่อยดึงกลับมานิดนึงมาแม่ใหญ่หน่วยคุณยายหน่วย1 เส้น 1 สาย100 บาทหุยมายายเพลินพรหมติธานนท์ฟังไหมวะฟังไหมยายเพลินเอ้ยหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยดูแม่หมอนอนทำไมเดินอย่างนั้นเดินในซื้อที่ดินไปนู่นไปซื้อหลวงตาดำประกาศหาหลวงตาดำไปแล้วหลวงตาดำประจำที่เด้อมาเขียนรายชื่อหน่อยมายายหนุ่ยฝากเลย100คุณยายอะไรเนี่ยยายศักดิ์100โอ้อันนี้เอามาซื้อที่ดินแม่เอี้ยงไปไหนนะไม่เอี้ยงไม่เอี้ยงมาเขียนได้นะไม่เอี้ยงแล้วก่อนกบไม่น้อมมาเขียนอะไรที่ดินคุณซื้อที่ดินเนี่ยมาค่อยๆเดินมาแม่บุญศรีได้เวลาซื้อที่ดิน10 ตารางวา100 บาทมีให้ได้แต่แปลงใหม่นะแปลงใหม่ก็จานขาย3 ล้านนั่นน่ะตัดหญ้าแห้งๆนะบุญใดกุศลใดเนาะนี่แหละศูนย์กลางพ่อใหญ่หน่อยพ่อใหญ่จอยศูนย์กลางพุทธศาสนาอยู่ที่วังสะพุงถ้าได้แปลงนี้เพื่อจะสร้างพระสูง30 เมตรหันหน้าไปนู้นทิศตะวันออกเปลี่ยนทิศทางลานธรรมใหม่เปลี่ยนจากนี่มานี่จะเปลี่ยนจากนี่ไปนู่นคือป่ะเนี่ยพระอยู่ข้างหลังเนี่ยหรือหลังคาออกมันก็ตั้งพึ่งบึงคุณยายเลยน่ะยายศักดิ์บ้านลุ่มซื้อที่ดิน1 ตาราง10 ตารางวา100 บาทแม่ศักดิ์บ้านลุ่มอันนี้แม่หน่วยบ้านอะไรบ้านนวลฟากเลยยายเสาให้มาว่ะไปอยู่บ้านเราแก่เครียดอาจารย์ว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวดึงถ้วยก๋วยเตี๋ยวออกยายหน่วยยายเสาเอ้ยมาเอาก๋วยเตี๋ยวประมาณ3 เจ้าวันเนี้ยก๋วยเตี๋ยวหลายตำส้มกับแซ่บเราเครียดได้ยังเนาะเอาไป
พ่อใหญ่จอยเอาอีกสักหน่อยว่าวไปอ่านเนี่ยดูป้ายแล้วก็ว่าวไปสัก ครับอ้าวหลังจากหลวงพ่อเฮาได้ประชาสัมพันธ์นะย่ายหน่ยกำลังซื้อที่ดินพี่น้องกะโมทนานำเล่าจักหน่อยเนาะย่ายหน่ยเนาะพี่น้องเฮาทุกท่านทุกคนเด้อสิมาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนะเป็นหม่องศูนย์รวมนะครับร่วมนำจิตนำใจของญาติพี่น้องญาติธรรมทุกท่านทุกคนทุกหม่องทุกแก่นะครับบ่ว่าจะเป็นอำเภอใดตำบลใดจังหวัดใดก็ดีนะครับที่พี่น้องญาติธรรมได้ยินได้ฟังก็ดีนะครับมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งนะครับหลักๆก็คือมื้อสำคัญก็คือมื้องานนะครับเฉลิมพระเกียรตินะครับงานของพ่อหลวงของเฮานะครับวันที่4ที่5นะครับทางวัดศรีอุดมวงศ์เฮากะเป็นศูนย์รวมนะครับน้ำจิตน้ำใจของพี่ของน้องงานปฏิบัติธรรมปฏิบัติกรรมนำนะครับระหว่างวันที่1-10นะครับท่านว่าพุทธศักราช2568นะครับพระครูอุดมวนานุวัตรนะครับเจ้าวาดวัดศรีอุดมวงศ์นะครับได้ร่วมร้อมนำใจของญาติของโยมให้เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีที่งามนะครับในจังหวัดเลยเฮากะหรือจังหวัดใกล้ชิดติดกันนะครับมาว่าพี่น้องที่เป็นคนยากคนจนคนห่างคนมีนะครับพระครูกะน้อมรับของพี่เข้าน้องหรือเป็นเสาหลักให้พี่ให้น้องอยากจะทำเข้านะครับทุกท่านทุกคนได้พาเหตุพาธรรมประจำนะครับในวันที่4ที่5วันของพอของชาตินะครับเป็นแล้วก็รวบรวมนะครับน้ำจิตน้ำใจของพี่ของน้องคนละ100 200คนละ10คนละ20นะครับเพื่อนะครับซื้อธรณีสงฆ์นะครับก็เลยประชาสัมพันธ์ไปยังพี่ยังน้องเนาะหลายท่านหลายคนที่รับฟังอยู่ตั้งบ้านก็ดียังมีโอกาสนะเอิ้นพี่เอิ้นน้องชวนพี่ชวนน้องมานะครับรวมทำกิจกรรมน้ำกันมื้อแรงนะครับบ่ว่าจะเป็นอำเภอใดจังหวัดใดก็ดีนะครับหน่วยงานทั้งราชการก็ดีนะครับพุทธศาสนิกชนก็ดีนะครับมารวบรวมกันนะครับเพื่อเป็นทากุราชสุขสนนะครับเพื่อให้พี่ให้น้องเฮามีความสุขความเจริญนะครับพี่น้องบ่มีความสามารถที่เดินทางมาได้นะครับก็เลยบอกพี่บอกน้องนะครับคนละเล็กละน้อยรวบรวมปัจจัยใจต่างๆนะครับเพื่อซื้อที่ดินนะครับเป็นธรณีสงฆ์นะครับพี่น้องญาติธรรมของเฮาบ่สามารถที่เดินทางมารวมบุญรวมงานได้นะครับก็โอนมาได้นะครับพี่น้องคนละเล็กละน้อยก็ได้นะครับบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับหมายเลขกะ4031963777นะครับธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับของพระครูอุดมวนานุวัตร
ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะ0898404968นี่เป็นเบอร์โทรนะครับพี่น้องสำหรับเลขบัญชีธนาคารกรุงไทยย้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อพี่น้องที่ฟังบ่ท่านหรือจำบ่แม่นนะครับก็เลยย้ำอีกทีหนึ่งเพื่อพี่น้องหากินไฟบ่ท่านนะครับ403-1963-777นะครับ403-1963-777ธนาคารกรุงไทยนะครับวัดศรีอุดมวงศ์นะครับพี่น้องเฮาทุกท่านทุกคนเนาะก็ก็เลยประชาสัมพันธ์ไปให้พี่น้องเพื่อมื้อแลงมารวมกันนะช่วงนี้คณะกรรมการเฮาก็รอรับพี่น้องอยู่เนาะอากาศนะครับบรรยากาศทางวัดศรีอุดมวงศ์เข้าช่วงนี้ชดชื่นนะครับมีลมโปรยๆจักเล็กจักน้อยนะครับกะบ่หนาวบ่ฮ้อนนะครับพอดำพอดีเนาะน้องลุงกินข้าวเจียงเท่ากันเนาะเอาจักหน่อยจังพอกับไอ้ลุงเล่า10ประชาสัมพันธ์และซื้อและน้ำพี่น้องพ่อกับผู้ขาจักเล็งจักวางจักข้าวพระครูอุดมวนารวัตรให้โอกาสเนาะก็เลยประชาสัมพันธ์ซอยกันนะครับคุณยายกินข้าวแล้วเนาะกินแจ่วบอมหันบ่อันใดบ่เนาะบัดอันใดแต่ตัวเขมิ้น คุณแม่บุญมีท่องปันบ้านโคกผงนะ300 บาทคุณแม่จอมศรีท่องปันโคกผง300 บาทคุณแม่ไม่อุ่นแก้วนะครับโคกผง300 บาทแม่วัฒนาบ้านปากห้วยนะครับ300 บาทคุณแม่กันสวนชนนะครับศรีสงคราม200 บาทคุณแม่สุวิมลพ้นซานะครับอุดมศักดิ์200 บาทแม่ละม่อมอ่อนจันทร์นะครับ100 บาทแม่อ่อนตาเพชรราชา100 บาทแม่จำเนียงเนาะที่ดินนั่นดินดำเนาะ100 บาทคุณครูนายนาวิเชียนทองโรงเรียนท่อวอ3อนุบาล200 บาทคุณแม่ท่องเสียนวรรณขวามบ้านหน้าดอกค่ำ100 บาทแม่จัดสุริมงคลหน้าดอกค่ำ100 บาทคุณพ่อประสิทธิ์วงศาพรมผาใหญ่100 บาทพ่อจอยผาใหญ่100 บาทคุณเมยุพินริมเจริญพร้อมครอบครัว500 บาทพร้อมโรงท่านพร้อมเนาะแม่วิไลตาจิริบุรี
ศรีบุรี200 บาท วัดศรีบุญเรืองน้ำเดิม32 แพ็คแม่สมใจอินทชัย100 บาทเนาะอันนี้คือพี่น้องกำลังจะย่อยกันมาเนาะแล้วตัวผู้ใดบันคืองามแต่บ่ฮู้เนาะแต่เบียนมึงเลยดอกเนาะบนกรุงเทพเนาะโอ้มึงเลยอ๋อพอสิทธิ์เอาไปจอดไว้พุ่นเด้อรถตู้เอาของลงเบิดไปจอดน้ำพอสิทธิ์วงศาพรหมคอยพุ่นน่ะน้ำกันพุ่นละอยากกินข้าวบ่มีข้าวให้กินมีน้ำให้กินบ่ต้องห่วงมีกาแฟให้กินทีมงานโอ้จอดทั้งหลังก็ได้เนาะสิกลับเมื่อไหร่อยู่บ่โอ้จะมาไหมกินข้าวซะก่อนพุ่นน่ะของกินของอยากเข้าเยอะแยะเอาพระรำโอ้พระรำผมมาตอนไหนบ่าเชิญมาพี่ก่อนโอ้พอดีพระรำเชิญทั้งพี่น้องลุงกำลังกินข้าวอยู่ไม่แพ้วเนาะไม่แพ้วเนาะจำได้อยู่ตะกี้ไม่แพ้วงามกุกนี่เนาะไม่แพ้วบ้านปากปวนเนาะพอดีให้พ่ออุ้ยพักผ่อนสักหน่อยก็เลยไม่หยาดไม่พ่ออุ้ยแต่นี่พ่อครูอุดมก็เลยว่างไม่ให้น้องลุงกะไปกินข้าวจักหน่อยก็เลยพอดีพอลำมาเอาทักทายพี่น้องแต่ก่อนจังกินข้าวกินปลาโอ้ยบ้านกินเท่าไม่แห้งบ้านว่าแล้วว่าดีเนาะพ่ออุ้ยเสียวแหล่อยู่บ่เอาแหล่จังหน่อยเนาะโอ้ยใจแน่ละเนาะพ่ออุ้ยเนาะเอาสิได้อยู่ให้พ่อลำกินข้าวกินน้ำเจ้าก่อนเจ้าไม่แห้งเจ้าก่อนนั่งเจ้าก่อนพ่อลำเมืองหันอ่านให้เพิ่นหน้าหนึ่งละเนาะอ่านหน้าสำรองไปแล้วน้องลุงเด้อจำไปเด้อกาไปเนาะไม่แพ้วกินข้าวไปกินแค่วเนาะจะกินหลายต่อมันจะอ้วนมันจะอ้วนมันจะบ่งามเนาะเราคือเก่าเดี๋ยวคงบ่กินข้าวเนาะกินแต่เครื่องดื่มเครื่องดื่มโอ้ยกันไม่แพ้วอยู่ก็จะอยู่เพื่อนล่ะเนาะพี่น้องมาถามเนาะพี่น้องก็มีของจงรวยบอกเอาว่างไปนะมูนั่นกับของจงรวยอยู่แต่ว่าแลกเปลี่ยนกันมีแนวแลกเปลี่ยนเนาะพอพูดเนาะ เป็นเสียนะครับเป็นใบที่ดินนะครับกับพี่น้องเฮาต้องการแนวใดบอกคนเด้อใบโฉนดที่ดินหรือเสียไปนุงหรือใจผ้าถุงไปนุงผ้าแพงงามไปนุงไปเบียงไปมัดเอวก็ได้เนาะได้คือเก่าเนาะเฮ็ดเองบ่นี่โอ้อันขั้นพ่อโอ้ยเขียนฝ่ายให้ดีเด้อ ว่าโอ้ยมันบ่ปานใดแล้วบ่งามปานใดแล้วมันต้องซอยกันเด้เนาะ2 พลังบวกพี่น้อง
โอ้ยงามเนาะผ้าตัวนี้เนาะมันมาถึกใจเขาแม่บ้านมาแล้วกี้เขาอยู่จะกี้เขาแต่แซ่บไหมให้เจ้ามักใหม่บ่ มักคนนี้เนาะบ่เป็นหยังบ่ให้หยาบบันนั้นดอกฮะงามเนาะบ่งามแต่ผ้าเด้บัลลัดเนาะคนก็งามเนาะปุ้ยเนาะ อ้าวผู้ชายบ่บ่ยองกี่เทียมบ่โอ้ยบ่ตำบักฮงจะยันนี่เด้อให้เราเผ็ดเด้อให้เราเข้มแล้วจังเว้าดีนำ อย่าใส่ชูรสหลายเด้อล่ะก็ตำบักฮงก็ได้แล้วกินก็ได้โอ้ยให้มันเผ็ดหลายๆรสบ่หวาน ดาลัมพระครูดมพูดอะไรบอกอะไรน้ำแร่เด้อน้ำแร่เด้อดิน้ำแร่มียาพร้อมดิใส่ยาโอ้พี่น้องมีน้ำแร่พร้อมเด้อผู้ใดบ่แข็งแรงมากินยาพระครูดมเฮาเนาะพอลำเอาเครื่องนึงเลยเด้อฮะหมอกินแล้ว2 ปันแล้วพอลำ2 ปันแล้วมีแห้งช่องแล้ว สมควรบ่มากบ่ได้เลยพวกครูมันจมหายเนาะเอาเชิญพอลำยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนคนยิ่งรักยิ่งเห่อจักทะนงตนยิ่งมัวหมองยิ่งอ่อนน้อมถ่อมตนคนยิ่งมองยิ่งจองหองถูกเหยียบย่ำให้ต่ำลงยิ่งเย่อหยิ่งอวดกลัวตัวกลัวน้อยหน้ายิ่งจะพาไกลห่างทางกุศลยิ่งพูดมากพั่มมากอยากเกินคนยิ่งพาตนหม่นไม่ไร้คนชมนะครับพี่น้องมาอีกแล้ว3 ตัวอีไม่ใหญ่หักฝดใหม่ตีไว้กับบอฟังนะครับพี่น้องก่อนอื่นนะครับขอกราบนมัสการนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระในสถานลานธรรมเนาะกราบนมัสการท่านพระอาจารย์สวัสดิ์หรือท่านพระครูดมวรานุวัฒน์นะครับถือว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ผมลูกพี่ผมนะครับพี่น้อง ในส่วนคลื่นสถานีต่างๆก็ต้องอาศัยท่านพระครูเพิ่นนะครับไปประชุมไปยังก็ไปนำกันนะครับพี่น้องนับว่ามื้อนี้บุญหลายสายยาวนะครับได้มีโอกาสมาพ่อกับพี่กับน้องขอกราบสบายดีนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับที่ติดตามรับฟังนะครับทางบ้านเนาะหรือพี่น้องที่ติดตามรับฟังทางออนไลน์ทั่วโลกนะครับพี่โลกทั่วโลกฮะโอ้พ่อใหญ่ลำครับนี่แหละพ่อใหญ่ลำพ่อใหญ่ลำตัวนี้บิ๊บเลยเนี่ยครับหลายๆก็ได้พี่น้องหลายๆก็ได้เบิ่งแต่ว่าโอ้ยมื้อนี้บ่ได้เอาเศร้ามานำเด็ดแล้วเนาะ ครับพี่น้องมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่เนาะหาท่านว่ามหาราชเป็นวันดินโลกนะครับพี่น้องเป็นวันที่เฮานะครับเทิดทูนนะครับองค์สมเด็จพระบาทพระเจ้าอยู่หัว
หรือพระบรมสารีวงศ์นะครับทุกพระองค์นะครับพี่น้องของเฮาประเทศไทยเฮานะครับถือว่าศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับของพี่น้องชาวไทยเฮาเนาะสยามเมืองยิ้มเป็นว่าไปอยู่ไสก็คือเก่านะครับพี่น้องคนไทยมีแต่ผู้ฮักผู้หอมยิ้มแย้มแจ่มใสไปมาหาสู่การติดต่อคบค้าสมาคมดีบัดนะครับพี่น้องไทยเฮานะครับสยามเมืองยิ้มเนาะมื้อนี้เป็นมื้อสำคัญนะครับวันรวมใจของพี่น้องชาวพุทธพี่น้องชาวไทยทุกท่านทุกคนมาแสดงออกถึงความจงรักภักดีนะครับต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับเป็นสิ่งสำคัญของพี่น้องคนไทยเฮานะครับทุกคนเนาะเทิดทูนไว้ได้หลายต่อนะครับพี่น้องเมื่อนี้ได้บุญหลายต่อได้บุญหลายทอดมารวมโมทนาบุญมารวมโมทนาทานเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับอุดหนุนจุนเจือนะครับบำรุงพระพุทธศาสนาและพัฒนาสังคมนะครับพี่น้องพุทธศาสนาเฮาบ่มีงบประมาณนี่พี่น้องมีน้อยๆพอได้ท่าใส่บือนอสิเฮ็ดหยังก็บ่ได้ตอนนั้นก็อาศัยแรงศรัทธาแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่จากพ่อตู่แม่โซนแม่ป้าพ่อลุงน้องนุ่งเบิดสู่ขู่สู่คนนะครับมาซอยตุ่มซอยห้อมปัจจัยผู้ละเล็กผู้ละน้อยบ่หาจะหลายดอกพี่น้องเบิ่งแล้วขันเจ้าพญาจ้อยเพิ่นออกเป็นหมื่นจังสิก็อย่าไปออกน้ำเพิ่นออกซ้ำเฮามีพี่น้องมันสิบ่ได้เป็นทุกข์เฮามีหน่อยเฮาก็ออกหน่อยเบิ่งปวกมันเฮ็ดโพ่นมันบ่ได้เอาตัวละหลายก้อนได้พี่น้องเอาน้อยๆเห็นบ่เฮ็ดโพ่นได้บักใหญ่ปานภูเขาพุ่นก็มีลังหม่องลังบอนนั่นเพิ่นถึงว่าเนาะสะสมไว้พี่น้องสะสมไว้สะสมบุญเป็นทุนค่าความตายมาบ่หวาดวันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยบ่นางเศร้านางสันยามมีแต่ยิ้มจุดปุ้ยยามที่ยุ่ยก็สู้ขุมเพิ่นว่าคนของเฮาแม่นสิหัวสิยุ่มมีมั่งสินทรัพย์บัดถึงข้าวมวยมับกับปล่อยป่าล่าลากเพิ่นว่ามียศถาบรรดาสร้างบริเวณแหงแฮตายแล้วเป็นจังได๋ล่ะพี่น้องแข็งแกแดเอาไปนำบ่ได้เพราะก่อนกี่ไก่ขังเพิ่นว่านั่นแม่นปัญญังนะครับพี่น้องครูบาอาจารย์เพิ่นบอกไว้นะฉะนั้นเฮาจะได้ติดไม้ติดมือไปนำก็คือบุญนะครับบุญขับบุญสู้บุญอยู่บุญทรงนะพี่น้องเฮ็ดไว้บ่มีไผญาติได้พี่น้องบุญผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นได้นะบุญนี่เป็นความดีอันยิ่งใหญ่เพิ่นว่าผู้ใดทำผู้นั้นได้ผู้ใดขาดก็อย่าหวังผู้มีใจต่อตั้งตกแต่งสังฆทานบ่ว่าข้าวหรือหวานบ่ว่าเข้มหรือสมบุญที่พระเฮาม่อมวัตวนพ้นจากฟังเพิ่นว่าพี่น้องมีเท่านั้นนะครับคนเฮานะครับการเกิดแก่เจ็บตายถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะเฒ่ามากก็อยู่บ่ได้ดอกพี่น้องอย่าไปคิดว่าเจ้าของสิรอสิเท่ไปตลอดบ่มีพี่น้องสังขารมันไปแต่ละมือก็ไปกระแสน้ำไม่คอยท่าวันเวลาไม่คอยใครเพิ่นว่าสันใดก็ฉันนั่นเฮารีบเฮ็ดไว้พี่น้องทำไว้เนาะสะสมไว้เท่าละเล็กเท่าละน้อยคือจังฝนตกลิ้นนี่ล่ะพี่น้องลิ้นบ่เศร้าก็เต็มองค์ปูนองค์มังกรน้ำไห้น้ำผู้เห็นบ่นั่นบุญนี่คือกันนะครับพี่น้องคือกันเนาะผู้ใดก็แสวงหาผู้ใดก็อยากได้แต่ว่าผู้ลังคนก็อยากได้อยู่แต่ว่าหักจักจีวางใดพี่น้องซ้ำไปขอเลขนี่ละมันก็บ่ได้พี่น้องได้ก็ได้น้อยๆหมู่เพิ่นเอิ้นโอ้ยปากเปียกเบิดก็บ่ฮู้ซ่าแล้วสิไปเฮ็ดมาหลายเลยล่ะเพิ่นว่าผู้ใดเพิ่นเว้ามันบ่หลายนะครับบ่มีพ่อนะครับต่อเติมไปเรื่อยๆเนาะในการทำบุญทำทานเพื่อได้นำมาปฏิสังขรณ์นะครับวัดว่าอาราม
พัฒนาวัดว่าอารามให้เจริญคูโลกเนาะโลกเข้ามันไปไวพี่น้องเดี๋ยวนี้ความเจริญโลกสังคมออนไลน์บ่ว่ามีหยังพี่น้องการบ้านการเมืองการอีหยังต่างๆนะครับก็มีผลดีทั้งบ่ดีคือกันล่ะพี่น้องคันคิดไปทางสแกมเมอร์มันก็ว่าไปทางบ่ดีมันก็ไปได้เร็วนะครับคันเว้าทางดีนะครับในสังคมโลกโซเชียลเนาะเดี๋ยวนี้บ่ว่าเด็กเล็กเด็กน้อยเขาฮู้จักเบิดนะครับการบ้านการเมืองการพัฒนาเด็กน้อยม.1 ม.2 ม.3 บางเทื่อบางคนนี่ฮู้จักดีกว่าผู้ใหญ่นะครับนั่นแหละคือสังคมออนไลน์มันทำให้สังคมไทยเฮาได้ฮู้จักนะครับในการบริหารประเทศนักการเมืองนี่ไปยากนะพี่น้องไปยากเพราะว่าเด็กน้อยฮู้ท่านเบิดซุมื้อนี่จักมันสิดีหรือมันสิเลวก็เบิ่งไปนะครับเบิ่งไปนะครับพี่น้องบ่อยากเว้าบ่อยากฟังปวดหัวเนาะเบิ่งย้ำได้ บ่ไปบ่มานะครับบ่ขึ้นบ่เกินการเมืองไทยเฮาก็ได้เนาะฉะนั้นเฮาก็ซอยกันมีเท่านี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดบุญไหวกันบุญค่ำบุญสู้บุญอยู่บุญทรงเฮาก็สิมีอานิสงส์นะครับอานิสงส์หรือว่าบารมีนะครับบารมีบุญบารมีธรรมขึ้นอยู่กับเฮาเฮ็ดไว้พี่น้องจะว่าพวกผู้ขาพญาจอยพญาล่ำพญาวีกระสู่กันมายุ่งสิล่ะพี่น้องบุญทุกมองพวกนี้บุญบ่หลอว่าจะได้ยินข่าวไปกันพี่น้องบ่ได้ทานแนวหนึ่งกับทานแนวหนึ่งแต่ว่าก็คิดว่าสิพ่อได้ปนได้เจียวอยู่ดอกนอผู้อีเนาะว่างเสือกับสิบ่ได้ออมนะบ่เนาะเฮ็ดไว้ก็ว่าแม่นไข่เติบยุ่นล่ะพี่น้องมองได้ก็ไปเฮ็ดน้ำเพิ่นมืออื่นเนี่ยก็คงสิไปพูดละมืออื่นก็แถวผู้อีหยังของวัดอาจารย์สมควรเนาะผู้อย่างทั้งปากส้มทั้งหน้าดวงเพิ่นก็ขอลงถอกลงท่านมาเพิ่นก็ย่องอยู่ดอกลงท่านข้าวผัดแซ่บว่าซั่นแม่ออกคือทอดหลายว่าซั่นเพิ่นว่าผู้ค้าก็ดีใจดอกพี่น้องคนเฮาเนาะมันก็ธรรมดามักย่องแน่คันเว้าพื้นนี่เว้าน้อยๆก็ได้ยินได้แม่เนี่ยนั่นละพี่น้องเอากลับมาซอยกันนะครับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับที่ติดตามรับฟังนะครับทางคืน101.5นะครับพี่น้องที่ฟังอยู่ทั้งบ้านเนาะมือแรงนะครับกลับมาตุ่มมาโฮมกันเนาะย่ำบเว้นกติว่าติดภาระไปเกี่ยวเข่าเกี่ยวน้ำกันกับบ่ได้ว่ากันนะครับพี่น้องบ่ได้ว่ากันเนาะเฮามีเบียกเป็นงานกับไปพ่อได้แบ่งเวลาได้กับแบ่งเข้ามานะครับมาร่วมมาจากแป๊บหนึ่งจังสี่ก็ดีพี่น้องมาแป๊บหนึ่งก็ได้แล้วบุญนะคือเฮาตั้งใจแล้วพี่น้องตั้งใจมาแต่บ้านบ่ทันได้เฮ็ดหยังก็สร้างออกมาแต่บ้านว่าสิมาทำบุญวัดศรีอุดมวงศ์เด้อมื้อนี้ว่าซั่นนาดได้แล้วพี่น้องได้บุญแล้วตั้งแต่ออกจากบ้านมาพุ่นล่ะกระดานี้พี่น้องหลายท่านหลายคนก็กำลังลังไหลกันเข้ามานะครับพี่น้องโดยสถานที่นี่สุดยอดนะครับสุดยอดสถานที่นะครับโดยเฉพาะลานประลัมพิธีนะครับทุกปีแล้วครับพี่น้องทุกปีคือกันกับพี่น้องเคยมาเคยพบเคยเห็นนะครับซึ่งหาผู้ใดจัดบ่ได้นะครับพี่น้องในจังหวัดเลยของเฮานะครับนอกจากหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัฒน์นะครับ
จัดทุกปีนะครับทุกปีนะครับพี่น้องจัดยิ่งใหญ่สับสมเกียรติสมศักดิ์ศรีโอ้ยไม่ใช่ให้ล่ำให้ดอกเนาะโอ้ยครับ โอ้ยพี่น้องมันคือใส่บักจำคักที่น้อบ้านนี้อยากฟังล่ำภาษาเพิ่นว่าบ่เป็นหยังนะครับ ธรรมดานะครับไทยแลนด์เฮานะครับสยามเมืองยิ้มเพิ่นว่าเสียงแค้นยังบ่สิ้นเสียงพิณยังดังมวลเพิ่นว่าขอเชิญชวนพี่น้องหันหน้าเพิ่งพระธรรมพุทธศักราชล่ำข้ามเขต 2,000 ปลายพี่น้องข้ามเขต 2,000 ปีโอ้ยเนาะเมียสิว่าจังไดเนาะบัดนี้เนาะพุ่นเราขายกับปันข้าวจีอยู่พุ่นโอ้ยเฮ้ยลำบ่มีแค้นกันซ้ำกันกันแล้วกับหมาแค้นขอเพิ่นว่าโอ้ยพระครู่ไปทางไหนเนาะอ้าวเดี๋ยวนี้ดีเกล่ำกำลังสิหาขี้มาล่ำหาบ่พอจักเทีย ท่านผู้ฟังกะเชียดีดีอยากได้ยินเสียงพ่อใหญ่ล่ำนี่คือสิมวนหลายว่าสันว่าเอาได้กินน้ำลงไปแล้วว่างไหนเอาเสียงสดโลดพอล่ำมันโลดสมให้กับซื้อเลย อ้าว เอาช่วงนี้ก็ถือว่าเสียงหายเพราะว่าดีเกตแต่ละนายบไดอยู่ในห้องทรงออกมาลั่นทำผู้จังหนึ่งก็ขาดน้ำผู้จังหนึ่งก็ขาดแค้น โอ้ยพ่อใหญ่หมอยแค้นเนี่ยยุคุมวัดเนี่ยได้ยินบ่เนาะพ่อใหญ่หมอยแค้นเด้อขันอยู่บ้านก็ได้ยินคุมวัดกะขอความอนุเคราะห์แน่พ่อใหญ่ล่ำล่อเจ้าอยู่ อ้าวบอกกันต่อไปขันนั่นมาไหลเพิ่นกะสีล่ำก่อนเด้ เอาสำหรับญาติพี่น้องเฮาก็ถือว่า
การให้เกียรติซึ่งกันและกันก็ว่าถือเป็นการน้อมรับในคุณของแต่ละคนแต่ละท่านคือบ่อยากขามบ่อยากเกินผู้ใดมาจากไสก็ถือว่าเฮ้าเว้าง่ายๆก็ถือว่าเป็นจิตอาสาพัฒนาด้านจิตใจให้เข้ากับสังคมแต่แฟนผู้ชมบ่เข้าใจกับหมอลำดอก มีแค้นก็อยากให้ลำบ่มีแค้นก็อยากให้ลำพอเงี้ยลำแล้วอันตู้บัดนี้เหลียวขึ้นได้เทิงฟ้า ป่าทั้งดินไว้โจงโปงอยู่เนาะเอาวางไหนคุณพอคิดได้ไปเป็นแล้วบ่คันคิดได้ไปเป็นละกะเอาเลยครับ เดี๋ยวรอเบิ่งจักหน่อยก่อน อ๋อ รอหลวงพ่อจักหน่อย โทรศัพท์ก็บ่ได้เอามาผู้ยังไม่ได้ลืมเพราะว่าขี้เพ่งขี้ล่ำแค้นมันมีอยู่แล้วอยู่ในโทรศัพท์มีอยู่แล้วแต่บ่ได้พกมาเนาะก็ต้องอาศัยทาง Google ก็ได้ทาง TikTok ก็ได้ คันซูเปอร์ยูเพิ่นก็เฮ็ดได้แล้ว ได้เบิดนะครับพี่น้องมีโทรศัพท์กดเข้าให้ก็ได้นะครับไล่คีย์บอร์ดของเบาอุบลหรือไล่แคนอุบลจังซี่ก็ได้ โทรศัพท์ผู้ใดก็เฮ็ดได้แม่นบ่ เฮ็ดได้เบิด เอาเดี๋ยวผมมีโทรศัพท์อนุเคราะห์ เอาครับเฮ็ดเอาเอง มาจอย จวนจ่อมอเข้ามาแล้วเด้อบัดนี้ เดี๋ยวให้พ่อจอยแล้วเบิ่งให้ โทรศัพท์มีแล้ว แต่บ่ทันได้มีเสียงแค้นขึ้นหมอลำเฮาบ่ทันได้กล้าลำเพราะไงลำเหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่คือเก่า จักสิว่าจังใดเนาะอีแม่หมอลำก็ต้องอาศัยแค้นตั้งแต่เขาเอาอันให้มันยีดใส่หูผมก้อนผมจะให้ดอก อันนี้ผมเว้าท่าเพราะว่าเวลาออกอากาศเพิ่นบ่อยากให้มันเงียบผู้หนึงบ่เว้าผู้หนึงก็เว้าผู้หนึงบ่เว้าผู้หนึงก็ไอมันใครอยู่หาให้มันเห็นซะก่อนหรือว่าโทรศัพท์ผมมันบ่มีเสียงพิ้นเสียงแค้น บางคนก็บ่เข้าใจได้ผู้อุ้ย ครับ ในการออกอากาศนะครับ อันเว้าก็จะแม่นเว้าโพดเว้าเพราะว่าท่านเว้า บัดขอรับประสานบัดนี้ ไปเว้าอยู่วัดไร่ศรีบดนะบนภูขาเศร้าบ่ได้นะครับ พี่น้องเพิ่นลิงสัญญาณเพิ่นไล่สดนะครับ เวลาเว้าเฮาก็ต้องเว้าไปตลอดผู้ละคนก็บ่เข้าใจเว้าก็เว้าโพดเว้าพ่อเพิ่นว่าสั่นเว้านำไหลไฟดับ พี่น้องทางบ้านนะครับเสร็จภารกิจแล้วก็ออกมานะครับออกมาประตูเมโสนพ่อใหญ่แม่ใหญ่คณะนี่พี่น้องญาติธรรมสาธุชนคนใจบุญกับกำลังนะครับทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับพี่น้องเฮาเข้ามาบ่ได้ขาดสายนะครับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญทุกทั่วสารทิศมาจากหลายหมู่บ้านมาจากหลายอำเภอมาจากหลายจังหวัดนะครับพี่น้องบุญแต่ละครั้งแต่ละบอนแต่ก็มีแต่หน้าเดิมๆล่ะพี่น้องสังเกตเบิ่งนะหน้าเดิมๆหน้าบุญบ่หลอนั่นล่ะผู้ใดเคยมาก็แม่นผู้นั่นล่ะพี่น้องได้มาพบมาพ้อมาทักทายกันมื้อนี้ก็พอล่ำพอจอยก็ได้มีโอกาสกับมาทุกนัดล่ะพี่น้องแต่ว่ามาทุกนัดแต่ว่าบางเทื่องานบางงานคือจังเพิ่นจ้าง
โฆษกหรือพิธีกรมาเนาะพ่ออุ้ยเนาะเฮาก็ได้เว้าแน่น้อยนึงนะครับก็บ่อยากรบกวนเพิ่นเพราะเพิ่นจ้างมาหลายแสนแล้วพี่น้องครับโดยเฉพาะทางดีเจทางอำเภออีหยังก็ล่ะคือวังงานฉลองโบสถ์นะครับกลับไปพ่อการประจำนั่นล่ะพี่น้องทีมงานนักเว้าหรือว่าขัดเว้าหยาบเนี่ยก็ซุ่มบักผักว่ายังไง ไปบรรลาดก็ไปเจอกันนะครับพี่น้องโคศพมาประจำทีมงานกับเครื่องเสียงเนาะในงานใหญ่ๆงานฉลองสมณศักดิ์งานฉลองโบสถ์ฉลองศาลาใหญ่นะครับที่ได้นำจากทีมงานดีเจนะครับทางจังหวัดพิจิตรได้มาดำเนินรายการเนาะก็บ่ได้ว่ากันนะครับพี่น้องเฮาก็ซอยกันคือเก่าเนาะผู้ละเล็กผู้ละน้อยเป็นการสนับสนุนนะครับส่งเสริมนะครับมนุษย์สัมพันธ์นะครับพี่น้องการเว้าการจาคือมีมนุษย์สัมพันธ์ต่อกันทักทายพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อตู่แม่โซนที่ได้มาร่วมโมทนาบุญโมทนาทานโอ้ยแม่ยายนั่นมาจากบ้านนี้อำเภอนั่นผู้ที่เคยเห็นหน้าเห็นตากันนะครับทักทายกันไปนั่นเอาบัดนี้สิบอกหมอลำกับแฟนผู้ชมเด้อพอยังอุ้ยมีอยู่โทรศัพท์แต่โทรศัพท์มาเห็นแล้วมันบ่หมุนเพราะว่าพอยังอุ้ยใส่เน็ตบ้านบ่ใส่เน็ตรายเดือนก็เลยบ่ได้โอ้ใส่เน็ตแบบประหยัดตัวนี้ครับใส่เน็ตบ้านปัจจุบันเปิดได้โอ้ยบ่ได้ละถ้าการออกมาบ้านมันบ่ได้พอจอยเฮ็ดแล้วมันบ่ได้จากนั้นกะพี่น้องเฮาสิว่าจังไดเนาะสิให้ขอโทษผลบ่เนาะ เอาฉะนั้นญาติพี่น้องเฮาผู้มาแต่มือเศร้าก็ดีได้มาสั่งลงทาน เป็นการเลี้ยงชีวิตของพระเจ้าพระสงฆ์หรือเลี้ยงชีวิตของสาธุชนคนดีทั้งหลายได้ร่วมกันบ่แม่นธรรมดาเด้พ่ออุ้ยว่าโรงทานนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องครับได้อานิสงส์หลายนะครับพี่น้องที่มาร่วมสมทบนะครับในโรงทานแบ่งเบาภาระทางโรงครัวกลางและก็มีกระจิตกระใจนะครับสละเป็นท่านให้กับพี่น้องญาติธรรมสาธุชนคนใจบุญเฮาได้อิ่มหนำสำราญกันนี่เบ้ยบารมีหลายพี่น้องได้บารมีหลายผู้ข้าก็ขออนุโมทนาสาธุการนำผมขอส่วนจังสี่ครับทุกคนมีใจดีเลิศประเสริฐยิ่งแต่ทุกคนสิเป็นเจ้าของลงท่านเบิดสุขคนบ่ได้ใดพรับครับขาดทุนทรัพย์ครับเพื่อสิไปหาซื้อวัตถุครับสีมาสั่งลงทานผู้เพิ่นสั่งลงทานบ่เป็นธรรมดานะครับ เงินทองกับพ่อได้ใส่อาจจะเหลือกินเหลือใส่กับแมนหรือบ่พ่อกับแมนแต่ว่าอยากสีมาสั่งมหาทานไว้ก่อนนี่ละบักค่าเถ่าค่าแก่บักค่าตายสิบ่ได้เดือดร้อนตอนท้ายขอเพิงบุญอันลงท่านนี่ละพอลำครับครับบารมีหลายนะครับพี่น้องถึงที่ไปอยู่ไสกับบริอึดบริยากพ่ออยากพ่อกินบริขาดแค้นคือผู้ขาเนี่ยผู้ขาดแค้นอยู่เดี๋ยวนี้เพราะว่าผู้ลังคนก็ไปคิดว่าโอ้ยจักสิได้บุญมองใดเพราะว่าภาษาเฮ็ดยังกินไปให้คนกินแล้ว
เบิดเงินซื่อๆว่าแต่เพิ่นว่ามันบ่แม่นเด้พี่น้องมันบ่แม่นให้คิดเบิ่งงานทุกงานเนาะพี่น้องลงทานเฮามารวมโมทนาบุญโมทนาทานนำกันนะครับบ่แม่นธรรมดาเนาะพวกที่มีจิตใจเป็นมีจิตเป็นสาธารณะนะครับบอกง่ายๆกล้าแจกกล้าทานซุ่มผู้มาเนี่ยคือกันละกล้ากิน กันลงท่านลงได้ขายดีเนี่ยพี่น้องเขาก็ดีใจดีใจว่าอาหารบ้านข้าวที่เฮาเฮ็ดมากโอ้ยคือสิถือปากถือข้อเพิ่นขายขาดเร็วทั้งสิ้นดีใจนะครับพี่น้องบ่ได้เสียใจเด้เพราะว่าถ้าขายดีก็คืออาหารแซ่บนะครับพี่น้องโรงทานเฮาบ่ได้บังคับกันเนาะมีขายไปแจกไปเบิดแล้วก็แล้วโรงทานใหม่ก็มาเสียบแทนพี่น้องมันเป็นจังซั่นในเรื่องของโรงทานเนาะเบิ่งทางวัดถ้ำผาใหญ่ที่ผ่านมาบุญกฐินพี่น้องประลับพิธีโรงทานนี่ประมาณ200 กว่าซ่องยังบ่พอนะครับพี่น้องยังบ่พอโอ้ยผู้ขามาคิดเบิ่งนักบุญนี่ก็หลายคักหลายแน่นะครับผู้อยากกินอยากทานนะครับผู้อยากเฮ็ดเนาะผู้อยากกินนี่มันหลายดอกแต่ผู้อยากเฮ็ดนี่บ่กะบ่ปานใดแต่ว่าก็ถือว่าหลายอยู่พี่น้องถือว่าหลายเนาะพี่น้องสาธุชนคนใจบุญมารวมสละเป็นทานในโรงทานนะครับทุกนัดนะครับที่ผ่านมาเนาะทางศรีอุดมวงศ์คือกันนะครับพี่น้องจากหลายหมู่บ้านหลายตำบลหลายอำเภอมาร่วมกันเก่าก็เป็นหลายโรงคือเก่าแหละพี่น้องหลายโรงคือเก่ามารวมไม่รวมมือนี่แหละพี่น้องบุญเฮากันมีมาย้ำมาแย้มก็เป็นบุญน้อยบุญบ่ใหญ่พี่น้องกันบ่มีแขกมีคนสาธุชนคนใจบุญมาบ่หลายก็เป็นบุญน้อยกันว่ากันแน่ซ้ำหนึ่งก็เป็นบุญกลางเนาะขัดมากันหลายๆจังสิปาดเป็นมหาบุญได้แม่มหาบุญคือจังบุญกฐินนี่มากันคักๆนี่ครับมหากฐินแหละเพิ่นว่าเนาะพี่น้องลำบ่ได้มันโมไม่ขี้มันเสียงมันจะไปเตลิดเตลอเอาโทรศัพท์ผู้เจ้าผู้อื่นมันมีเบิดอยู่น้ำของผู้ใดก็มีเบิดว่าแต่ผู้ใดมีไวไฟเนาะกับของพวกอุ้ยเราใส่ไวไฟบ้านมันบ่ได้เนาะทุกเครื่องมีเบิดนะครับที่เป็นเศร้าของเบาอุบลเศร้าของเศร้าล่ำอุบลเศร้าล่ำขอนแก่นมีเบิดนะครับนั่นแม่บุญมาอีกแล้วพี่น้องทางสีบนเฮานะครับจักน้อยกับมาอีกมาเรื่อยๆล่ะพี่น้องมากันเรื่อยๆนะครับสำหรับพี่น้องทั้งบ้านบ่เบิดนะครับรับรองว่าบ่เบิดนะครับบุญนะผู้ขาเว้าเบิดมือล่ะพี่น้องไปใส่ก็เว้าเบิดมือเว้าเรื่องบุญเนาะมันบ่คือแนวอื่นนะครับพี่น้องคันเว้าเรื่องอื่นเว้าเรื่องไปเก็บเห็ดเก็บหอนแม่นไปเก็บเห็ดปวกไปเก็บเห็ดละโงกนะคันพี่น้องมาหลายนี่บ่คู่กันเด้พี่น้องเห็ดกับเบิดเอาไปพูละตา2 ตาเที่ยงหอยๆนี่อันนี้เอิ้นพี่น้องมาเอาบุญพี่น้องเอิ้นพี่น้องมาสร้างน้ำทำบุญเอิ้นมาปานใดก็บ่เบิดได้เบิดสุคนนะครับพี่น้องแล้วก็บ่ย่ามันเบิดคือเอิ้นมาเอาเนื้อเอาไข่เนาะบ่เบิดนะครับพี่น้องบุญทั้งวัดศรีโดมวงศ์มื้อนี้มาเอาโลดพี่น้องเอาได้ฮอดมื้ออื่นเช้าเนาะนั่นบ่มีเบิดได้กันทุกคนนะครับผู้ใดเฮ็ดได้หลายก็ได้หลายผู้ใดเฮ็ดหน่อยก็ได้หน่อยเพราะว่า
บุญนี่บ่มีไผปันแจกเพิ่นว่ามอนแหวกออกได้คือไม่พากลางว่าสัตว์เพิ่นว่าเนาะก็แล้วแต่พี่น้องเฮาอยากไล่หลายเฮาก็เฮ็ดเอา โอ้ยรับบ่ฟังหมอลำรับบ่โอ้เอาจะได้ฟังมื้อใดบัด บ่ ฮะตะลำ โอ้ ยกมือแล้ว แม่นบ่ ยกมือแล้วเด้ โอ้ ผมเข้าใจได้มนุษย์ด้วยกัน ยกมือแล้วถ้ามันมีธงเราสิยกธงขาวว่าเฮ็ดบ่ได้พอไงอุ้ยผมก็เลยว่าสิโอนไม่ไปให้ลูกสาว เพิ่นได้ประกาศเกียรติคุณให้ญาติพี่น้องไปจักหน้าสองหน้าก็สิอวยพรไปนำมันเยาะมาแยะไปนี่ล่ะเนาะครับเพราะเป็นบุญเป็นกุศลและเป็นอานิสงส์เอาพร้อมหรือยังบ่แม่นเรายกมือเอง อันละหมอลำหรือหมอลำซาคันบ่มีเสียงแค้นข้าเจ้าบ่ลำดอกข้าเจ้าเฮ็ดเล่นบ่เป็นเฮ็ดเป็นแต่พอนี่ล่ะอ๋อละนอเอาล่ะเสียงทรงสิดีอยู่ แต่บ่ได้ค่าจ้างเอาไล่ซื้อไปก่อน อันก็ว่าเจ้าของเสียงดีเติมนุ่งแต่ลำบ่เป็น เอาไว้ผู้ใดยองเองอนุโมทนาบุญนำกับพอลำเนาะจ้ะโอ้ยอ่อนซ้อนเสียงเพิ่นเบามวนเนาะเบามวนเบาดีเบาใดเนาะค่ะเนาะเสียดายแม่บ่ได้เตรียมเน็ตไว้เพราะสั่นเดี๋ยวไปฟังบ่ลำมวนเนาะอนุโมทนาบุญนำกะโอกาสหน้าไว้ไงคะลูกสาวอีหลามาเฮ็ดหยังลูกแป๊บหนึ่งนะลูกหลานเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับพ่อแม่เนาะค่ะเนาะโอ้อันสาวน้อยคนสวยมาแนมเบิ่งเอาสันว่าสิว่าถาฟังหมอลำน้ำกันติลูกหลาค่ะอนุโมทนาบุญนำกับโรงทานค่ะโรงทานทุกโรงทานเนาะค่ะเนาะว่าห่างการโรงทานมาเพิ่มเติมเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับญาติธรรมเพิ่นเอาอันบักฮุงมาว่าค่ะเนี่ยอันผู้ใดโนนาคุณยุกกันละค่ะเพิ่นเอาบักฮุงมาเนาะค่ะเนาะเอาของมาสมทบโรงทานเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับทุกพ่อทุกแม่ว่าไงจะเข้าป้านข้าวปูนเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำทุกพ่อทุกแม่ที่เป็นโรงทานค่ะค่ะอันตัวเป็นอนุโมทนาบุญนำเด้อจ้าว่าค่ะเนี่ยเอาบักคุงเอาบักยังมาเด้อหันเข่าโรงทานทั้งบุญอนุโมทนาบุญนำเฮ็ดยังอยู่เดียวนี่กีดยางบ่หรือว่าไปน้ำกองบุญ จ้าคือการเนาะเป็นอาชีพเนาะเป็นอาชีพของเฮาเนาะค่ะเป็นอาชีพเพราะว่าทุกอาชีพของเฮาบ้านเฮาก็มีแต่กรีดยางเนาะค่ะแต่ผู้เว้ากรีดบ่เป็นดอกมีหน้าที่หยอดกดจางเดียวมาแล้วจ้าของอร่อยจากน้ำห้วยขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะกล้วยทอดแซ่บๆค่ะกล้วยทอดแซ่บๆเนาะค่ะเนาะอันหลวงตาบ่ต้องแนมเด้อจ้าหลวงตาบ่ต้องแนมเด้อจ้ามื้อเช้าค่อยได้ชันอนุโมทนาบุญนำกับผู้ใหญ่เขียวศรีกุลค่ะบ้านดงน้อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปประชุมมาประจำเดือนว่าซั่นค่ะก็แวะมาโฮมบุญนำเนาะค่ะเนาะแล้วก็เพิ่นบอกว่ามื้ออื่นว่าซั่นมื้อแลงสิมาจุดเทียนนำอยู่เด้อว่าซั่นค่ะอนุโมทนาบุญนำกับญาติธรรมทางบ้านดงน้อยเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำกับแม่สายหยุดนวรัตน์ค่ะอาหารเครื่องดื่มเขาอันทางบ้านโน้น3เนาะค่ะเพิ่นก็เอาของเขามาเขาโรงครัวกลางน้ำอนุโมทนาบุญนำกับแม่บัวค่ะแม่บัวน้ำห้วยค่ะเพิ่นจองกองทุนพ่อไว้300 บาทแล้วก็เอาสื่อแสลมปูไว้ทนังน้ำอีก200 บาทรวมเป็น500 บาทอนุโมทนาบุญนำแม่สมัครราชบัวศรีค่ะเอานำมหาแพรกับปัจจัยอีก300 บาทแล้วก็ไม่เห็นลงทานเนาะค่ะเนาะแม่อุไรวันนามวงค่ะอันนี้ก็น้ำ5 แพ็คแม่อุไรวันนามวงปัจจัย300 บาทเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาเห็นลงทานน้ำกันหลายพ่อหลายแม่นะคะแม่คำพานพิมพ์จงค่ะ
กองทุนพ่อ300 บาทเนาะค่ะแม่ลำดวนพักมีค่ะกองทุนพ่อ300 บาทค่ะคุณแม่ยุ่นปีมาเนาะค่ะเนาะกองทุนพ่อ200 บาทคุณแม่บรรเทาพักมีโอ้มีโรงทานพี่ป้อมรถตู้กับแม่ไพรเนาะค่ะเนาะมินิชาเขียวค่ะชานมค่ะชานมชาไทยเนาะค่ะเนาะนมสดค่ะอีกสักครู่จะเปิดทำการแสดงค่ะอีกจักเย็นๆนะสักค่ะโอ้พอดีแล้วเนาะค่ะกินตอนจุดเทียนเนาะค่ะเนาะเย็นๆนี้เจอกันกับโรงทานค่ะน้ำหวานนะคะเนาะของเชฟป้อมค่ะรถตู้ให้บริการทุกระดับประทับใจค่ะทุกโครงการเนาะเที่ยววัดทำบุญค่ะ9 วัดทำบุญเฉลิมพระเกียรติค่ะกับทีมงานของรถตู้ของคุณป้อมกับเจ๊ไพเนาะค่ะเนาะเพื่อกามามือนี้ไปเห็นโรงทานน้ำโฮมค่ะแล้วก็อนุโมทนาบุญน้ำกับคุณแม่ทองย่าสวัสดีค่ะน้ำ5 แพ็คปัจจัย300 บาทคุณวีระชนบุญพรมค่ะน้ำ10 แพ็คประสันค่ะอดีตทางญาติท่ามบันน้ำห้วยเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญน้ำค่ะอนุโมทนาบุญน้ำอนุโมทนาบุญน้ำกับหลายพ่อหลายแม่เนาะค่ะเนาะมีต่อค่ะมีต่อเนาะค่ะเนาะมีมาด้วยค่ะมีมาด้วยคุณแม่เนาะค่ะคุณแม่คำพันธ์พิมพ์จองค่ะนี่ก็300 บาทคุณแม่สุดท้ายสุขสมบูรณ์บันเหนือปักเปงเนาะจ้า300 บาทค่ะแม่ทองศรีเพ่งถ้ำค่ะบันเหนือปักเปงเนาะค่ะเนาะ300 บาทแม่ทองศรีเพ่งถ้ำดิบเมนทางบรรพรประเสริฐบ่จ้าแม่รัชมีค่ะแม่รัศมีชมพูหรือแม่น้องอาเฟยบันน้อยนาเนาะค่ะเนาะ300 บาทค่ะแม่พระวิสูตรค่ะอธิวโรค่ะ300 บาทนะคะเนาะพระทัตพลค่ะจันทสาโรค่ะ300 บาทค่ะแม่เถาวัลย์สอนเวียงบ้านบุงสลาย300 บาทคุณแม่ชีสวยเนียนหอมนะคะวัดป่าจริยธรรม300 บาทคุณแม่ทองคำทวิลาเนาะค่ะอันนี้อีก300 บาทค่ะคุณแม่คำพลดวงประทุมเนาะค่ะ300 บาทแม่เพลิงผาบิ้งเนาะจากอีก300 บาทค่ะคุณแม่หนูพินบางใบค่ะบ้านบุงสลายเนาะค่ะ300 บาทค่ะนายกฤษณะบัวรพาค่ะนายกฤษณะบัวรพาบ้านบุงสลาย500 บาทค่ะนางสาวน้ำฝนบางใบค่ะนางสาวน้ำฝนบางใบเนาะค่ะเนาะบ้านบุงสลาย300 บาทค่ะแม่ชวีวันสัจเขตนาวังเนาะค่ะ300 บาทพระนายสมเด็จระยันค่ะทางเมืองเลยเนาะค่ะครอบครัวระยันค่ะพี่นิวค่ะพี่นิวไอ้ย่าวแล้วก็ลูกสาวเล่านะคะเนาะ300 บาทค่ะแม่คำชื่นพลซาบ้านบุงสลายพร้อมโรงทานตั้งแต่วันที่4ชากาแฟค่ะส่วนวันที่5เนาะค่ะก็สิเป็นพวกของหวานค่ะส่วนแม่นางขันพิทักษ์สริงคารพร้อมลูกหลานเป็นเจ้าภาพข้าวต้มในวันที่6ตอนวันที่6ยามมื้อเช้าเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำคุณแม่จบทุมลาค่ะแม่จบทุมลาเนาะค่ะเนาะบ้านวังเดืออีก200 บาทแม่ขวัญเหล่าทุมพูกค่ะอันนี้ก็200 บาทค่ะแม่แววค่ะแม่แววสง่าลีเนาะจ้ะอันนี้ก็ทางกกซอกับซอทรายขาวเนาะค่ะอีก200 บาทแม่ตุกสีสร้อยค่ะกกซอค่ะ200 บาทค่ะแม่ยุ่นปีมานี่ก็นำห้วยเนาะค่ะ200 บาทค่ะแม่เพชรค่ะแม่เพชรติ้วน้อยค่ะอันนี้ก็200 บาทค่ะแม่สมัครราชบัวศรีทางนำห้วยเนาะค่ะวันนั้นอนุโมทนาไปนำไปก่อนแล้วค่ะกามาต่อค่ะเนาะเพิ่นก็มาเพิ่มเนาะแล้วก็คุณยายแก้วค่ะคุณยายแก้วนี้200 บาทรุ่งฤดีสมพรท่าสะอาดนี่ก็200 บาทค่ะคุณแม่ปัญญาบ้านซ่านจ้ะตัวจริงเสียงจริงมาแล้วนะคะเนาะ200 บาทพร้อมกับกระตางามๆเขาลามพรมวสันค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะสาธุค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะต่อด้วยเนาะค่ะคุณแม่ทีศรีดาจันนาว่าเนาะค่ะ100 บาทค่ะคุณแม่สิริมาพาทุมเซนเนาะค่ะบ้านศรีสงครามเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ 1,000 บาทค่ะคุณอรพินคุณอัมพรทั้งหน้าดวงเนาะค่ะอันนี้ก็300 บาทคุณแม่สะอ้านค่ะพอบอกเอาขาขึ้นมาบอกอันนี้ติค่ะวันนี้ห้องขาคุณแม่สะอ้านแถวบุญตาเนาะค่ะอันนี้ก็200 บาทคุณแม่จันทาคงทนพร้อมครอบครัวค่ะกาแฟ2 ห่อปัจจัย300 บาทมาเป็นโรงทานเนาะค่ะเนาะมาสมทบโรงทานสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อเฮ็ดลงทานอย่างคะโอ้ค่ะ เริ่มหรือยังจ๊ะเริ่มหรือยังจ๊ะโอ้เสร็จแล้วเปิดให้การบริการแล้วค่ะ เปิดทำการแสดงแล้วเป็นว่าจ๊ะหมดแล้วค่ะอ่าจ้าเอามาแรกมาจุดเทียนชัยน้ำกันเด้อจ้าหวังว่ามาจุดเทียนชัยน้ำกันค่ะ คุณแม่บัวพันธ์ค่ะ คุณยายตุลเหตุเกตเนาะค่ะเนาะ300 บาทค่ะ คุณแม่ชี คุณยายชีสมศรีวัดป่าบ้านวัดป่าม่วงไข่เนาะค่ะเนาะ1,000 บาทค่ะ คุณแม่ชีอ้อมค่ะวัดป่าม่วงไข่อีก500 บาทค่ะ คุณแม่เมล็ดกับคุณพ่อเลี้ยงค่ะศรีอินเนาะค่ะเนาะ300 บาทค่ะ คุณแม่สุปราณีเวชกุลเนาะค่ะ200 บาทค่ะ คุณแม่หนูกลิ่นพิมพ์นาคุณ100 บาทค่ะ คุณยายลำแยงโคชนะค่ะน้ำ5 แพ็คเนาะค่ะอันนี้เป็นกระยุปากป่วนเนาะค่ะยาทำของเฮาค่ะอีก100 บาทค่ะ คุณพ่อดาวเรืองศรีจันทวงศ์ค่ะน้ำ5 แพ็คค่ะ200 บาทคุณแม่ณฤชนคำไลค่ะน้ำ5 แพ็ค300 บาทค่ะคุณแม่วาสนาค่ะคุณแม่วาสนาคุณเมืองเนาะค่ะเนาะน้ำ5 แพ็คค่ะ100 บาทค่ะอยู่ปากปวนค่ะคุณตาวิจิตคุณยายวิจิตค่ะน้ำ10 แพ็คค่ะข้าวสาร14 กิโลเนาะค่ะเนาะ200 บาทค่ะกระพร้อมกับปัจจัยพระครูปริยัติพัทรพรค่ะเจ้าวาดวัดพัทรารามค่ะบันฟักหน้าเนาะค่ะทำบุญเป็นเจ้าภาพข้าวยาคู 5,000 บาทค่ะพระอาจารย์มหาสุริยาสุทรธรรมโมเจ้าอาวาสวัดศรีธารารามค่ะบันกลางป่าเนาะค่ะเมืองเลยค่ะอันนี้ก็เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพมาแล้ว650 บาทเนาะค่ะพระไกรสอนสุมโนค่ะดรเจนเนาะค่ะเนาะสมทบมาด้วย500 บาทค่ะพระอาจารย์สิริวูฒค่ะเพิ่นก็ถวายปัจจัย300 บาทเนาะค่ะเนาะนางสาวธัญชนค่ะธัญชนนามมนตรีค่ะพร้อมครอบครัว500 บาทคุณตาสำเนียงศรีเมืองค่ะพร้อมลูกหลานเนาะค่ะเนาะ300 บาทค่ะรวมแล้วกันในช่วงของเพิ่นเป็นข้าวต้มกับข้าวยาคูช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะ2,650 บาทค่ะเป็นเจ้าภาพข้าวต้มรวมกันเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำแม่หนูพิชชมพูวิเศษบ้านนนงามเนาะค่ะอันนี้ก็1,000 บาทค่ะงานปฏิบัติธรรมวันพ่อเนาะค่ะเป็นปริวาสตัวสันค่ะแล้วก็มีเนาะค่ะเนาะกองทุนพ่ออีก300 บาทค่ะรวมกันแล้วเป็น 1,300 บาทแม่ใบสีเชียงสาค่ะเข่าอันสาร1 กระสอบค่ะสีมาแล้วเรียบร้อยเป็นเข่าไม้สักค่ะพร้อมกับปัจจัยอีก500 บาทค่ะแม่เอี้ยงบุญรอดข้าวสาร2 ถุงค่ะฟักทองค่ะแล้วก็ข้าวเนาะค่ะเนาะฟักทอง2 ลูกแล้วก็ข้าวอีกเนาะค่ะเนาะปัจจัยอีก100 บาทแล้วก็มีหน่อไม้พร้อมหน่อไม้อาจมีสีซ้อนอย่างดีอยู่ด้านหลังแล้วค่ะไปเฮ็ดเป็นตาเฮ็ดอันกระเพาะปลาอยู่แล้วก็คุณแม่จันค่ะแม่จันสมมาตรเนาะค่ะเนาะปัจจัย300 บาทกับมีเข่าพร้อมค่ะกับแม่ขายสังทวงนี่ข้าวสารเนาะค่ะเนาะอีก1 กระสอบพุ่นดิเอากระสอบอีหลีได้ค่ะเป็นกระสอบกับเปลือกเพราะสีแล้วในเครื่องกระสอบมันก็ยังดีได้ละเป็นราคาก็1 กระสอบจานหน่อยหลายกระซางแล้วแมนยูค่ะมีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์แมนบลาค่ะมีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจงอย่าใจลงให้มากจะยากนานนะสันค่ะอนุโมทนาบุญนำคุณแม่บุญศรีทวีลาค่ะเพิ่นก็บอกว่ากองทุนพ่อพร้อมสแลมพร้อมนะสันค่ะอันนี้ก็ร่วมด้วยเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำบ่เป็น500หรือ200เนาะค่ะเนาะแม่จบทุมลาค่ะทุมมะลาค่ะบ้านวังทอง200 บาทค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะสำหรับทุกพ่อทุกแม่เนาะค่ะเนาะอนุโมทนากับบุญนำกับแม่หมอวิไลตาค่ะน้ำ32 แพ็คเนาะค่ะเนาะพร้อมกับเพิ่นก็บอกว่าอุ้ยได้ขึ้นสวรรค์สันฟ้าเนาะค่ะเอาสร้างว่าอนุโมทนาบุญนำนะคะเนาะทุกพ่อทุกแม่เนาะค่ะเนาะบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แห่เคืองใดคือจังไม่ดอกพากลางคือจังเฮากินข้าวเนาะค่ะเนาะเฮากินเฮาจังอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องเขาพุนผู้บ่กินสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะค่ะเชิญนั่งก่อนค่ะ
ค่ะเอาเล่มนั้นมาดูพ่อมีอีกบ่อนุโมทนาบุญน้ำเนาะค่ะเนาะกับคุณพ่อค่ะคุณแม่อ่อนตาวุ้นกะทิน้ำใบเตยค่ะโรงทานวัดเทพสิริวัฒนารามน้ำพึ่งผาขาวน้ำอ้อยสดโอ้แซ่บๆค่ะอยู่ในทางนี้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเอามาถวายพระคุณเจ้าพร้อมนะคะเนาะค่ะโรงทานน้องอันปันไทเกอร์ค่ะกับน้องเกรซพร้อมกับคุณยาย่าพร้อมกับคุณยายคุณย่าข้าวต้มหัวงอกวสันค่ะน้ำดื่มชาเย็นค่ะอนุโมทนาบุญนำกับโรงทานทรัพย์เจริญเอราวัณเนาะค่ะเนาะตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะโรงทานวัดป่านนแดงก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะโอ้ค่ะผู้ใดขี่รถเป็นเนี่ยพายายไปวะสันค่ะอนุโมทนาบุญน้ำกับคุณแม่ยุพินลิ้มเจริญค่ะกระเพาะปลาเนาะค่ะกับพิซซ่าเห็นถือพิซซ่าทานย่างไก่ยวงค่ะนี้ค่ะอนุโมทนาบุญน้ำเนาะค่ะเนาะกับโรงทานแม่ยุพินลิ้มเจริญค่ะปัจจัยอีก500 บาทเนาะค่ะเนาะกระเพาะปลาแล้วก็พิซซ่าเนาะค่ะโรงทานค่ะโรงทานยายตุ๋ยโรงทานนายกตุ๋ยค่ะเพิ่นบอกว่าไม่เห็นกระเพาะปลาว่าสันค่ะไก่สิเบิดแล้วว่าสันจักรอยกสิกลับบ้านกลับเฮียนสวัสดีค่ะหนูสวัสดี2 รอบแล้วแม่นะย่างไก่จะละฟาดคอนไก่บักม่วงฉันละจำได้โหนะวัดดีตั้ง2 รอบแล้วก็สัญญางไก่พุ่นแปลวัดดีพออุ้ยพุ่นก็บ่ได้หันมาหาหนูก็ว่าสวัสดีจ้าอยู่เพิ่นบอกว่าให้จำคนเนี่ยบ่ได้จำไม่กระเท่าเด้สำทุกเสมอมันเนาะแม่เนาะ10 ปีลำ20 ปีลำนี่เห็นกันไม่ยามมังเนาะแม่เนาะค่ะโรงทานนายกตุ๋ยค่ะนำทีมโดยนายจรุนบุญสารนายกเทศมนตรีตำบลปักปวนเนาะค่ะเนาะพร้อมคณะผู้บริหารและพนักงานค่ะเปิดมาเฮ็ดตุ่มเซนอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะโรงทานโนนสว่างค่ะบ้านลาดคอค่ะอำเภอเมืองเลยขนมจีนร้อนค่ะส้มตำแซ่บๆค่ะยังบ่ทันเบิดเด้อค่ะเดี๋ยวไปอุดหนุนนะคะให้บริการได้โรงทานเทพศิรินพัฒนารามค่ะอำเภอผาขาวอันนี้น้ำอ้อยสดค่ะสวัสดีค่ะคุณยายทองศูนย์ค่ะมาคนเดียวบ่พอเน้นไม่เน้นบ่มาบ่จ้าโรงทานแม่หนูพีทค่ะแม่หนูพิษกับพ่อภัยจิตนะคะเนาะชมพูวิเศษบรรนนงามพร้อมขมู่คณะค่ะแม่อัมพรค่ะแม่อัมพรกับบักคำดองวสันค่ะบ่ท่านได้เห็นอยู่ค่ะบักคำดองโรงทานแม่อ่อนตาค่ะบุญกะทิน้ำใบเตยเนาะค่ะโรงทานแม่ละมมค่ะขนมดอกบัววสันค่ะโรงทานแม่บัวรินอันนี้แกงโนไม้เนาะค่ะเนาะโรงทานค่ะวัดถ้ำผาใหญ่เนาะค่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอาจารย์เนาะค่ะเนาะสุพีทนะคะเนาะนำทีมโดยพญจอยวสันค่ะก็จะมีข้าวจีมีกาแฟเนาะค่ะเมื่อแรงกับบ่ตกไปใส่เนาะค่ะอาบน้ำเสร็จแล้วก็มาเหมาพญจอยรถก็กินข้าวจีค่ะกินข้าวจีกินกาแฟเนี่ยฟังเทศสดแจงเนาะค่ะเนาะมาโตรุงน้ำกันเนาะค่ะในมืออื่นเนาะค่ะมืออื่นกับมาโตรุงน้ำกันเนาะค่ะว่ายังไงจ้าได้แจ้งได้เลยจ้าเอาเขียนเลยค่ะเขียนได้เลยโรงทานเนาะค่ะเพิ่นก็สิได้อนุโมทนาบุญให้เนาะค่ะเทวดาอยู่ทั้งจันทร์สวรรค์จันทร์ป่าจนโยมจ้าค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะกราบค่ะคุณแม่บุญมีทองปันค่ะบานโคนผงค่ะ300 บาทคุณแม่จอมศรีทองปันค่ะอันนี้ก็โคนผงเนาะค่ะ300 บาทแม่ไม้อุ่นแก้วค่ะ300 บาทแม่วัฒนาบ้านปากพ้วยค่ะ300 บาทแม่ปรีนประภาพลสารเนาะค่ะบุญม่วง100 บาทค่ะจ้าแม่กันสุวรรณโสนค่ะแม่กันสุวรรณโสนอนุโมทนาบุญนำกับแม่ทองศูนย์บริวารบ้านพลงามค่ะทำบุญปริวาสวันที่5 300 บาทแม่ทุนค่ะสุรินทร์บ้านพลงามค่ะ100 บาทคุณแม่ทองอาจบีดาซีเนาะค่ะเนาะบ้านพลงามน้ำ4 แพ็คค่ะแม่ทองศูนย์บริวารค่ะอันนี้32นี่เป็นอย่างนี้
โอ้ข้าวสารค่ะ โอ้ข้าวสารก็บอกเข้าใจว่าแม่ทองศูนย์บริวารข้าวสัน32นี่เป็นจังใดก็32 อันโมทนาบุญน้ำ3 โล5 โล3 โล 2 โลก็รวมเป็น5แล้วค่ะเนาะจ้าน้ำ20 แพ็คเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำโอ้ค่ะน้ำ24 แพ็คเอากินกันเข้าไปมาที่นี่ค่ะบ่เป็นอย่างห้องน้ำเรามีเยอะอยอนเลยค่ะคุณยายอยอนเลยค่ะอยอนลงตู้ได้เลยค่ะย่อนเลยจ้าย่อนเลยสาธุมันเลยค่ะเด้อค่ะสาธุมันแล้วก็เอาลงมาเลยค่ะค่ะค่ะอนุโมทนาบุญโตค่ะคุณแม่กันสุวรรณสนเอาปีนี้บ่ได้มาฟังเทศบ่น้อมยายกันค่ะสุวรรณสนบ้านศรีสงคราม200 บาทคุณแม่สุวิมลพลซาบ้านเขตอุดมศักดิ์เนาะจ้ะโอจะไปอาบน้ำแต่งตัวงามๆไปใส่ชุดขาวโปรสวยๆมานั่งเย็นบนน่ะเพิ่นกำลังวางเทียนนะคะกำลังวางฐานเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะกับเด็กชายกันตพงศ์ป้องนาราค่ะบ้านน่ารัก100 บาทเนาะค่ะแม่ระมอนค่ะอ่อนจันเนาะค่ะ100 บาทคุณแม่อ่อนตาเพชรลือชาเนาะค่ะ100 บาทคุณแม่สำเนียงที่ดินดำ100 บาทคุณครูนายนาวิเชียนทองเนาะค่ะโรงเรียนอนุบาล3เนาะค่ะเนาะ200 บาทค่ะแม่ทองเสียนสุกวันนคามนะคะบ้านนาดินดำนะคะบ้านนาดอกข้าม100 บาทคุณแม่อัสุริมงคลค่ะสุจิมงคลคุณแม่อัสุจิมงคลเนาะค่ะ100 บาทคุณแม่สิทธิ์พ่อประสิทธิ์วงศาเนาะค่ะเนาะวงสารวงศ์ค่ะบ้านผาใหญ่ค่ะที่ผาใหญ่100 บาทพ่อจอยค่ะแพงสุพัฒน์เมนบอกค่ะ100 บาทค่ะแม่ยุพินลิ้มเจริญพร้อมครอบครัวพร้อมคุณแม่เนาะค่ะเนาะคุณแม่หมอวิไลตาศรีบุรินค่ะศรีบุรีค่ะสิริบุรีสันดอกค่ะคุณแม่วิไลตาสิริบุรีค่ะวัดศรีบุญเรืองเนาะค่ะน้ำ32 แพ็คปัจจัย200 บาทคุณแม่สมใจอินชัยเนาะค่ะปัจจัย100 บาทค่ะคุณแม่สวยค่ะสัมมาลีบ้านซ่านเนาะค่ะเนาะ200 บาทคุณแม่ปัญญาค่ะผ่านสำแดงเนาะค่ะ200 บาทค่ะน้ำกาแฟอีก100 บาทค่ะคุณแม่จำเนียงพรมศรียาเนาะค่ะเนาะ200 บาทคุณแม่อำนวยที่สวนบัวค่ะอีก200 บาทค่ะคุณแม่แพรวปักปวนอีก200 บาทคุณแม่อัมพรภูดวงดาษ100 บาทค่ะแม่ไปแอมแปะเขาน่ะเอาโทนเดียวกันเนาะค่ะเสียวเป็นเสียวโอ้เอา1 เส้น 1 สาย100 บาทต้องอ่านแบบจ้อๆหน่อยขอเวลาสัก10 นาทีลุง10 นาทีพ่อวิไลจันเทศ1 เส้น 1 สาย100 บาทเอาสาธุคล้องวี1 เส้น 1 สาย100 บาทแม่สาวดีจันเทศแม่ปุ้ยคำพันธ์ค่ะ1 เส้น 1 สาย100 บาทค่ะกองทุนวันพ่อ300 บาทพระป่าลอยฟ้าคนละเส้นที่ดินตารางวาละ10 บาท10 ตารางวาก็100 บาทเราจะได้มีจ่ายค่าที่ดินให้เขานะมีชนิดดินพร้อมหนูนะเชียร์แต่คนอื่นตัวเองยังไม่มีเลยคุณแม่พึ่งบัตรลัดคอ1 เส้น 1 สาย100 บาทจากบ้านลัดคอโค้งตาหวานสาธุค่ะบ้านมีชีเสียนสีขาวน้องสาวถวายส่วนพระองค์มาเลยไปวานไปซื้อยาหมดไป3,700 100 บาทสาธุบำรุงธาตุขันธ์100 บาทสาธุไม่ชี้น้องรักไปหานอนมานี่หว่าแม่คนละเส้นหรือคนละสายหรือยังเนี่ยคุณแม่สีลุ่ง
อะไรนะพรลุงศรีคุณได้ยังจ๊ะ1 เส้น 1 สายเอาเลยจะได้เป็นนางฟ้าจะได้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยจับไปลงชื่อมา1 เส้น 1 สาย100 บาทแม่พรลุงศรีคุณแล้วนี่แม่อะไรน่ะแม่ปุ้ย1 เส้น 1 สายบ้านกุลัน100 บาทงุยคุณแม่อะไรน่ะแม่ต้องจี้อย่างงี้แม่ปณิวัน แม่ปณิวันศรีคุณ 1 เส้น 1 สาย100 บาทสาธุขอให้ลมพัดแล้วโยมลมมาแล้วเมฆหมอกมาแล้วหมอกมาแล้วหมอกมาแล้วค่ำคืนนี้ที่ดินนั่งหลับแล้วค่ะที่ดินนั่งหลับแม่ที่ดินตารางวาละ10 บาทนั่งหลับแล้วหลวงตาดำเอ็มร้อยกับไม่อยู่นั่งหลับแล้วเจ้าหน้าที่ที่ดินนั่งหลับแล้วกรมที่ดินนั่งหลับกรมที่ดินรอดลง กรมที่ดินนั่งหลับแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วบ้านไหนเนาะบ้านลัดคอแม่อบตแม่พึ่งตึงสายโอ้แย่เข้าไปมาเด้ออย่าญาติกันโอ้ยคนหลายอย่าญาติกันพอไหมน่ะเอาวางเรียงไว้เลยเอาเสื้อเด้อเสื้อนี่เสื้อวัดนี่เสื้อหลวงพ่อทันใจนี่มา240 บาทใส่แล้วเท่ใส่แล้วงามใส่แล้วทำบาปไม่ลงใส่แล้วไปไหนก็คือทันใจติดต่อหน้าที่การงานก็เสื้อเด้อยอมเด้อวันนี้ต่อไว้ซองก่อนเนาะเกิดคณะบ้านลาดคออบตแอวคณะโรงทานบ้านลาดคอดร.สุเทพนะสมัครต่อได้ 100%งานเก่งอย่างนี้ต้องได้ 100%โอ้น่ะรถสีไหนสีดำเลยป่ะสีขาวอนุโมทนากับใครเนี่ยแม่สาวนีจันเทศ1 ตาราง10 ตารางเมตร100 บาทสาธุพ่อวิไลจันเทศ10 ตารางวา100 บาทเอาเก็บไว้แล้วไปจำนองบ้านลาดคอทำบุญลงทานคณะนี้1,050 บาทตีคล้องหน่อยแล้วตีคล้องส่งเสียงยาวไปหาอาจารย์ประหลัดดลงฤทธิ์อุปรกิจโตลงมาที่ลานธรรมอยู่แล้วโยมต้องการพบนิมนต์มาจะได้จัดรายการสัก1 ชั่วโมงใส่ตู้ใส่เลยจิตเองเลยยอมขึ้นโต๊ะจับสูงจะได้ไปสวรรค์ชั้นนู่นน่ะดูสิทธิ์นู่นน่ะปื๊ดขึ้นไปยอดหลวงพ่อองค์ปฐมอยู่ข้างบนนั่นเอาให้ถึงหลวงพ่อนะยอมนะหลวงพ่อรออยู่ข้างบนลูกหลานลงขึ้นมาหาหลวงพ่อเร็วทำไมรูดไม่เหมือนกันล่ะใส่โต๊ะต้องรูดมัดรูดขึ้นไปแม่อย่าให้มันรูดกลับนะยอมนะมัดแน่นๆมัดแน่นมัดแน่นลงทานแม่น้ำห้วยแม่บัวน้ำห้วยเนี่ยเอาไว้ออกกลางคืนเนื้อกล้วยทอดเอาไว้ตอนเย็นๆพวกราชการออกมาเนี่ยแจกคนละถุงใส่ถุงไว้เดินมาเป็นแถวเดินมาเป็นแถวสาวบ้านทรัพย์เจริญเอราวัณตำส้มนี่แซ่บนะโมทนาสาธุการมาอีกแล้วมารับต้นพระป่าก่อน
เดี๋ยวปีใหม่ก็จะไปปีใหม่แล้วมานี่มาจะได้ไปทำพระป่าน้อยต่อเติมไอ้ตีฟ้าศาลาวัดสามแยกปีนี้เอาผ้าป่าเอากฐินวิ่งกฐินโจรไปมีมูลค่าไหมน่ะกี่บาทลองนับดูเนี่ยลองนับแล้วก็เสียบใหม่เอาออกก่อนไม่ออกตำต้มแซบด้วยนะตำใส่ใจเอามาเด้อกล้วยทอดจากบ้านน้ำห้วยมาแล้วก๋วยเตี๋ยวจากสว่างคีรีธรรมโต้รุ่งหลายตัวเนี่ยหลายหมื่นโยเนี่ยลมนี่อะไรเนี่ยของไม่นะ100 บาทของฝันตัวเนี่ย400แล้วเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่500ท้วนอะไรท้วนปานนั้นเนาะโรงทานจากบ้านทรัพย์เจริญคณะบ้านทรัพย์เจริญวัดสามแยก500 บาทลงชื่อด้วยลงชื่อไว้สาธุสาธุหมดแล้วป่ะเนี่ยจะลงชื่อเนี่ยไม่ลงลงชื่อคณะลงชื่อแล้วลงชื่อแล้วลงชื่อแล้วรับเอาข้าวมาแจกครับมาแจกรถโยนจะเพิ่งไปแล้วจะแจกพระเด้อจะให้แม่ชีไปเอาโอ้พระจตุคามรามเทพเพิ่งไม่รู้ใครไปหมกไว้หมกไว้ประมาณ25 ปีแล้ววันนี้จะเอามาแจกโยมแจกคนละอันละอันอย่าเพิ่งกลับนะจ๊ะอย่าเพิ่งกลับเนี่ยโยมสมภพไปกับแม่ชีไปยกพระมาให้หน่อยไปเดินตามแม่ชีไปโอ้โหถ่ายรูปสวยๆสวยๆยิ้มแม่ข้อขลามดีขลามยาวจากบ้านลาดข้อวัดศูนย์ปฏิบัติธรรมเทพอะไรนะเทพนิมิตรบ้านลาดข้อสีชมพูเอาถ่ายรูปนั่นไปถ่ายหน้าโยมแม่ลาดแม่เพิ่งไปถ่ายหน้าเวทีด้วยถ่ายหน้าเวทีถ่ายในหลวงนะไปจับตัวอี้ไว้โอ้สาธุสาธุเดี๋ยวจะเอาพระให้นะโยมเด้อเอาพระจตุคามรามเทพอาตมาเก็บสะสมไว้ประมาณ20 ปีแล้ววันนี้จะแจกโยมนะโยมทำบุญเนี่ย1 เส้น 1 สาย1 สาย100 บาทรับไปเลย1 องค์เจ้าโรงทานก็รับไปเลยแล้วก็ที่ดินตารางวาละ10 บาทตารางวาละ10 บาทเอาทำไมซื้อเพื่ออะไรซื้อให้ซื้อเพื่อเราจะได้มีที่ดินจัดกิจกรรมโอ้เอาถ่ายรูปใหม่ถ่ายรูปที่สวยบ้านละข้อน่ะโอ้เมื่อกี้ทีมสีเหลืองตอนนี้ทีมสีชมพูมาแล้วอ้าวนี่1 เส้น 1 สายคุณแม่นะจ๊ะ1 เส้น 1 สาย100 บาทคุณแม่ว่างไหมน่ะใครว่างมาเอาตังค์ใส่หน่อยแม่อะไรวะนั่งกินไม่ยอมฟังเราเลยไหมเอาสีชมพูถ่ายรูปมาเดี๋ยวจะแจก220เลยเอา20แล้วเอา20วันนี้วันเดียวฟรีไม่ได้ป่ะสวยใส่แล้วดีใส่แล้วงามใส่แล้วไปไหนก็ติดต่อประสานงานผ่านตลอดหลวงพ่อทันใจรถลงทานน่าจะเป็นรถลงทานผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านดงน้อยเนาะกล้วยก็เอาเด้อกล้วยก็ห้อยเลยนะกล้วยใครมีกล้วยเด้อจะลงมาหน่อยฝากแม่บัวน้ำห้วยเด้อกล้วยรับบริจาคกล้วยกล้วยตอนนี้พระคุณเจ้ารูปไหนว่างเนาะมาช่วยอาจารย์มังกรหรือครูบาอาจารย์วางขันจอกวางขันเทียนใส่แล้วก็เทียนค่ำคืนนี้มาจุดเทียนนำกันเด้อแสงสว่างยายติ๋มทรัพย์เจริญมากับใครกลับพร้อมกันบ่ลงทานไหนเสร็จแล้วก็ออกไม่ได้กลับอยู่ฟังเทศอย่าให้ผู้ใหญ่มาโอ้ยายปอกเพิ่งจะเห็นน่ะมายายปอกไม่ออก1 เส้น 1 สายหรือยังจ๊ะไม่ออกอย่างน้อเนี่ยไม่ออกบ้านโนนงามมาแล้วมาหยิบได้จ่ายเลยมานี่เก็บไว้20 ปีเก็บไว้20 ปีให้โยมไปค้าขายหงายมือเนี่ยของเก่าเก่าจริงๆเห็นไหมเพิ่งเจอมีกี่คนล่ะมาล่ะเก่าจริงๆนะน่ะดูดิไม่ออกมารัดคอมาไม่1 เส้น 1 สาย100 บาทมาอันอย่างเฮ็ดอันต้นผ้าป่าติป้าป่ะเอาเสียบมันคือเสียบเนี่ยของเก่าเด้อเก่าหรือไม่เก่าดูกล่องแล้วกันเก็บมา20 ปีเนี่ยเพิ่งหาก็พ่อคนกุฏิบ้านนี่ของดีเนี่ยยอมมีแล้วมีเทพเนี่ยเอานี่มาแล้วมาของแจกแล้วมาเนี่ยนี่ใคร1 เส้น 1 สาย100 บาทรับไปเลย1 องค์มาช้าอดหมดได้วันนี้มีแต่แจกรับแดซื้อเสื้อเนี่ย220 บาทวันนี้ลดราคาแล้ว220 บาทรับไปเลย1 องค์ เอาคุณแม่อะไรน่ะแม่เลี่ยมสีดาเพียงบ้านนวลงาม500 บาทลงด้วยเอารับกบเอาไปให้ก็ได้มีตังค์ด้วยใส่ตู้เนี่ยแม่เลี่ยมบ้านนวลงามเอาตังค์ใส่ตู้500 บาทรับไปเลย1 องค์เอาเสื้อ1 ตัว220 บาทรับไปเลย1 องค์เอารับไปเลยเอาตัวใหญ่ๆนะเอาปึ๊บเนี่ยรับไปก่อนพระรับพระไปก่อนโอ้เนี่ยซื้อเสื้อก็แถมไปเอา1 องค์ปึ๊บเนี่ยดูเก่าหรือไม่เก่าแม่ดูกล่องเนี่ย20 ปีเพิ่งครบเพิ่งเจอเนี่ยเปิดกุมาเนี่ยจตุคามรามเทพเก่าไม่เก่าดูกล่องเอาเด้อครบแล้วคุณยายมาเอาเด้อมาบ้านโนนงามเอายังเนี่ยมาใครเอาโรงทานมาแล้วมารับเด้อเนี่ยโอ้โหนี่สีฟ้าเนี่ยอ่องต้องเนี่ยเก็บไว้พ่อใหญ่สะสมของดีนี่องค์ใหญ่พ่อใหญ่ชอบองค์ใหญ่มานี่มีรุ่นเดียวเก็บมา20 ปีเนี่ยมาแล้วมารับเลยแม่อะไรเนี่ยคุณแม่อะไรจ๊ะสุพีเทพาเทพ1 เส้น 1 สาย100 บาทรับไปเลย1 องค์โอ้เนี่ยเก็บได้อาตมาเก็บไว้เมื่อ20 ปีเพิ่งค้นพบ
ถ้าไม่ลืสวยสวยเอาถ่ายรูปที่สวยพ่อซื้อมันแรงพอโรงเรียนเฮ้ยไม่ใช่ผ่านโรงเนาะผ่านโรงเรียนเทศบาล3คนอุบลนักทานพันโรงเราวาดผอเฉยเลย1 เส้น 1 สายมาช่วยกันเด้อกลางคืนก็มาช่วยกันดูแลเด้อฟืนน้ำไฟต่างๆสวยสวยว่าใครเสื้อเด้อ220แล้วก็รับพระไป1 องค์แม่วันกลับมาเหลือแม่วันน่ะนะมาจ่ายแล้วเอา1 องค์มาแล้วลงทานแล้วใครมาลงทานเนี่ยพออุ้ยยังไม่ได้เขานะมันยังไม่ได้นะเนี่ยของดีเนี่ยรับไปเลยเนี่ยใส่กระเป๋าไว้มีแล้วไม่จนพ่อลำรับไปเลยเนี่ยพ่อลำไม่มีแฟลชไดรฟ์บ้านไหนแม่ต้าปากบวนนายกตุ๋ยกลับแล้วเนาะเขยล่านาวังนายกตุ๋ยเอาลงทานต้มเส้นมากลับไปแล้วเจิญพรถ่ายรูปโอ้สวยสวยแป๊บซี่14อีกครั้งเสื้อแยกไว้ต่างหากเลยเดี๋ยวเสื้อใส่ขันไว้เสื้อเด้อเสื้อนี่เสื้อวัดเนี่ยรุ่นขาวโอโม่ขาวนี่ไปได้ทุกงานไหนก็ไปได้คุณพ่อเด้อมาเอาเด้อคุณแม่ยังไม่ได้เขานะหมดนั้นน่ะไปไหนแค่คาดรถใครไม่ได้อยู่ให้แล้วอ๋อทำท่าลืมไหมน่ะน่าจะแล้วอาจารย์สุเทพไม่มาบอกนี่มันมาเทศนะค่ำคืนเนี่ยไปนี่ไปนิมนต์มาไปนิมนต์เดี๋ยวพากันกลับใส่เสื้อขาวมาไปนิมนต์มาเทศยังไม่ชี้เสียนจะรอฟังนั้นนิมนต์เดี๋ยวโทรศัพท์นะบอกนิมนต์มาเทศไม่ออกได้ติดรถมาแล้วก็กลับไปตอนเช้าวันพระอันนี้มนต์เอาโทรศัพท์เลยพ่อใหญ่ทองพูนพ่อใหญ่พูนว่าไงเนาะพระป่าลอยฟ้า1 เส้น 1 สายหรือกองทุนวันพ่อพ่อใหญ่ไปขายที่ได้ตั้ง9 ล้านเศรษฐีนิ้วกระเป๋าเนี่ยดูกระเป๋าเงินเนี่ยป๊าดเนี่ยคุณแม่อะไรน่ะคุณแม่อะไรน่ะแม่สมภารบริบูรณ์1 เส้น 1 สาย100 บาทได้รับยังน่ะยายได้หรือยังน่ะมัดมาได้ไปมัดมาได้ไปมัดให้มัดให้แกหน่อยได้หรือยังเนี่ยเอาหล่นไปแล้วพระตกใส่ต้องไปรับอาจารย์มือไปโยมไปทออย่าเอี้ยงกาแฟนี่เอาตังค์มาใส่นี่นะอย่าเอี้ยงไปเอาไอ้ที่เสียบตังค์เอาตังค์มาใส่เนี่ยตังค์อยู่นี่ไปเอาไม่ออกเสียบไม่ทันไปแบงค์20นิมนต์บุ
อุดหนุนป่ะอุดหนุนป่ะอันนี้ได้ยังน่ะยังไม่ได้นะ44 ตารางวาโอ้พ่อใหญ่อยู่บ้านได้ยินไหมน่ะประกาศน่ะคูณพ่อคูณนามสกุลอะไรนะบุญษาพ่อใหญ่คูณบุญษา1 เส้น 1 สาย 100 บาทที่ดิน4 ตารางวา40 บาทพ่อใหญ่เอารับพระไปเด้อโอ้นี่บุญษาค้นมาเนี่ยของเก่าจริงๆเก่าจนแบบไม่ชี้ว่าจะล้างไม่ต้องล้างหรอกนี่แล้วเก่าแค่เอาพ่อใหญ่ตาเดี๋ยวเราจะได้ขายที่ได้ขายหรือยังเนี่ยเป็นกำหนดแล้วเขาไม่เอาหรือไงหรือเอาอ๋อขายรถไม่ได้สร้างโรงแรมหรอกเอาแอลมีนี่ละทับในหล่อตัวหนึ่งเอาให้2 องค์เลยตรงนี้เลยมาหลวงพ่อรับประเคียนให้มาจากใครหนอญาติโยมญาติธรรมนางลุงน้ำจากบริจัดน้ำขอชื่อนะจดชื่อด้วยแม่พรลุงมาเริ่มมารับของดีก่อนเด้อจดชื่อถามน้ำเอามาวางตรงนี้เลยลูกวางนี่เลยหนึ่งแพ็คเอามาวางไว้ก่อนวางนี่เลยน้ำสิงปื๊บวางนี่ก่อนชื่ออะไรนะร้านหม่าล่ามันไม้จดน้ำ4 แพ็ค11 แพ็คข้าวสารอีกหม่าล่ามันไม้แม่เอาเส้นไปให้เขาไอ้โยมนั่นก็ใส่เดี๋ยวให้ของดีอันนี้ของเก่าเก็บไว้เมื่อ20 ปีที่แล้วเอาไปใส่ร้านค้าหม่าล่าจะขายดีสุขภาพร่างของเก่ารับเลยยังขายอยู่ไหมหม่าล่าขายดีเนาะขายดีวังน้ำเย็นเนาะขายดี11 แพ็คนะ3 ถุงจดด้วยน้ำตาสิงเอาไปถวายพระบนอัฐสงฆ์เลยเด้อแม่น่ะได้แล้วป่ะมาเอาวางไว้อีกเบอร์ L ขยับไป XL เอาไม่ใส่ก็เอาไปใส่ขึงไว้นึกว่าเป็นเสื้อไอ้หมอนทองก็แล้วกันเด้อเอายายเก็บไว้ยังไม่ได้แล้วโบเนี่ยโบสีดำเนี่ยไม่มีบ่เขาไม่แจกกันบ่อนุโมทนาขอให้ร่ำให้รวยมีโชคมีชัยสาธุไปโชคดีลอตเตอรี่ก็มีมันถึกไหมลองเช็คดูนะเผื่อมันเอามาทำบุญซื้อที่ต่อโชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับแล้วไปเด้อคุณแม่ติ๋มไม่ต้องไปนู่นหรอกมันเนี่ยไปอาบน้ำศาลาเด้อพักศาลาห้องน้ำ VIP อยู่นี่เด้อเดินตรงไปเลยมันจะมีอยู่ซ้ายมือห้องน้ำตรงโต๊ะเนี่ยโชฟาเด้ออาบน้ำอาบท่าสวยหมดเลยไม่ออกมาเด้อใครยังไม่ได้ยายหมอนได้ยังแผนกตีคล้อง
สาธุเสื้อเด็ก200เอาไปเลยเอาของเด็ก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 เหลืออยู่2ตัวเองเด็กน้อยตัวโตใส่ไม่ได้หรอกตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดเอ้ายายคนนี้ไม่ลุกทั้งทีเยอะเหยียบแทนนะอ้าวยายคนไหนยังไม่ได้นะรับ2 มือเนี่ยรับมือเดียวมันก็ตกตัวอ้าวยายของเก่าเนี่ยเก่าไม่20 ปีที่แล้วหาไม่ได้แล้วเขาไม่ทำแล้วพวกเอาเสื้อ2 ตัวยบต่อกันเอาเสื้อ2 ตัวยบต่อกันใช่ไหมเอามาแล้วมาเอา3XL ลงทานเด้อเอามามีไหมน่ะยังมีอยู่เอาเลยเอาอ่านต่อไปลูกอ่านต่อไปอ่านรายชื่อนี่ไม่ตัวที่หลัง ค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะค่ะอันอย่าเหยียบใส่ไม่นั่งไหมคะ ทับใส่ไม่นั่งค่ะทับใส่ไม่นั่งค่ะพอแล้วค่ะอนุโมทนาบุญนำกับญาติธรรมของเฮาเนาะค่ะเนาะทุกเส้นทุกสายเนาะค่ะเนาะ1 สาย1 เสียง1 เส้น1 สาย1 ดวง1 หน่วงชะตาเนาะค่ะคืนไปเคารพค่ะเขาไปกราบไปไหว้เขาไปเฝ้าองค์พระปฐมองค์ต้นพระบรมศาสนาเนาะค่ะเนาะผู้ใดก็บอกว่าอยากขึ้นไปสวรรค์สั้นฟ้ากับมาเด้อจ้าเด้อค่ะมีหอดแสงเงินแสงทองค่ะตัวนี้กำลังปลิวสวัยเป็นผ้าป่าพันผ้าป่าลอยฟ้าเนาะค่ะเนาะสมทบทุนเนาะค่ะเพื่อจะสร้างเนาะค่ะเนาะจัดซื้อที่ดินมองที่เฮาอยู่นี่แหละค่ะจากเงินหาเงินซีบเนาะค่ะเนาะของพ่อแม่ญาติธรรมทุกผู้สุคนเนาะค่ะเนาะผู้ขาก็เฮ็ดมาแล้วหลายรอบแล้วล่ะค่ะการเห็นรวมด้วยช่วยกันเนาะค่ะเนาะฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนาค่ะเป็นศาสนสถานสำหรับไว้ใช้งานต่อไปเนาะค่ะเนาะตายลมหายตายเสียจากก็เอาไปยังไปน้ำบ่ได้ก็ฝากไว้ให้ลูกให้หลานรุ่นต่อรุ่นค่ะส่งต่อรุ่นเนาะค่ะเนาะมีตนศาสนาทอนเด็ดตกมหอดเฮาในสุมือนี้ค่ะอนุโมทนาบุญนำกับทุกพ่อทุกแม่เนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับลูกหลานค่ะผู้ที่เพิ่นมาเฮ็ดโรงถอกโรงทานเนาะค่ะเป็นจิตอาสาเนาะค่ะหรือว่าเล็กๆน้อยๆนอนูผู้ทางกูลของเฮากำลังเนาะค่ะเนาะกำลังที่กำลังซอยกันเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี้นะคะหลายผู้หลายคนบอกว่าโอ้โรงทานแล้วว่าซั่นค่ะกสิกลับไปอาบน้ำอาบทาก่อนมื้อแลงมาจุดเทียนชัยถวายพระพรค่ะน้อมระลึกนึกถึงค่ะในหลวงเนาะค่ะเนาะบูรพามหากษัตริย์ทุกพระองค์เนาะค่ะเนาะน้อมระลึกถึงคุณของศาสนาค่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะค่ะเนาะแสดงออกถึงความเป็นไทยค่ะคนไทยมีจุดยืนในการรักชาติว่าไงจ๊ะสวัสดีจ้าค่ะเพิ่นบอกเอาน้ำแข็งมาส่งมีถังไหมลูกน้องมีถังไหมไม่มีถังก็จะอันนี้ไม่มีถังที่จะลงเพราะว่าเพิ่นมีไอ้นี่อยู่เพิ่นเอามาทำโรงทานน้องมีถังไหมไม่งั้นก็ไปเอาถังด้านหลังค่ะค่ะเดี๋ยวแม่ชีเพิ่นจัดการให้เนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะบุญนะเป็นมีบอกว่าหลายประเภทค่ะบุญนะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาได้เฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะบุญคือการแจกการปันการให้ค่ะอะไรบ่บุญเนี่ยค่ะบ่ว่าบุญหลายบุญเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แหกเครื่องใดคือจังไม้ดอกพากลางค่ะคือว่าเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่มมันบ่ไปอิ่มทองเขาพุ่นผู้บ่กินเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับทุกพ่อทุกแม่เนาะค่ะเอาไว้ให้บ่ฮอดใส่บุญเครื่องกลางแล้ว
ค่ะอนุโมทนาบุญนำกับคุณป้อมค่ะคุณป้อมรถตู้เนาะค่ะกับเจ๊ไพรค่ะเมื่อแรงก็บอกว่าได้กินน้ำหวานแซ่บๆค่ะบอกว่าสิเป็นชาไทยของโปรดเจ๊ค่ะเจ๊กบค่ะของโปรดของคุณนิลมนค่ะฉัดวงทองเพิ่นโปรดปรานมากเลยก็คือชาไทยค่ะหรือว่าจะเป็นน้ำใบเตยเนาะค่ะหรือว่าจะเป็นนมสดเนาะค่ะหรือว่าจะเป็นน้ำนมชมพูมาแลกพอๆกันเนาะค่ะเนาะจะเปิดทำการแสดงกำลังหาถังอยู่ค่ะตอนนี้หาถังน้ำแข็งอยู่เนาะค่ะเนาะไว้สำหรับบริการค่ะบริการสำหรับผู้ที่วันสิมาแมลงนะคะบรรยากาศดีค่ะมื้อนี้บ่คือสิบ่หนาวปานใดดอกค่ะเนาะอาจสิบ่หนาวปานใดค่ะบ่หนาวซ้ำซุมื้อเนาะค่ะเนาะอาจจะเย็นๆบ้างเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นท้ายค่ะท้ายฤดูกาลเนาะค่ะเดือนธันวาเป็นการปฏิบัติธรรมโต้ลมหนาวค่ะเขามีเคล้าดาวเราก็มีเคล้าธรรมเนาะค่ะเนาะในช่วงของค่ะฟังเทศน์สดแจ้งค่ะได้ฟังนะคะพ่อแม่ครูบาอาจารย์กสิมาเทศนาพระแดงพระธรรมเทศนาหลายๆเรื่อง แต่หนึ่งในนั้นก็อาจจะมีเนาะค่ะว่าทั้งทุกปีก็สิมีน้อมระลึกนึกถึงเนาะค่ะเนาะคุณงามความดีที่เฮาได้เฮ็ดหรือว่าเฮาเป็นต้นทุนในการสร้างเอาร่างกายตัวเองเนาะค่ะมาสร้างค่ะมาสร้างบุญมาสร้างกุศลนะคะเนาะมาต่อบุญต่อทุนเนาะค่ะมาสร้างกุศลต่อไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบุญของเฮาเนาะค่ะเนาะและการอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะบ่ว่าสิเป็นโรงทานทุกโรงทานยังมีหลายโรงทานอยู่เนาะค่ะเนาะบ่สิเป็นโรงทานของแม่บัวน้ำห้วยค่ะแม่บัวน้ำห้วยก็ยังเนาะค่ะยังให้การค่ะเปิดบริการค่ะอาจสิทอดเป็นช่วงๆค่ะอาจจะหยุดเป็นช่วงๆเนาะค่ะเนาะหรือว่าบางคนก็บอกว่าอย่างพ่อยายจอยเพิ่นก็บอกว่าบางทีค่ะอาจจะมีการโต้รุ่งหรือว่าอยู่เป็นช่วงๆเนาะค่ะแต่ว่าบริการกาแฟเนาะค่ะเพราะอยู่ใดเดือนกาแฟเนี่ยแหละค่ะบุญกาแฟเนาะค่ะเนาะในช่วงของฟังเทศสดแจ้งค่ะฟังเทศปฏิบัติธรรมสดแจ้งตอนแรกก็ว่าบ่เคยหรอกค่ะเนาะบ่เคยค่ะบ่เคยฟังเทศสดแจ้งเฮ็ดจังไดเนาะช่วงตี 1 ตี 2ค่ะพอฟังไปฟังมาแท้ๆพระปฏิบัติธรรมแท้ๆแล้วค่ะมันสามารถไปได้เนาะค่ะปฏิบัติธรรมได้เนาะค่ะฟังได้อยู่กับหมู่กับพวกเนาะค่ะเนาะถ้าลำพังตัวเองในเฮ็ดบ่ไหวหรอกค่ะแต่ว่านะคะเพราะว่าถ้าเฮามาเฮ็ดในหมู่คณะค่ะก็สามารถไปนำกันได้จนถึงช่วงเช้าแล้วตอนเช้าเนาะค่ะมื้ออื่นเช้าค่ะช่วงเช้าก็สิมีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งค่ะหรือว่าผู้ลางคนบอกว่าอุ้ยมาฟังเทศน์จากการโซกันได้เลยค่ะมาแสดงค่ะมาแสดงความเป็นพุทธมามกะเนาะค่ะเนาะมาสมาทานศีลค่ะแสดงความเป็นพุทธมามกะเนาะค่ะเนาะคนไทยชาติไทยเนาะค่ะเนาะเสยบอกว่าศาสนาไทยศาสนาพุทธเนาะค่ะเนาะบอกว่าเป็นของคู่กันเนาะค่ะเนาะแม้แต่บูรพามหากษัตริย์ทุกๆพระองค์ค่ะเพิ่นก็บอกว่าค่ะเพิ่นก็ยึดถือเอาพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลักเป็นศาสนาประจำใจเนาะค่ะเฮาก็เป็นลูกหลานผู้เกิดในไม่เกิดใหม่ใหญ่ที่หลังเป็นลูกในบ้านเนาะค่ะหวานในสวนค่ะก็มาแสดงออกถึงค่ะความจงรักภักดีเนาะค่ะเนาะความจงรักภักดีต่อความเป็นพระมหากรุณาธิคุณเนาะค่ะของบูรพามหากษัตริย์หรือว่าบรรพชนเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นเอาเลือดท่าแผ่นดินไว้เนาะค่ะเนาะคันบ่มีค่ะบูรพามหากษัตริย์ผู้ที่เป็นคนออกนำรบค่ะประเทศไทยนี่โอ้ยก็สิได้ตกเป็นทาสเป็นชนชาติของคนอื่นเนาะค่ะเนาะบ่ได้ยืนยัดเป็นหนึ่งเดียวในโลกเนาะค่ะก็จะมีแต่ประเทศไทยค่ะประเทศสยามเนาะค่ะสมัยก่อนก็สิบอกว่าเป็นประเทศสยามค่ะไม่สามารถเนาะค่ะเนาะตกเป็นทาสของเมืองขึ้นเป็นเมืองขึ้นของใครเนาะค่ะภาคภูมิใจค่ะได้เกิดเป็นคนไทยอยู่ใต้อยู่ใต้พระโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองค่ะเว้าได้เต็มปากเลยค่ะว่าบ่ได้เกิดเป็นทาสไทยค่ะยืนหยัดอยู่เนาะค่ะเนาะภายใต้ประเทศไทยค่ะภายใต้บูรพามหากษัตริย์เนาะค่ะฉะนั้นเนาะค่ะเนาะก็ขอใส่เสียงยาวๆค่ะบอกเทวดาไปเอิ้นลูกๆหลานๆผู้ที่มีหัวใจเดียวกันเนาะค่ะเนาะมีเลือดสีเดียวกันคือเลือดสีมะคาหรือว่าเลือดของคำว่าสามัคคีมีความรักมีความจงรักภักดีเนาะค่ะเนาะมาแสดงออกค่ะมาแสดงจุดยืนของความเป็นคนไทยค่ะคนเฮาเนาะค่ะเนาะแมนยูค่ะลิ้นกับฟันอยู่ด้วยกันมันกระทบ
บางครั้งขบเลื่อนห้อเหมือนเชื้อเชือนเพื่อนร่วมชาติเหมือนกับญาติอยู่ในเรือน เปรียบดังเพื่อนร่วมตายไม่นายกันค่ะวันแต่ธรรมดาราคาตั้งแต่ปากแต่ของก็ยังลิ้นในปากก็ยังกัดเนาะค่ะเนาะก็มีในราคาอยู่ห้ามกันเนาะค่ะเนาะภัยต่างปองพี่น้องก็ต่างกันแต่ว่าถึงเวลาเนาะค่ะเนาะแสดงออกค่ะถึงความจุดยืนค่ะเฮาก็มาแสดงจุดยืนพร้อมกันแสดงจุดยืนน้ำกันค่ะสวัสดีจ้ะยายจันยายจันมีอะไรมาฝากจ้าข้าวต้มแซ่บๆข้าวต้มแซ่บๆของยายจันมาอีกแล้วเอามาฝากเนาะค่ะเนาะเอามาฝากอีกแล้วค่ะสำหรับยายจันเนาะค่ะเนาะข้าวต้มค่ะข้าวต้มยายจันเนาะค่ะเปิดเอามาให้กินอยู่ประจำค่ะจ้าจ้าสาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำกับยายจันเนาะค่ะเนาะค่ะอนุโมทนาบุญนำค่ะอาจารย์ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะจ้าขอบคุณค่ะกระตุ้มแซ่บๆของยายจันเนาะค่ะโอ้จ้าจ้าสาธุค่ะคุณยายจันทำบุญด้วยค่ะเงินบ่หลายแต่ใจเต็มร้อยค่ะได้เลยไม่เป็นไรค่ะคุณยายจันยายจันเสนามาสอนค่ะยายจันก็ต้มแซ่บซื้อเหล้าค่ะจ้าซีมึงเมนบ่จ้าเมนบ่ค่ะเมนบ่ค่ะสาธุค่ะสาธุสาธุนาสาธุเด้อพี่น้องค่ะให้จะอยู่สุขล้นเด้อยายจันเด้อให้จะอยู่สุขล้นผลที่ก่อกรรมดีให้อยู่แดงนี่ฮีให้อยู่ดีไม่แห้งบ่เปลี่ยนแปลงสุขนั้นอายุยืนยาวมันพันปียายเดลาเด้อยายจันมีเดชาเกียรติกองให้คนยองเจ้ายาคานค่ะมีที่หัวยำย่ำหยุดปากกดไก่สุขสดใสบ่มีเหงากว่าคนทั้งไข่พ่อแต่ดีบ่มีหายมาทำลายให้มองมนความจะเป็นเอ็นอูนยาสิพอทอกินให้หายสินเด้อยายจันเด้อสวัสดีจ้าสวัสดีจ้านั่งก่อนค่ะนั่งก่อนนั่งก่อนค่ะนั่งก่อนยายบรินนั่งก่อนค่ะจ้านั่งก่อนแม่ได้ดีเด้อเอายายจันอย่าลากเก้าอี้เพิ่นไปเพิ่นกำลังสินั่งอิงหลานไผ่ผู้หลานไผ่สีดังผู้ยาสีดึงนี่ที่ล่ะว่าก้นจำเบาบ้านี่กันสิบัดมันวิเวยากันผู้ได้กบเนาะก้นขี่ทางจ้าสาธุค่ะสาธุเดี๋ยวความหวังดีเนาะกันเนาะค่ะเดี๋ยวความหวังดีเดี๋ยวความหวังดีค่ะจ้าคุณยายบรินมาทำโรงทานพรมค่ะคุณยายบรินมาเห็นโรงทานพรมละกามาค่ะมาเห็นโรงทานน้ำพรมละกามาเห็นบุญน้ำพรมมาฟังเทศน้ำสอดแจงพรมเมื่อแรงค่ะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับทุกพ่อทุกแม่บางคนก็บอกว่าคำมาเราคือจังเห็นคนคือสิบ่หลายคือห่างตาคือบางตาแทว่าสันค่ะหลายผู้หลายคนกับไปอาบน้ำอาบทาเตรียมตนเตรียมตูเนาะค่ะเนาะอาบน้ำเพราะว่าผู้เฒ่าก็บอกว่าอุ้ยอาบน้ำคำบ่ได้ดอกมันหนาวว่าสันค่ะต้องฝ่าวอาบน้ำไว้แต่หัวเว้นจึงหน่อยมาจับจองพื้นที่เนาะค่ะมาจับจองพื้นที่มาชมความสวยงามผู้แมนอยู่ค่ะผู้ลงก้นบอกโอ้ยค่ะละกามาเนาะค่ะเนาะหลายผู้หลายคนค่ะบอกว่าอุ้ยนางกับพื้นบ่ได้เฮ็ดจังใดล่ะว่าสันบ่ยากค่ะมีเก้าอี้ให้เนาะค่ะมีเก้าอี้ให้พร้อมมีเตียงมีตังให้นั่งนำค่ะเพิ่นคนมีฐานะเนาะค่ะเนาะเก้าอี้ก็ได้เลือกได้นั่งคู่นั่งเดี่ยวได้เลยเนาะค่ะเนาะละกามาลงทะเบียนค่ะหรือว่าบอกอุ้ยอยากเฮ็ดบุญที่ดินน้ำเพิ่นมาอยู่หม่องนี้เฮ็ดเราถูกอกถูกใจเนาะค่ะอยากซอยสนับสนุนค่ะเป็นสถานสถานเนาะค่ะเนาะฝากไว้ในบวรพระพุทธศาสนาค่ะฝากไว้เป็นอาจจะเป็นเนาะค่ะวัดศรีดมวงศ์โบสถ์สีทอง2 ชั้นค่ะ
ถ้าสิว่าไปแล้วก็ภาคภูมิใจที่เป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดเลยก็ได้ก็ว่าได้ค่ะที่ยังจัดงานค่ะจัดงานวันพ่อค่ะน้อมระลึกนึกถึงบุรพมหากษัตริย์ของเราทุกปีปีนี้ก็น่าจะ30 ปีแล้วค่ะตั้งแต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์สมบัติมาเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีอุดมวงศ์เนาะค่ะเนาะเพิ่นกับพาเฮ็ดพาทำค่ะคนน้อยคนหลายก็เฮ็ดคือเก่าค่ะแม้ว่าเนาะค่ะเนาะสมัยก่อนคนอาจจะเยอะค่ะคนอาจจะเยอะจนสนามค่ะสนามโรงเรียนชุมชนแตกก็ว่าได้เคยสร้างประวัติการมาแล้วค่ะเคยสร้างประวัติศาสตร์มาแล้วในวังสะพุงเนาะค่ะเนาะหรือว่าจะเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดค่ะแต่ว่าก็ตามการเวลาเนาะค่ะเนาะทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปแต่อย่างน้อยๆเราก็ยังมีความภาคภูมิใจเนาะค่ะว่าเราก็ยังเป็นหนึ่งเดียวในจังหวัดค่ะที่สามารถจัดงานต่อเนื่องได้จนถึง30 ปีร่วงเลยมาจนถึงวันนี้ก็มีความภาคภูมิใจนะคะเนาะที่ได้ซอยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้สานต่อค่ะได้สานต่อได้สานงานใหม่ค่ะได้สานต่อกองานใหม่เนาะค่ะเนาะได้สร้างค่ะได้สร้างกิจกรรมค่ะกิจกรรมทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นทอดเทียนเฉลิมพระเกียรตินะคะเนาะหรือว่าจะเป็นงานวันพ่อจะค่ะแม่ปัญญาอยู่ทางด้านนี้ค่ะแม่ปัญญาอยู่ฝั่งนี้ค่ะอยู่ทางแม่ใบเนาะค่ะหรือว่าจะเป็นค่ะทอดเทียนเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะรัชกาลที่9เนาะค่ะหรือว่าจะเป็นพระพันปีหลวงค่ะสมเด็จพระราชินีเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นกำที่เพิ่นเสด็จสู่สวรรคันไลเนาะค่ะก็ถือว่าน้อมเป็นถวายเป็นพระราชกุศลเนาะค่ะเนาะแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะค่ะก็ถือว่ากสิมีอยู่วัดศรีอุดมวงศ์เป็นหนึ่งเดียวอยู่ในขณะนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็น่าจะมีต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะเนาะจนกว่าค่ะจนกว่าจะหมดแรงทำนะคะเนาะก็เนาะแม้ว่าจะเป็นงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติไม่ว่าจะเป็นเฉลิมพระเกียรติวันพ่อหรือว่าเฉลิมพระเกียรติวันแม่เนาะค่ะเนาะหรือว่าในช่วงของเข้าพรรษาค่ะก็จะเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะคะเนาะโดยการทอดเทียน9 วัดค่ะไปเยี่ยมยามทำข่าวบ้านนั้นบ้านนี้เนาะค่ะเนาะไปเบิ่งบ้านเพิ่นค่ะกลับมาพัฒนาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะก็ไปแสดงออกค่ะไปโททำทันทีนะคะเนาะไปแสดงธรรมค่ะหรือว่าพาญาธรรมของเฮาไปเที่ยวสักการะเนาะค่ะเนาะแล้วการหลอกจากนี้เนาะค่ะหลังจากงานวันพ่อเสร็จค่ะผู้ใดบอกว่าอุ้ยอยากจะไปปฏิบัติธรรมพระธาตุนาดูลเนาะค่ะก็น่าจะเป็นเดือนมกรานั่นก็คือกิจกรรมต่อไปในการปฏิบัติธรรมของวัดศรีอุดมวงศ์ก็บอกกันต่อเนื่องค่ะก็บอกกันเนิ่นๆไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะผู้ใดเคยไปพระธาตุนาดูลก็บอกอุ้ยลำบากลำบนแต่ว่ามันบ่มีอีหยังใดมากง่ายๆเนาะค่ะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามค่ะว่าแต่ปลูกอ้อยก็บ่ใช่ว่าสิปลูกปุ๊บเลยตัดปั๊บเนาะค่ะทุกอย่างก็ผ่านอุปสรรคนะคะฟ้าแรงผ่านฝนเนาะค่ะเนาะปีนี้ฝนตกหลายอ้อยก็บ่งามจ้ะค่ะมันหมดแล้วค่ะจ้ะไม่เป็นไรจ้าหรือว่าเนาะค่ะหรือว่าในช่วงนี้หลายๆคนบอกว่าอุ้ยไม่อยากเห็นเป็นใส่เสื้อตัวอื่นผู้อื่นเพิ่นใส่เสื้อมาเนาะค่ะใส่เสื้อสีขาวอยากได้น้ำเพิ่นเนาะสั่นค่ะก็มาติดต่อได้นะคะที่กองอำนวยการค่ะกองอำนวยการก็ยังมีเสื้อเนาะค่ะเนาะเป็นโลโก้ของวัดศรีอุดมวงศ์ค่ะเป็นรูปหลวงพ่อทันใจนะคะแล้วก็เป็นโบสถ์สีทอง2 ชั้นอยู่ด้านหน้าเนาะค่ะเนาะด้านหลังก็เป็นโบสถ์สีทอง2 ชั้นในเป็นจะเป็นรูปภาพในช่วงของเฉลิมในช่วงของฉลองค่ะฉลองโบสถ์นะคะเนาะงานตัดหวายลูกนิมิตบ้านเฮานั่นแหละค่ะก็มาจับจองกันว่ามาติดต่อสอบถามได้เนาะค่ะหรือว่าผู้ใดบอกอุ้ยอยากสร้างค่ะอยากสนับสนุนกิจกรรมค่ะอยากสนับสนุนกิจกรรมแบ่งเบาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นภาระเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกว่าเป็นภาระแต่ว่าแม้สิเป็นภาระก็มีความภาคภูมิใจในการทำค่ะอยากสนับสนุนค่ะสนับสนุนเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ก็ติดต่อได้ที่กองอำนวยการเนาะค่ะหรือว่าอยากจะเพิ่นซื้อที่ดินมองนี้ถ้าเฮาดัดแปลงค่ะดัดแปลงเป็นวัดมีพื้นที่สวยๆค่ะทางด้านหลังนี่ก็รู้ว่ามีพระพุทธรูปนะคะองค์ใหญ่ๆงามๆนะคะมีเวลาการปฏิบัติธรรมหรือว่าจัดสถานธรรมหรือผ่านไปผ่านมาอยากเข้ามากราบมาไหว้ก็ได้อยากสนับสนุนก็ได้เลยนะคะรับรองในบ่มีอาจ
จารย์บอกว่าคนหมดไฟเม็ดแต่ไม้ก็หมดทานว่าสันว่าแต่ตอนนี้คือสิบเบิร์ดดอกกับพระอาจารย์เพราะว่าการน้อยใส่ไม่ใส่ ค่ะค่ะในช่วงนี้ก็ในช่วงนี้เนาะค่ะเนาะทางโรงทานค่ะเพิ่นก็บอกอุ้ยฮอนหายว่าซั่นค่ะเอาทางญาติธรรมหรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ไปหาเนาะค่ะเนาะผ้าไวนิลค่ะเก่าๆที่ใส่แล้วก็มาบังแดดให้ในช่วงของตอนนี้บ่ายคล้อยค่ะกำลังไหว้บ่ายคล้อยไปแล้วค่ะอาบน้ำเด้อจ้าเด้อเฝ้าอาบน้ำผู้ใดขี้หนาวค่ะเฝ้าอาบน้ำไว้บ่ซั่นก็อาจสิต้องได้ใส่น้ำอุ่นแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะค่ะยังแดดอยู่ อันพ่อใหญ่จอยบอกอย่าเฝ้าอาบไว้หลายแต่ผู้ลางคนเพิ่นบอกว่าโอ้เฮ็ดจังไดล่ะมันหนาวได้อยู่ไฟบ่ได้ อยู่ไฟบ่ได้ว่าซั่นว่ามันก็บ่แน่เด้อค่ะเฒ่าไปแล้วเนาะเออบายคอยไปแล้วคอยเงียงไปแล้วเด้เฮ็ดจังไดยามมาสังคันสวยคันกระบวยนับมือกิ้ว เห็นบ่แม่เฮ็ดจังได๋ล่ะเห็นน้ำก็เอาชีวิตว่าเสียงอยู่บ่สนามสองคัน ผู้ลางคนบอกว่าสร้างตัวละล้านก็บ่อาบดอกน้ำ เออกันหนึ่งขันเอาลูกไปก่อน อาบน้ำบ่เกี่ยงเลยว่าตุนหวยบ่มื่นบ่ค่ะเอาโลนกายว่าสันบุรโกนบอกว่าโลนกายว่าสันค่ะอันในช่วงหนาวๆเนาะกันลูกๆลานๆกันรักษาสุขภาพนะคะเมื่อแรกก็หาผ่านหนาวๆมาตุ่มค่ะเบิ่งเราเมื่อแรกน่าสิเป็นบรรยากาศดีอยู่ดอกค่ะอาจจะเป็นช่วงเย็นๆค่ะช่วงเย็นๆเนี่ยบรรยากาศสิอาจเย็นเนี่ยจักหน้อยเนาะค่ะตอนนี้ค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ค่ะเป็นกำลังเตรียมสถานที่เนาะค่ะเนาะว่าสิเป็นไส้ใช้กำลังจะวางเทียนเนาะค่ะเนาะวางเทียนวางถ้วยวางถ้วยวางเทียนจุดเทียนชัยตัวเทียนอยู่ว่างไว้เลยตอนนี้บ่ได้เดียวมันสิละลายค่ะมันสิละลายเนาะค่ะเนาะผู้ใดผ่านไปผ่านมาได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์เนาะค่ะอยากเข้ามาเบิงค่ะอยากเข้ามาเห็นกิจกรรมของวัดศรีนวงศ์กับเข้ามาได้ค่ะของดีค่ะช้างเผือกต้องอยู่ในป่าค่ะกิจกรรมดีๆงามๆต้องอยู่ในกลางหมู่เผ่าของชุมชนค่ะไกลๆกับโรงเรียนนี่แหละค่ะเข้ามาชมได้เข้ามาหาค่ะทักทายกันได้เนาะค่ะเนาะเสียงกระชิญญาเติบหนึ่งอยู่เนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำกับถูกพ่อถูกแม่ค่ะบอกว่าจะเป็นเด็กหญิงปริยะจ้าอนุโมทนาบุญนำกับเด็กหญิงปวิธิตาบอกค่ะจันเพชรนะคะเด็กแม่ตาสุวรรณพงศ์ค่ะแม่ตาสุวรรณพงศ์นี่มาเป็นว่าไปเรื่อยๆว่าไปเรื่อยว่าไปเรื่อยพูดไปเลยไม่ดับหรอกย้ายสายไม้ใหม่พูดไปก่อนพูดไปพูดไปเลยเจ้าค่ะพระอาจารย์ค่ะค่ะว่าไปเลยอนุโมทนาบุญนำกับเมตตาสุวรรณพงศ์ค่ะคณะของนายกตุ๋ยค่ะพร้อมคณะน้ำดื่มค่ะน้ำดื่ม5 แพ็คแล้วก็ปัจจัยได้ต้นกันมา320ค่ะอนุโมทนาบุญนำนะคะกับแม่ปุ้ยคำพันธ์ค่ะบ้านน้อยขิรีค่ะ300 บาทค่ะแม่ประณีวันศรีคุณเนาะค่ะเนาะ200 บาทค่ะแม่ต้อมค่ะแม่ต้อมศรีคุณเนาะค่ะเนาะอันนี้ค่ะแม่สมัยก่อนก็สิบอกว่าแม่ต้อมแม่ต้อมกุดลันค่ะแม่ต้อมกุดลันเนาะค่ะเนาะอันนี้เพิ่นก็มาเนาะค่ะเจ็บไข้ได้ป่วยเพิ่นก็ยังมาเนาะค่ะเนาะอนุโมทนาบุญนำค่ะอนุโมทนาบุญนำพร้อมกับปัจจัย300 บาทกับโรงทานบ้านทรัพย์เจริญ3 แยกเอราวัณค่ะเพิ่นก็ตั้งตุนกันไว้ได้500 บาทค่ะคุณตาคุณค่ะคุณตาคุณกุลสาบอนน้อยนาเนาะค่ะเนาะคุณตาคุณกุลสาบ้านน้อยนาค่ะปัจจัย300 บาทค่ะหมาล่าค่ะร้านหมาล่าบ้านไม้ค่ะน้ำ11 แพ็คค่ะข้าวอีก3 ถุง15 กิโลค่ะมาเป็นเอามาร่วมสมทบสนับสนุนเนาะค่ะเนาะเป็นกองทุนเป็นสนับสนุนค่ะน้ำสิงไว้ถวายพระคุณเจ้าว่าสันค่ะสำหรับพระคุณเจ้าเป็นน้ำตราสิงเนาะอนุโมทนาบุญนำค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาบุญนำเนาะค่ะเนาะตอนนี้กำลังมีเสียงค่ะ เสียงกำลังตัดสัญญาณเข้าที่เนาะค่ะเนาะที่หน้าเวที หรือว่าในที่หน้าของพิธีค่ะหน้าพิธีกำลังจัดสถานจัดเสียงตัดเสียงตัดสัญญาณ แต่ว่าผู้เว้าอยู่นี่การย่างถ่ายทอดสดอยู่เนาะค่ะเนาะอาจจะแยกเสียงแยกสายกันเนาะค่ะเนาะซื้อว่าบุญนี่เสมอส่วนเสบียงทาง อย่าได้ว่างไล่ป้าไปอย่างประโยชน์ทางเสียทิมฝนหาโปรยลงแล้วเบี่ยงทิ้งสังบ่ตรงพี่น้องเอ๋ยบาดบ่ลงถึงโคกแล้วสิหานำใส่ลงคอฝนบ่พอฝนยุมซุมเนื้อหากเย็นซุมในใจฝนคือสงในศาสนาทัศนาในกระบุญแทบุญสิแปรเป็นเข่าโภชนากาย่ายากหากแต่เก็บเสียงไว้เทิงฝ่าเถินเบิงแงงเจ้าผู้ห้อยตายแรงฝนทามตามทาพี่น้องเอ้ยค่ะอย่าสิฟ้าหอยมันนั่นฝนเบิดลาเด้อค่ะเด้ออนุโมทนาบุญนำกับผู้พ่อทุกแม่เนาะค่ะค่ะกำลังหาตัวซอยแบ่งช่วงค่ะแบ่งช่วงให้พอจอยได้ซอยเว้าซอยจ่าต่ออีกสักช่วงหนึ่งเนาะค่ะเนาะโอ้ช่วงนี้หลวงพ่อท่านกำลังนะครับทดลองไม่ที่เวทีเพิ่นนะครับแต่เฮาเจ้าข่อยทางบ้านกะขอโมทนานำเด้อผู้ที่เตรียมตัวมากะขอเรียนเชิญนะครับเพราะว่าเวลาเฮายังเหลือหลายนะครับการไปกันมาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสะดวกสบายสถานที่เพิ่นกะเหมาะสมนะครับบ่ว่าสิเขาในอำเภอวังสะพุงหรือไปรอบเมืองก็ได้นะครับสถานที่หม่องวัดศรีดมบงนะครับพี่น้องก็ดีนะครับสะดวกสบายครับเพราะฉะนั้นขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่ยังน้องอยู่ทั้งบ้านนะครับเรียนเชิญนะครับผู้ใดคิดว่าจะมารวมเป็นบุญเป็นการเป็นงานนะครับวันที่5 ธันวาวันพ่อแห่งชาตินะครับหลวงพ่อเฮาเป็นส่วนร่วมจิตใจของญาติของโยมของพ่อของแม่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับที่วัดศรีอุดมวงศ์มองนี้นะครับเฮ็ดประจำพี่น้องมันเป็นประเพณีแล้วพี่น้องเพิ่นเฮ็ดมานี่ก็หลายฝ่าหลายปีพอแห้งแล้วเนาะสถานที่ก็หม้องเก่านะครับเพิ่นเชิญนะครับเพิ่นเชิญหน่วยงานราชการต่างๆพ่อค้าประชาชนนะครับทำพิธีในช่วงเย็นๆนะครับพี่น้องเวลานั้นกะบ่ระบุนะครับพี่น้องแต่ว่ามีในไฮไลท์ของเพิ่นอยู่นะครับผู้ขาบ่ถนัดปานใดก็เลยยกเว้นไว้จักหน่อยนะครับครับก็เลยขอเรียนเชิญญาติพี่น้องอยู่ทั้งบ้านนะครับมาตุ่มมาร่วมกันนะครับเพิ่นก็เลยว่าท่วมและแรงขาดแวงบ่สมบูรณ์เพิ่นว่าประเพณีทำบุญพ่อแม่เฮาบ่ผ้าถิ่มเอาความดีเป็นลิ่มสลักใจไว้คงทีเพิ่นว่าเด้เนาะ สามัคคีเฮ็ดไว้บ่ไล่ถิ่มขีดข้องเพิ่นว่าเด้ยายใบสิฟังล่ำอยู่บ่เอาฟังสดๆเนาะ เอาพอละมาพอดีเนาะเอาสดๆเลยพอลำเด้อหลวงพ่อเพิ่นร้องไม่ซื่อๆดอกบ่เป็นหยังเพิ่นว่าบ่ให้เฮาพักนะครับเว้าไปเรื่อยๆแล้วก็
มีร้องเพลงมีแหล่มีล่ำก็ว่าไปนะครับ แต่ว่าบ่ระมกเพิ่นว่าบ่เป็นหยังว่าซั่น เออเพิ่นร้องไม่นำไปที่เพิ่นสิถือไม้อ้อมได้บัดพระครูเพิ่นเนาะว่าไม่หรือผู้ถ่ายกล้องคือกันนะครับหน่วยงานทีมงานของเพิ่นนะครับมีหลายนี่คือพี่น้องบ่ต้องห่วงพอลำจัดให้เลยหลวงพ่อเพิ่นว่าเอาเลยว่าซั่น เพิ่นร้องไม่นะครับคันจังใดบอกเด้อเขาหน่อยเด้อน้องลุงไปทำภารกิจนิดเดียวเนาะพี่น้องผู้มาลงสื่อลงเสียงนะครับมาทำบุญนำกันกะจักหน่อยเนาะบทแสดงเอาตัวนี้สอบเช็คชอบครับพี่น้องขณะนี้กระทางพระครูเพิ่นกำลังทดสอบนะครับบ่เป็นหยังพอลำทางด้านเทคนิคเรื่อยเพิ่นว่าบ่ต้องหยุดเพราะว่าหลวงปู่ครับใส่ได้เลยพอลำเพราะว่าหลวงพ่อทดลองไม่นะครับเพิ่นสิเดินรอบเด้เพิ่นสิถือไม้รอบสถานหรือหม่องปฏิบัติธรรมต่างๆนะครับเพิ่นสิย่างไปเบิ่งว่าต้นเทียนต้นใดตรงต้นใดเนื่องนะครับเพิ่นสิจัดเตรียมให้กรรมการเฮาหรือผู้จิตอาสาทำหน้าที่ใหม่นะครับเพิ่นสิหาเทียนมาไว้เด้บ่ลำเทียนแล้วก็ลมบ่สามารถสิเป่าเทียนให้หมอได้เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแนวบังแล้วเนาะเพิ่นเฮ็ดแนวบังแล้วเพิ่นก็เลยตีหลักไว้เนาะเป็นลำดับ1 2 3อ๋อหมายถึงเทียนชัยเนาะครับเวลาจุดเทียนชัยนั่นแหละพระสงฆ์เพิ่นให้นั่งทั้งหน้าข้าราชการเพิ่นให้นั่งทั้งหน้าพวกเฮาเจ้าข่อยนั่งตามอัธยาศัยเนาะนั่งศาสตร์แต่ว่ามีหม่องอยู่เพิ่นเฮ็ดตู้เพชรเทียนให้อย่างดีมื้อแลงบ่ให้ว่าจังซั่นเด้หลวงพ่อว่ามื้อแลงว่างบ่ให้ว่า มื้อแลงว่างบ่มันเป็นก่อนล่ำอ้าวเว้าเบิ่งก่อนล่ำนะหวานเนาะวกมาหาตาล่ำจังไดเนาะฮะ โอ้ยตาล่ำเพิ่นว่าคันบ่ยืนนี่ตายก่อนเด้อว่าซั่นว่า
เออเอาเลยนะเอาเลยสิเป่าแค้นจังไดบ่มีแค้นเนาะสมัยนี้เนาะเออบ่จะเอาตำแหน่งใดก็ได้เออฮะมันหลุดบ่ยายเอามาพี่เออมาดีๆหน่อยเออเออโอ้ยหาเบิ่งพวงมาลัยสวรรค์นะครับมันก็หลุดหล่นเป็นธรรมดาเนาะเพิ่นบ่จะขึ้นสวรรค์ที่นี่เนาะโอ้เนาะ เพิ่นบ่จะขึ้นสวรรค์เนาะเออเนาะเอาใส่ไหมเอาใส่ไหมหนีบไหมเลยเออย่ายใบขั้นหน้าเดือน6เดือน7เนี่ยฟ้าห้องพ่อใหญ่อุ้ยแล้วสิล่ำแล้วแต่ว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวแล้วเรื่องฟ้าเอ้ยแต่ว่าฟ้าสิเอิ้นสิสั่งสิลามอบให้ตาล่ำเลยฟ้าเอ้ยตบมือแล้วพี่น้องเออเออนึกเลยบ่แม่ใบเราอยากอายกล่องแล้ววะบ่อายหรอกชิวก็ลงโค้งอยู่ปะนี่เนาะเอ้ยผมก็เฮ็ดลาดฟาดอยู่ปะนี่อุ้ยสิไปไกลผู้ใดเนาะเอาถือไหม ก็สมาเซ้งบ้านอันนี้เท่าไหร่ฮะบอกให้ล่ำกับบ่ล่ำอีพ่อข่อยตาฟังอยู่นี่ถึงแต่เที่ยงพุ่นก็ยังบ่ล่ำอยู่เจ้าคือล่ำยากล่ำซ่าแต่โยกย่อคู่แบบใดเนาะอีพ่อเจ้าคือว่ายากว่าซ่าแต่ฮะคันบ่ว่าข่อยสิว่าเด้อบัดนี้เด้อเอาว่าคันเจ้าหมอลำไฟยิ่งบ่อยากอายเด้เนาะเอาขอเป็นเพลงก็แล้วกันเนาะเอามื้อนี้ก็ถือว่าให้เกียรติเพราะว่าหมอลำผู้หญิงเนี่ยเป็นหมอลำใหญ่เนาะให้เกียรติหมอลำผู้หญิงก่อนเอาเพลงก็แล้วกันเนาะอีพอเนาะอีพอหน่อยค่อยจ้ะเทียนที่ลาบสูงนุ่งผ้าไหมยางพายกระติบข้าวลูกข้าวเหนียวอีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าทินไทยดีปักกลุ่มสุ่มเย็นเป็นแดนสวรรค์ทั้งโลกใบนี้ พระสงฆ์องค์เจ้าดีดีอีสานเฮานี่มีหลายกว่าภายเพนจังหันพ่อแม่เฮาบ่ใครขาดซอยชูพุทธศาสตร์เพิ่นบ่ให้ขาดแม่นสิเป็นจังใดสิท่วมหรือแรงแผ่นดินสิแห้งบ่มีแรงน้ำใจสร้างวัดว่าอารามมาได้สร้างชาติไว้ให้จนมาถึงหมู่เฮาแม่นสิท่วมหรือแรงขาดแปลงบ่สมบูรณ์ประเพณีการทำบุญพ่อแม่เฮาบ่มีทิมเอาความดีมาเป็นลิมสลักใจไว้คงทีสามัคคียึดไว้บ่ไล่ทิมแม่นีดของเสียงพินแค้นกล่อมใจแล้วยังได้เสียงธรรมกล่อมจิตเฮามาร่วมใจกันคิดเป็นเศรษฐกิจแผ่นดินทำแผ่นดินทอง
มีเงินมีคำแล้วกันบ่มีทำมาซอยประคองชีวิตเฮากะสิต้องคงสิได้ห้องว่าโอ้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 ยทุกหลายเด้สูสาธุพระจ้อยจบแล้วเด้อมาได้อเจ้าปะเนี่ยมาจังไหนอีพ่อเอาสู้กันเฮา เอาสวดให้เพิ่นนะพี่น้องโอ้ยเสียงวายเป็นเสียงเสาสำหน่อยพี่น้องเอ้ยบาดนี้นะเอาบ่อยากเว้าหางแมงเง่าฝันมาแย่เพิ่นว่าบ่อยากเว้าแท้ๆเสียงแย่ผัดแย่มากับฝ่ายหมอลำผู้หญิงธรรมดานะครับเพิ่นก็เปิดเวทีนี่คือเปิดเพลงก่อนเนาะเพลงนะครับผู้ข่าก็จะเอาทั้งเพลงให้ฟังเพลงโมมี่เศร้าเนี่ยว่ามันเขินปันมากแขนขอแล้ว นะครับพี่น้องฝากผลงานเพลง มีชื่อว่าสิ้นสุดกันทีนะครับ ไทยเขมรนะครับเพราะว่าเพลงนี้บันทึกเป็นแผ่นเสียงไปแล้วเนาะเมื่อ3 วันก่อนนี่นะครับเมื่อนี้ก็จะได้มีโอกาสมาลองสดแต่ว่าอย่าเอาทั่วมาลงพยาล่ำก็แล้วกันนะครับพี่น้องปัจจุบันนักบุญทำไมสั่งฆ่าสั่ง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง มันก็ถือว่าเขมรมันบ่เลิกบ่แล้วพี่น้องผู้ขาเลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาอยากฟังเพลงนะครับเพิ่นว่าบ่อยากฟังเบา แม่มาแล้ว อาจารย์เนี่ยนี่ก็ได้ เดี๋ยวหางเครื่องอยู่บ่ ถือว่าผู้ปัญญา เดี๋ยวหางเครื่องบ่ พี่น้อง คันต้องการหางเครื่องบอกเด้อ1 2 โอ้ยจักจิว่าจังไดเนาะ จักเสียวขี้ใดเนาะเสียงปืนดังปังมันดังขึ้นอีกรอบ2โปรดระวังนะครับพี่น้องเขมรจ้องห้องมันไม่เลิกลาจ้องโบกน้ำยืนยังมีเสียงปืนดังปังขึ้นมาอยู่ในแนวแถวช่องอ่านมาการเจรจาคงไม่ได้ผลไม่ต้องอดทนแล้วนะครับทัพ1 ทัพ 2สั่งทหารทุกเหล่าทุกกองยิงสมองให้บันกระจายผู้มาเขือตายเป็นเบื่อที่มันมาร้องอัดมันเลยทัพ1 ทัพ 2เรื่องคำป้องน้องไม่ต้องสนใจแม้นทัพไทยอดกันมานานเอะอะก็จะไปฟ้องศาลพวกสันดานอยากได้บ้านเขาพูดกันดีๆเขมรอปีมันก็ไม่เอาถ้าอยากได้แผ่นดินของเราให้ไปฟ้องเอากับยมพบาลถ้าอยากให้ชัวร์จะต้องเด็ดหัวคนอยู่เบื้องหลังยิงกับบานไอ้คนที่สั่งคนอยู่เบื้องหลังนั่งบัญชาการปล่อยไว้ไม่ได้มันคงเป็นภัยถึงลูกถึงหลานส่งไข่ให้กินถึงบ้านคงอวสานสิ้นสุดกันทีครับ นี่แหละครับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งช่องทุกช่องเฟซนะครับก็คงจะออกในช่วงเย็นนะครับพี่น้องซื้อเพลงว่าสิ้นสุดกันทีไทยเขมรฝากพี่น้องถึงที่ฟังเสียงมันกับบอปันใดดอกพี่น้อง
เนาะเสียง73 74แล้วมันก็ไปตามไว้ก็ฟังเอาแต่เนื้อหาสาระนะครับ ผู้ขาก็อดบ่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าเขมรมันก็บ่เลิกล่ากันเลยบันทึกเป็นแผ่นเสียงนะครับเป็นการให้กำลังใจพี่น้องทหารนานทั้งชายแดนผู้ขาก็ไปเยี่ยมมาเที่ยวนึงแล้วพี่น้องได้นำของไปฝากทหารหารเฮานะครับไปเที่ยวนึงแล้วพี่น้องเที่ยว2นี่คงจะไปเป็นผ้าใบเนาะเอารอบต่อไปพี่น้องก็สิฟังเสียงหวานๆจากนางเอกเฮาอีกรอบนึงเอานางเอกได้แล้วบัดนี้ เอาไม่ยังงาเด้อโอ้ ครับ เดี๋ยวว่าจะไม่ยังแม่ครับได้อยู่ ค่ะก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เปิดโอกาสนะคะ ฟังเสียงหวานๆจากรายการขึ้น101.75ออกอากาศลอยมาฟังแล้วน่าสุขใจ เปิดฟังเบาๆเคล้าคลอสายลมลอยไปถึงญาติธรรมที่อยู่แดนไกล ด้วยหัวใจส่งถึง บ่ได้เห็นหน้าโทรหาฝากบุญถึงกัน ด้วยความผูกพัน นัดกันบ่มีเสื่อมคลาย ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวบ่เคยแหน่งนายญาติธรรมทั้งหลายเป็นจังใดสำบายดีอยู่บ่อย่าลืมกันเด้องานบุญทอดเทียนปีนี้นัดเจอกันอีกที่วัดศรีอุดมวงศ์ยังรอคอยอยู่ศาลาหน้าประตูโค้งญาติธรรมเชื่อมโยงส่งบุญถึงกันและกันทางผู้กระดึงผู้หลวงผู้เรือด้านซ้ายน้ำหนาวอยู่แดนไกลเป็นจังใดปักใจมาแน่แม่ไปทั้งพี่ทั้งทาลีเชียงคันปากชมญาติธรรมเชื่อมโยงส่งบุญถึงกันและกันหนองบัวลำพูอยู่หน้ากลางหมู่นันเอราวัณก็คือกันความสัมพันธ์บ่มีเสื่อมสูญหากแพงกันไว้แบ่งปันใจเกื้อกูลจะได้สุขสมบูรณ์เพราะบุญกุศลน้ำพาสาธุแม่อยู่ฝั่งนั้นแม่พระพุทธองค์ท่านทรงสอนเรื่องเวรกรรมคนไหนใครทำกรรมเคยก่อเอาไว้อย่างไร
ก่อนนั้นเคยทำกรรมไว้ชาติใดชาตินี้จึงได้รับกรรมที่ทำก่อนนั้นตัวฉันคงทำแต่กรรมซ้ำอยู่เสมอชาตินี้จึงเจอเวรกรรมเก่าเข้าย้อนผูกพันปวดร้าวตมขึ้นคมอนันต์ทำดีสารพันรางวัลที่ได้ ก็คือขอกรรมโทเอ๋ยพระเจ้าไม่เคยปราณีในชาตินี้ทำดีไม่เคยก่อกรรมขอให้ผลบุญได้น้อมนำรังเวรที่เคยทำแต่ชาติปางก่อน10 นิ้วพระนมสวดมนต์พำบนบูชากุศลที่ทำมาจงนำค่าสิ้นเวรแห่งกรรมแม้นชีวิตสิ้นลาบดับพรเวรกรรมทุกชาติก่อนบรรเทาพันผ่อนอย่าตามซ้ำเลยสาธุเอาเมาไม่เด้อบัดนี้ โอ้ยครับเนาะเสียงไหมฟังเสียงว่ามันสาวสำหน่อยดิผู้ใดก็ได้ ไป ผู้ชายก็ว่ามันบ่าวสำหน่อยเนาะ ไปเป็น โอ้นั่นแนวมีแต่ผู้เสียงดีๆจบไว้โพดกำลังกินข้าวอยู่ ข้าวเขายังอยืนในปากเด่น โอ้พี่น้องเป็นบุญเป็นกุศลเด้อแสดงออกเล็กๆน้อยๆนะครับคนละเล็กละน้อยเป็นกุศลของพี่ของน้องเนาะช่วงนี้ตะเว้นกำลังคอยนะครับกำลังอ่อนแสงแดดกำลัง พ่อจอยจ๋า อ่อนๆพี่น้องพอดีผู้ใดอยากอาบน้ำบ้านนี่ไปอาบเด้อจังหน่อยมันสิหนาวเดิพ่อจอย คอยยกกำมาได้ พ่อจอย คอย จ๋า ก็บ่อาบดอก พ่อจอย พ่อจอยจ๋า ว่า อันเพิ่นว่ามีแม่คนหนึ่งมาจากทางบ้านลาดเพิ่นล่ะเพิ่นว่า ขอลองจักเพลงแน่แล้วแม่ โอ้ แม่ไปสิไปอาบน้ำจ้าขอเวลา เดี๋ยวให้พอดีน่ะคอยกำลัง คนสวยๆ กิน ทั้ง ข้า หลั ว งแม่ใบเนี่ย เขากีอยู่เนาะเอามวนๆเสียงสาวสำหน่อยเนาะเอาอีกจักก่อนเด้อล่ะเด้อ ล้ำมาเป็นดอกพญายค่ะบ่หลงค่ะ เอาเพลงกองเขาหน่อยค่ะแม่แล้วค่ะเนาะค่ะณอารมณ์น้ำชีทินนี้พี่น้องหมู่บ้านตาดทองก็ตั้งนานมา มีองค์พระธาตุที่คนบูชา ขนานนามว่าธาตุกองข้าวน้อยกองข้าวน้อยข้าแม่โตตาย หิวจนตาลายไทยหน้าเหงื่อย้อยโมโหหึนหันจนตะวันสูงลอยฮึดฮัดรอคอย แม่บ่เอาข้าวมา
ส่วนแม่ผู้เฒ่าเยาวิ่งยำจนหัวคำมำตกคันแทนากว่าลูกจะหิวรีบปลิวแล่นมา จนจะถึงปลายนา อยู่ท้ายปลายดอนคำทองเอ๋ยคำทองเอ๋ยแม่มาแล้ว เขากับแจวปิ้งไก่ยังห่อน มากินสาอย่ามัวแม่งอน กินข้าวก่อนแดดสายพอแห้งท้องโมโหลุกโผขึ้นมางุนงานชี้หน้าสองตามันแดง กูหิวแทบตายไถนาหลายแปลง หิวแทบลงแดง มึงมัวทำอะไร ข้าวก็เอามากองน้อยๆ สิโพน้ำย่อย กูได้จังใด แม่บอกกองน้อยก็ยัดจนแน่นใน กินเถิดดวงใจ อย่ามัวโกธาล่าเอ้ยท้องโมท้องควาไทยไล่ตีแม่ ชีวิตแม่แกก็มรณา เลือดแม่หยดแสบพื้นพระสุธา คนทุกทั่วลาว่าหมักทองทรพี ก่อนมันตายให้ใช้ขาน้ำนม ให้มันก่ออิฐม เป็นองค์เจดีย์พวกเราจึงเห็นอยู่ทุกวันนี้ นั่นแหละเจดีย์หมักทองข่าแม่ นั่นแหละเจดีย์หมักทองข่าแม่ จบราคาเพลงเดียวข่าวเพลงนี้แหละ ปาดขากดอกแต่เสียอย่างเดียวเด้อปูท้องเด้บ่เป็นบักท้องเด้โอ้ยปูท้องขามอยเนาะกะขั้นฟังดีๆกะเป็นคติเตียนใจของพี่ข้างน้องนั่นล่ะเนาะให้อดเอานะครับ การเว้าการจาการหิวการหอดกะอย่าเอาความโมโหมานะครับเป็นปริศนาธรรมเนาะเอาพระร่ำเอาอีกจักก่อนจักหน่อยเนาะจักหน่อยเฮาสิบ่ได้ขึ้นวิธีเด้เพราะว่าพ่อครูเพิ่นเปิดโอกาสให้แล้ว โมโหนี่พระโตตกต่ำเพิ่นว่า เอาผ่านไปนะครับ พี่น้องหลายๆผลงานเพลงจากพระเอกนางเอก โอ้ยเสียงพี่น้องอ่อนซ่อนเสียงกันมาเบิ่งคนกับเสียงเนี่ยมันเป็นธรรมดาเด้พี่น้องไกลกันแห้งเนาะก็ถือว่านี่ล่ะคนเฮานะครับขันมีศีลพี่น้องคนมีศีลเพิ่นว่าศีลธรรมศิลปะในการแสดงออกเนาะแต่ละท่านแต่ละคนด้วยความจริงใจเพิ่นว่าก็คิดว่าม่วนล่ะพี่น้องแม่นแท้เจ้าของฟังเจ้าของเองนี่ก็เพราะน้ำตาไหลพุ่นล่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าแขกผู้ฟังยังสิวางได้เนาะก็สร้างอารมณ์น้ำกันพี่น้องเป็นอันว่าเสริมฉลองสมโพธิ ไปในโตนะครับพี่น้องในงานหาท่านว่ามหาราชเนาะก็ถือว่าเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับพี่น้องเฮามาเถิดทูนไว้ศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะธนุบำรุงเถิดทูนนะครับบ่ว่าจะเป็นพระเจ้าอยู่หัวทุกราชการนะครับพี่น้องตลอดตั้งพระบรมสานุวงศ์นะครับทุกรูปทุกองค์นะครับพี่น้องถือว่าเป็นที่พึ่งของปวงชนชาวไทยที่หาสิ่งเปรียบบ่ได้นะครับพี่น้องเปี่ยมด้วยบุญญาบารมีนะครับทุกด้าน
ทุกพระองค์นะครับกษัตริย์ของไทยเฮาเนาะเป็นขวัญใจของพี่น้องสาธุชนคนใจบุญไทยเฮาทุกท่านทุกคนสนั่นเฮาก็มาร่วมแรงรวมใจนะครับในการเถิดทูนนะครับองค์สมเด็จพระบาทพระเจ้าอยู่หัวของไทยเฮาเนาะทุกรอบทุกปีนะครับปีละรอบนะครับโดยการนำนะครับของท่านพระครูอุดมวรานุวัตรเนาะจัดมานี่เป็นผู้หลายปีแล้วพี่น้องหลายปีแล้วเนาะได้นำพ่อข้าประชาชนพ่อข้าบ่ว่าจะเป็นในส่วนราชการผู้ว่าในอำเภอนะครับทุกหน่วยงานของราชการตลอดทั้งพ่อข้าประชาชนนะครับมารวมกันแสดงออกนะครับในความจงรักภักดีนะครับต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไทยของเราเนาะรวมด้วยช่วยกันนะครับพี่น้องเฮากับกำลังทยอยกันมาทุกชนคนใจบุญตั้งต้นเทียนเป็นตั้งต้นเทียนไว้ให้เบิดพี่น้องทุกจุดเนาะที่ญาติธรรมเฮาสิมานั่งนั่งแล้วเวลาจุดเทียนใช่โอ้ยจะเป็นปิดสิเป็นตะเบิงพี่น้องเป็นตะเบิงกูทุกปีนะครับความพร้อมของทางด้านภาคสนามนะครับคณะนี้ก็กำลังเตรียมไปเรื่อยๆนะครับยังบ่สำเร็จนะพี่น้องทางบ้านนะกับเฝ้าเนาะกระแสน้ำไม่คอยท่าวันเวลาไม่คอยใครฉันใดก็ฉันนั้นนะครับใครมาก่อนนั่งหน้ามาช้ามีคนบังมาทีหลังมิจะยืน รีบเร่งเร็วไว้นะครับพี่น้องรีบเร่งเร็วไว้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับบ่เป็นงานของไผนะครับถือว่าเป็นงานของพี่น้องงานของพี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับศาสนาพระมหากษัตริย์ต้องยืนยัดครูไทยเฮาไปตลอดนะครับพี่น้องถือว่าเป็นงานของเฮาเฮาต้องมาร่วมด้วยช่วยกันเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่แม่ป้าพ่อลุงวัยอ้ายน้อยน้องลูกหลานมาได้เบิดพี่น้องในการแสดงออกในการร่วมพ้นความพร้อมนะครับขันใหญ่ๆก็เป็นมหาคือผู้ข่าว่านั่นแหละขันน้อยๆมันก็จะเป็นบุญหน่อยมาเลาะเยอะแยะเนาะขันพี่น้องเข้ามาใหญ่ก็เป็นมหาบุญนะครับพี่น้องเข้ามาทำบุญมื้อนี้ได้หลายต่อนะครับพี่น้องการทำบุญทำทานก็มีหลายรูปแบบนะครับพี่น้องมีเบิดนะครับปลาสวรรค์หรือจิตบริจาคสมทบในส่วนกลางนะครับเพื่อธนุนะครับปรับปรุงปฏิสังขรณ์นะครับวัดว่าอารามให้เจริญหุ่งเฮืองคู่กับความเจริญไปทางด้านวัตถุไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้องโอ้ยโลกของเฮาซุมื้อนี่มันเจริญหลายพี่น้องแต่ว่าทางศาสนาก็ยังงบประมาณก็ยังมีบ่พอเฮาก็มารวมด้วยช่วยกันในการปรับปรุงวัดว่าอารามปฏิสังขรณ์อันใดที่มันลวงเหตุแต่มันดีมันงามขึ้นนะครับพี่น้องเขาก็จะได้กราบสักการะบูชานะครับพี่น้องนี่
ก็เป็นผลงานของเฮาคือเก่านะครับพี่น้องบ่เป็นของไผนะครับบุญที่เฮาสร้างมาบารมีที่เฮาสร้างมาผลศีลผลท่านที่เฮาเฮ็ดให้เฮาทำนะครับก็จะอยู่คู่กันไปนะครับพี่น้องวัดนะครับวัดและบ้านจะต้องเพิ่งอาศัยกันเพิ่นว่าบริษัทสัมพันธ์สีเสาหมุนไว้บ่อาจปากันได้ทั้งสองสิมางมุนพี่น้องย่ามเจ็บเป็นเอ็นอุ่นบาดบ่คัดวัดบ่ถิ่มสลักลิ่มใส่ใจเพิ่นว่าพากันจำจือไว้ซิวกระดูกแขนข้อเพิ่นว่าแม่นสิหลายพ่อสอวัดเฮาบ่มีลมเป็นหรือตายบ่มีมุมแสนละท่มคิดให้ทีเพิ่นว่าอีแม่เอ้ยหอดย่ำเผาย่ำจีพระบ่ทำกับบ่แล้วผู้ใดนั่นกระดังกัดเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นให้เฮาเบิ่งแย่งกันเพ่นจังหันยายค่ายค่อนแค่หนึ่งเหิงต่อเหิงคุณคำคุณพระธรรมสิศาสตร์ซองเพิ่นว่าสีธรรมะขาคองบาปบ่สูญบุญโลดแลนส่วนเฮาควรแย่งแต่งเอาสั่นแล้วพี่น้องนั่นเป็นบุญเป็นกุศลนั่นยิ่งใหญ่พี่น้องฉะนั้นก็ได้บอกเล่า90นะครับให้ลูกปลุกให้ตื่นนะครับเพราะว่ากระแสน้ำบ่ค่อยถ่าวันเวลาบ่ค่อยผู้ใดเนาะเฮารีบเฮ็ดเอาบ่มีเวลาก็เฮ็ดไว้พี่น้องอย่าให้บุญเฮียบุญตกมีหน่อยกินตามหน่อยมีหลายกินตามหลายเฮ็ดไว้ทรัพย์สมไว้พี่น้องเข้ามาเด้อก็จะมีหม่องนั่งนะครับขณะนี้ญาติธรรมแต่ละหม่องแต่ละบอนกำลังทยอยกันเข้ามาพี่น้องบ่ได้ขาดสายเป็นตาอ่อนซ้อนมองไปทางใดก็เห็นแต่หน้าพี่หน้าน้องเห็นแต่หน้าเก่าๆล่ะพี่น้อง ซุ่มบุญบ่หลอนั่นแหละงานใดก็งานนั่นกันหน้าใหม่ๆก็บ่ค่อยมีดอกพี่น้องเขาที่เบิ่งสีนะครับพี่น้องตามที่ผู้ขาไปหลายๆจังหวัดหลายๆอำเภอเนาะงานไหนที่มีหลากสีนี่ถือว่าภูมิใจหลายพี่น้องหลากสีเนี่ยคือมีญาติทำไม้หลายพี่น้องมีสีขาวสีแดงสีดำปนกันหลายเนาะกันมีแต่ซุ่มขาวๆนี่ก็ถือว่าซุ่มเก่าพี่น้องซุ่มบุญบ่หลอหน้าใดก็จำกันได้เบิดพี่น้องแต่ว่าจำซื้อบ่ได้แต่เดี๋ยวเห็นหน้าเห็นหน้าในหูจักโลแม่นั่นแม่นี่อยู่หัดอยู่ดีหลายจังหวัดหลายอำเภอเนาะงานของเฮาในสายปฏิบัติธรรมนะครับของหลวงปู่หลวงตาคณะนะครับที่เฮาเฮ็ดหมุนเวียนกันอยู่นี่นะครับในกลุ่มพัฒนาในกลุ่มพิทักษ์ศาสนาและพัฒนาสังคมนะครับพี่น้องเฮาจะหูกันเบิดทั่วประเทศไทยบ่ว่าจะเป็นอีสานเหนืออีสานใต้อีสานกลางนะครับได้มาพอกันเบิดนะครับแม้แต่ญาติธรรมทั้งต่างประเทศนะครับต่างประเทศทั้งพุทธหลายๆนะครับพี่น้องหลายๆประเทศแต่ว่าต่างประเทศก็มีแต่คนไทยเฮาล่ะพี่น้องเว้าไปก็ได้เนาะฝรั่งมันก็บ่ฟังเฮาดอกตามที่ผู้กาออกรายการกันออกทั้งเพจทั้งหยังไปก็จะมีลูกหลานนะครับคนไทยเฮาที่อยู่ต่างประเทศที่ส่งปัจจัยเขามาร่วมโมทนาบุญโมทนาทานนั่นพี่น้องก็ถือว่ามันดีนะครับพี่น้องม่นกันหน่อยขอไม้ด้วยไม้2 อันโดด2 3 4โล2 3 4 2 3 4นี่ไม้จะ2 3 4 5 2 3 4อาจารย์นี่เอาตรงนี้ไม่ออกขยับนิดนึงไม่ออกขยับหนีหน่อยค่อยเอาตรงป้ายเนี่ยยมกอบไปหยิบไม้ลอยกันหน่อยไม้ลอยตรงนู้นน่ะตรงเครื่องขยายแบบนี้สีเนี้ยมีอันเดียวโอ้ขลามขลามน้องมนเอานี่ไปเก็บได้จะนั่งนี่เลย
นั่งโต๊ะนี่เอาโต๊ะอี้ไปนั่งไม่ต้องนั่งข้างล่างหรอกนั่งเป็นกองแต๊กให้กันหน่อยมาตรงนี้หน่อยย่ามเอารายชื่อรายนามหน่อยนะรายชื่อรายนามประกาศโอ้นี่ข้าวต้มใครจ้าเนี่ยข้าวต้มแซ่บๆเนี่ยโอ้ยายต้มยายจันป่ะญาติโยมโยมที่ไปอาบน้ำเด้อพ่อใหญ่หน่อยพ่อใหญ่จ่อยก็นั่งเป็นกองแต๊กนำกันเด้อเห็นไหมตรงนั้นวางตรงนั้นน่ะตรงนี้วางตรงนั้นน่ะข้างหน้าเดินไปข้างหน้าจะเห็นอยู่วางเป็น2 อันมาอยู่ข้างบนอยู่ข้างหน้าเนี่ยหน้าข้างเครื่องเนี่ยเครื่องขยายนะจะเอามาลงตรงมิกตรงมิกเซอร์2 3 4อันนี้ก็พอได้อยู่2 3 4เห็นไหมโจ้ไม้ลอยไหมตรงนั้นน่ะตรงมิกตรงกระเป๋าดูนะวางเนี่ยสีนั่นน่ะเห็นไหมวางแถวนั้นน่ะไม้ลอยเอาไปกัน2 3 4 2 3 4ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดขึ้นมีแต่เหล่าญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลายโดยกันทุกท่านทุกคนในช่วงนี้ก็เวลา3:15 นาฬิกากับ3 โมงกว่า3 โมงกับ21 นาทีปกติจะเข้ารายการประมาณ3 โมงต่อจากอาจารย์ต้นสรายุทธเนาะญาติโยมเด้ออาบน้ำอาบท่าแล้วก็มาจองพื้นที่เด้อไม่ชีแม่พามอาบวันนี้อาบน้ำเด้อเพราะว่าเมฆหมอกมาแล้วปกติไม่มีหมอกมาอาจารย์วันนี้มีหมอกอยู่มันหมอกบนฟ้าแล้วก็จะไม่เห็นป่ะอยู่ในย่ามเหรอโอ้อยู่นี่ป๊าดเอามาจากไหนร้านไหนทั้งคืนหรอวันนี้เอานี่ไปออกไปหน่อยให้ยอมกินหน่อยยอมพ่อใหญ่เนี่ยเสียสังเนี่ยแซ่บใช่ไหม1 เส้น 1 สาย 100 บาทซอเล็กเจริญยิ่งทราบข่าวว่าเหมามาหลาย10 ล้านเนี่ยเอาไอ้พระป่าลอยฟ้าสัก1,000เนี่ยไปเดี๋ยวมาเด้อแต่งตัวให้สวยๆมาตอนเย็นเด้อแต่งตัวให้สวยมาพ่อใหญ่จอยเอาไม้ตู้เอาตู้หันไปทางไอ้OBหน่อยนะเนี่ยมันมิดมาหน่อยวันนี้ก็เข้ารายการประมาณสัก40 นาทีไปหันไปนู่นเลยก็ประมาณ4 โมงเด็กๆก็จะมาแสดงโรงเรียนเทศบาล2หรือว่าชุมชนหรือเปล่าแล้วก็บริเวณปัจจันตะก็มาเนี่ยปัจจันตะก็เข้ามาก็เวลาก็ประชาสัมพันธ์เด้อโยมก็สามารถโทรศัพท์มาแจ้งว่าฟังอยู่ทางบ้านกินกาแฟดำยายภาพฟังไหมยายภาพขี่ลิซีอย่าลืมกินกาแฟดำเด้อเทศสอดแจ้งหลวงตาคำไหลก็จะมาหลวงตาคำไหลอาจารย์สมศักดิ์เทศเรื่อง10 ราชการ10 ยุค
มันก็แล้วก็ทีมงานทางวัฒนธรรมจังหวัดเลยก็จะเข้ามาเตรียมสถานที่เตรียมหลายสิ่งหลายประการอะไรเนาะของใครเนี่ยร้านอะไรเนี่ยร้านเล็กเจริญ999กล้วยจับน้องอะไรอ่ะต้มน้องเจนน้องติ๋วโรงทานอะไรเนี่ยไข่หงไข่หงไข่อาจารย์บุเรียนพุทธสโลมาแล้วโอ้เอาลงนะนี่ให้อาจารย์บุเรียนนอนห้องแรกแล้วเนี่ยห้องตรงเนี้ยหลังร้านทำเนี่ย3 เตียงเห็นไหมเดี๋ยวมานี่ก่อนเห็น3 เตียงไหมใครเนาะหาพระหลวงพ่อมังกรไปไหนเนาะเนี่ยตรงเนี้ยแกจะมาใกล้หน่อยตัดหน้ากล้องเนี่ยมองเพื่อนมองไม่เห็นใครไงเป็นพระรูปนี้มองไม่มีใครอยู่ในสายตาเดินดุมเหยียบนั่นเหยียบนี่เหยียบหอดขี้หมา เหยียบแล้วพวกเหม็นหลวงนาแสงกล้ากับอาจารย์กรเด้อมารับอาจารย์บุเรียนพุทธสโลคืนนี้จะฟาดฟันกับอาจารย์นรงฤทธิ์อุปกิจโต ฟิตมาดีหรือเปล่า ฟิกมาดีหรือเปล่าสู้ได้ไหมทีมหมอนทองกับทีมไอ้ตากครับ ก็ขอกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูปนะครับที่ติดตามรับชมการไลฟ์สดในช่วงนี้แล้วก็ถ่ายทอดสดทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นต่างๆนะหลายๆจังหวัดณขณะนี้ซึ่งค่ำคืนนี้เนี่ยจะมีกิจกรรมงานปฏิบัติธรรมฟังเทศฟังธรรมกันตลอดทั้งคืนหรือทางงานท่านอาจารย์พระครูได้ใช้ชื่อว่าฟังเทศซอดแจ้งคือตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้าของวันพรุ่งนี้5 ธันวาคมงานนี้เป็นงาน5 ธันวาวันพ่อแห่งชาติวันกตัญญูวันดินโลกและวันชาติไทยซึ่งทางวัดศรีอุดมวงศ์จัดมาเป็นปีที่29แล้วนะปี29แล้วก็จัดมาอย่างนี้โดยตลอดจนกระทั่งเป็นที่รู้จักและคุ้นเคยของชาวจังหวัดเลยทั่วทั้งจังหวัดก็ว่าได้เพราะว่าการทำงานด้วยหัวใจการทำงานด้วยหัวใจเนี่ยจะเป็นการทำงานที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่เริ่มคิดเริ่มทำและท่านจะได้เห็นภาพบรรยากาศของการจัดงานในค่ำคืนวันนี้นะตลอดตั้งแต่เวลา5 โมงเย็นนะอาจารย์พระครูนะครับ5 โมงเย็นเป็นต้นไปเนี่ยท่านก็สามารถติดตามรับชมนะกิจกรรมเต็มได้ตลอดเลยและตอนนี้ก็กำลังถ่ายทอดสดท่านที่ชมทางช่อง TikTok ของอาตมาภาพอยู่ขณะนี้ถ้าต้องการไปชมถ่ายทอดทาง Facebook ไลฟ์สดตอนนี้เลยนะเข้าไปที่ช่องวัดศรีอุดมวงศ์ Official พิมพ์คำว่าวัดศรีอุดมวงศ์นะก็ขึ้นมาแล้วนะโยม Facebook ก็ชมสดภาพสวยงามมีช่าง OB ฝีมือดีมาทำการลำดับภาพมาตัดต่อภาพอินเสิร์ตอะไรต่างๆเนี่ยมาจาก2 ค่ายใหญ่ๆเลยโยมโอ้ค่ายใหญ่เลยนะมาช่วยเราตอนนี้ต้องขออนุโมทนาอย่างยิ่งนะครับแต่อาจารย์บัวเรียนนี่ไม่มีลูกมือนะไม่มี OB นะอาจารย์เนาะฉายเดี่ยวบัวเรียนเนี่ยฉายเดี่ยวนะอันนี้เรียกว่าผู้เชี่ยวชาญชำนาญแล้วเชี่ยวชาญทำนานเอาละครับอาจารย์พระครูไม่ให้เป็นการเสียเวลานิมนต์อาจารย์พระครูครับครับวันนี้อาจารย์บุเรียนพุทธสโลก็มาถึงแล้วครับผมบอกว่าถ้าให้ผมไปเนี่ยชั่วโมงเดียวผมไม่ไปหรอกนะอ้าวทำไมล่ะต้องเทศ2 ชั่วโมงอ๋อเสียดายค่าน้ำมันรถอ๋อเหรอจริงเหรออาจารย์ใครมาตัดไม้ผมเนี่ยเดี๋ยวไม่อาจารย์บุเรียนชั่วโมงใช่ไหมกับอาจารย์มหาอาจารย์เลือกองค์เสวนานะครับองค์นี้ไม่เอาครับต้องเลือกด้วยใช่ไหมองค์นี้ผมไปไม่เป็นครับถ้าไปจัดกับวิปัสสนาจารย์นี่ท่านไปไม่เป็นเลยไปไม่เป็นต้องจัดอันนี้คือแบบเลเวลแบบชาดกวันบวชนานนิทานเยอะชาดกวันนี้พ่อขอทานไปได้หมดอะไรจะเอาตรงนี้เลยเนี่ยครับเพิ่นมา3 คนเนี่ยไปเดินไปต้อนรับครูบาอาจารย์ด้วยไปขอไปนะท่านผู้ชมแล้วก็ท่าน
ผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านถ้าหากว่ามีอะไรที่ติดขัดไม่ค่อยเรียบร้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะไมโครโฟนตรงไหนมีไมค์อีกตัวหนึ่งไหมไม่สายไม่สายมาดีกว่าเพราะว่าตัวนี้สัญญาณจะไม่ค่อยถึงอันนี้ถึงหน่วยนี้ครับก็ขอแจ้งประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดในวันนี้วันพฤหัสบดีที่4 ธันวาคมพระพุทธศักราช 2568 ที่วัดศรีอุดมวงศ์แห่งนี้เป็นตัวแทนของจังหวัดเลยจัดงาน5 ธันวามาเป็นระยะเวลา29 ปีนี้แล้วเป็นที่ยอมรับของส่วนราชการตั้งแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดลงมาทั้งหมดและวันนี้ท่านผู้ว่าก็จะมาด้วยทราบลงนามมาครับแต่ให้ผู้แทนหรืออาจจะมาเองแต่ก็รับปากแล้วค่อยรับฟังตอนเย็นอีกทีหนึ่งครับเพราะว่าเรื่องนี้ทางวัฒนธรรมจังหวัดครับเรียกว่าแล้วก็พอจังหวัดวัฒนธรรมเขาก็จะคอยรันเรื่องของใครมาส่วนที่วังสะพุงนี่มาแล้วเดี๋ยวว่าไปก่อนนิมนต์ครับครับสำหรับส่วนราชการที่จะมาร่วมกิจกรรมในค่ำคืนในตอนค่ำของวันนี้ก็มีตั้งแต่ส่วนราชการในศาลากลางจังหวัดของจังหวัดเลยลงมาทั้งหมดนะซึ่งได้รับหนังสือในการแจ้งเพื่อให้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้หลายๆหน่วยงานเลยทีเดียวส่วนจะมามากน้อยอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกนะของแต่ละส่วนงานแต่ส่วนราชการมาแน่นอนญาติโยมอย่างน้อยๆนะวัฒนธรรมจังหวัดนะวัฒนธรรมจังหวัดขออภัยอาจารย์นิดหนึ่งครับวัฒนธรรมจังหวัดของจังหวัดเลยแล้วก็สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเลยซึ่งเป็นเรียกว่าหน่วยงานหลักที่จะต้องมาจัดมาทำด้านการประกอบพิธีทางศาสนาเนี่ยเป็นหลักก็จะต้องเดินทางมาอย่างแน่นอนนอกนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นเทศมนตรีนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองวังสะพุงแล้วก็อบต.ตำบลต่างๆผู้ใหญ่บ้านกำนันก็จะมาส่วนหนึ่งนะเพื่อมาร่วมด้วยช่วยกันทำให้กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของเราที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อประสบนิกรชาวไทยเรามาอย่างช้านานยาวนานมากจะบอกว่าเป็น1,000-2,000 ปีก็ไม่ผิดนะโยมนะก่อนยุคกรุงสุโขทัยด้วยซ้ำไปเราเรียนประวัติศาสตร์เราเรียนแค่สุโขทัยราชอาณาจักรสุโขทัยเท่านั้นถูกไหมฮะมีการเขียนประวัติศาสตร์อยู่แค่นั้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยความเป็นมาด้านประวัติศาสตร์ของแผ่นดินนี้มีมาก่อนนั้นอีกเป็นพันปีถ้าจะสืบค้นไปจริงๆแล้วมีหลักฐานให้ยืนยันก็คือยุคสุวรรณภูมิถ้าใครไม่เคยอ่านตำราเล่มหนึ่งซึ่งเขียนขึ้นและรวบรวมเรียบเรียงโดยพระสงฆ์รูปหนึ่งอยู่ที่วัดโสมนัสวิหารก็คือหลวงปู่เอี่ยมหลวงปู่อ่ำนะหลวงปู่อ่ำท่านเจ้าคุณพระราชกวีอ่ำนะฮะท่านได้รวบรวมหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในยุคสุวรรณภูมิไว้เป็นรูปเล่มในหนังสือที่ชื่อว่าพุทธศาสนสุวรรณภูมิปกรณ์ถ้าไปอ่านตรงนั้นเราจะเห็นเลยว่าความเป็นมาของชนชาติไทยเราเนี่ยมีมาตั้ง 2,000 กว่าปีที่เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับอาจารย์พระครูครับเพราะนั้นวัฒนธรรมจังหวัดกับสำนักงานพุทธมาแน่นอนมาเพราะว่าเป็นพิธีเขาเจ้าของงานครับเราก็เป็นเจ้าของพื้นที่ครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอก็อบต.นายกอบต.นายกเทศมนตรีผอ.โรงเรียนต่างๆก็มาร่วมก็พ่อค้าประชาชนแสดงออกคือว่าเราคืองานวัดมันก็จะเป็น3บ้านรัฐโรงเรียนครับก็3ส่วนร่วมด้วยช่วยกันนะครับอาจารย์พระครูเจ้าน้ำเพอครับเดี๋ยวรับสายก่อนฮะตอนนี้พระผู้ใหญ่ก็โทรเข้ามาเพื่อประสานงานนะครับงานนี้มีทั้งฝ่ายสงฆ์แล้วก็ฝ่ายคฤหัสถ์ที่เป็นส่วนราชการและประชาชนโดยทั่วไปจะเดินทางเข้ามาสู่ลาน5 ธันวาที่วัดศรีอุดมวงศ์แห่งนี้เป็น
ปกติของทุกๆปีนะก็จะมีการมาร่วมด้วยช่วยกันทำให้งานนี้นะมีสีสัน มีความศักดิ์สิทธิ์มีความเชื่อมั่นเกิดขึ้น ในพี่น้องประชาชนคนไทยของเราโดยเฉพาะพี่น้องชาวจังหวัดเลยว่า พวกเรานั้นได้แสดงออกร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นบ้านวัดส่วนราชการโรงเรียนเหล่านี้ก็จะมารวมตัวกันในกิจกรรมดังกล่าวนี้ เพื่อแสดงออกให้เป็นรูปธรรมอย่างที่เราจะเห็นกันในค่ำคืนของวันนี้แน่นอนครับอาจารย์ครับครับ ครูบาอาจารย์วิทยากรสำคัญคือเราก็กิจกรรมของราชการก็ไม่เกินบวกวันทุ่มกว่าครับประมาณนั้น 40ก็เสร็จแล้วล่ะอันนั้นเขาเรียกอย่างเป็นทางการเป็นพิธีการ แล้วก็เสร็จแล้วก็เราก็หาคนที่จะนำเสวนาเป็นเวลาของเราแล้วของเรา ครับ ยาวจะถึง เช้าเลยถึง7 โมงเช้า 7 ตัก โมง บาตร เช้า เพราะนั้นคือ โยมจะอยู่ดูกันไหวหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้ก็ไม่หนาวคือปรับอุณหภูมิขึ้นมา20 องศาแล้ว อ๋อครับก็สบายคืนนี้20 องศาเท่านั้น ครับจนถึงพอสายมาพรุ่งนี้ก็31 องศาครับร้อนขึ้นมานิดนึง ฮะ เพราะนั้นก็ญาติโยมญาติธรรมก็ที่จะมาที่มาไม่ได้ก็โทรมาแจ้งด้วยว่ากินกาแฟรอครับอย่างคุณยายภาพเนี่ยพวกซ้อเนี่ยกินกาแฟดำรอละรอเลยหน้าจอเลย แล้วก็แม่สะอ้านแถวบุญตาก็กินกาแฟรอครับฟังองค์นั้นองค์นี้แต่วันไหนเสียงหลุดเนี่ยเอาละถ้ากาแฟเยอะมาถวายพระครูดมบ้างก็ได้ถ้ากาแฟเยอะมาถวายพระครูดมครับจะได้ทีมงานบ้างครับแล้วก็ไม่ออกที่ยายนีกล้วยแขกนาอ้อครับขาประจำก็โอ๊ยไปพอได้แล้วนะขาเดินบ่ไหวขาน้อยกินกาแฟซองหนึ่งก็ซอดแจ้งมานะครับโอ้อันนี้ก็ตั้งใจฟังเด้อฟังวิทยุก็ถือว่ามีส่วนร่วมนะครับมี คน ส่วนร่ แก่ วม ดู นะ นี่ฟังวิทยุด้วยดู YouTube ด้วยเก่งนะเดี๋ยวนี้โอ้เก่งเวลาครับเก่งกว่าเราอีกเก่งกว่าเราพิมพ์ว่ายายนี่กล้วยแขกครับอายุ80 กว่าโอ้โหแล้วหลายคนอยู่ต่างจังหวัดแม่อะไรสายไหมกทมครับแม่เมตตาจากนอร์เวย์ครับแล้วก็แม่สมหญิงมีชื่อก็มาได้นะมาจากลพบุรี2 ท่านกับคุณโยมอะไรนะอธิษฐานครับผมฉันไม่เคยฟังเทศสอดแจ้งนะแต่นี่มาแล้วก็มาเจอภาคสนามนี่เริ่มแข็งขึ้นเด้โยมแม่ภูกระแตชื่ออะไรนะแม่ต้งภูกระแตสุนทรสารทูลน่ะเวลาลูกมาได้ไม่รู้เขียนมาบอกผมบอกมาไม่ได้ต้องดูพี่สาวหรือพี่ชายป่วยอยู่สามีบ้างมาไม่ได้สามีด้วยมาไม่ได้แต่จะดูอยู่ที่บ้านว่างั้นดูอยู่บ้านดูไม่ว่าจะติดเวลาองค์ไหนขึ้นก็ติดกันเทศออนไลน์ออนไลน์100 บาทสาธุโมทนาทำบุญได้เลยโยมทำบุญได้ตลอดนะเดี๋ยวจะมีเบอร์บัญชีโยมก็โทรมาเด้อที่ทีมงานจะขึ้นอยู่ที่หน้าจอแม่นางหนองเจ้าก็มาไม่ได้รถมอไซค์ตำขาหักกระดูกยังไม่ต่อยังไม่กล้าขยับครับแม่นางหนองเจ้าโทรมาตอนในบ่ายไม่รับมีอะไรเนาะหรือจะเป็นหนึ่งเขาอยากพระป่าลอยฟ้า1 เส้น 1 สายเพิ่นอยากทำครับก็โอนเงินมา100 บาทแล้วเขาก็ติดให้เขียนชื่อติดบนอากาศสวรรค์นะโอ้สวยเลยรอยกพระพุทธศาสนานะอยู่ชั้น4ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4นะครับญาติโยมก็สามารถทำได้โยม1 เส้น 1 สาย100 บาทกับโทรศัพท์มาแล้วก็โยมลูกดีก็จะโจทย์ทีมงานจะทำให้แม่ครูแม่หมอนอมก็เขียนให้แล้วก็มีเสื้อเดี๋ยวทีมงานเราแพนกล้องไปอินเสิร์ตพระป่าลอยฟ้าให้ญาติโยมได้เห็นนะว่าเดี๋ยวทีมงานก็จะทำให้สวยเลยมีรายชื่อติดตอนนี้เด็กนักเรียนเริ่มแล้วเช้ามาร้องเพลงนะ1 เพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงชาติไทยสรรเสริญบารมีแล้วก็ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้าโอ้นักเรียนมาเต็มสนามเลยเตรียมสนามใช่ แล้วก็วันนี้ก็ช่วงสัก4 โมงกว่าก็จะมีโรงเรียนเทศบาลมาแสดงเพลงเกี่ยวกับในหลวงครับแล้วก็โรงเรียนพระจันตะก็จะมีแบบสีซอเพลงหรือว่าไว้อะไรต่างๆเด็กครับผมที่ถนัดทนีแล้วครับแล้วก็ญาติโยมก็ถนัดให้การฟังธรรมช่วงนี้ให้โยมมาจับจองที่ได้แล้วครับประกาศมาก่อนนั่งหน้าแม่ชี
มาช้านั่งข้างหลังถัดมา ครับเนี่ยญาติโยมตอนนี้ภาพอินเสิร์ตไป เออ ที่ พระ พระป่า ป่า ลอยฟ้า ลอยฟ้า โยมอยู่ที่ไหนก็ทำได้นะ เดี๋ยว เออ ทางทีมงานจะทำแล้วก็ เออ ติดชื่อให้โยมเลยนี่ เออ ลอยฟ้าอย่างที่เห็นใน เมื่อ ภา เช้า พ ผม นี่ ก็ เลย ทำไปแล้ว ครับ 1 เส้น 1 สาย 100 บาท โอ้สาธุเดี๋ยวผม แล้วก็ ทำด้วย ที่ เดี๋ยว ดิน ผมทำด้วยโยม ตาราง ทำให้อาตมาด้วยนะ อ้าวอา อาต จารย์ มาน ด้ ร วย ง หนึ่ ฤ ง ทธิ์ เส้นหนึ่งสายทำด้วย พระครูประหลัดตุลอุปรกิจโต1 เส้น 1 สายติดไปด้วยแม่ติดไป ทำ เล ด้วย ย พระอาจารย์บัวเรียนด้วยบัวเรียนพุทธสโร อาจารย์มาเรียนพุทธสโล หนึ่งสายบังคับ 1 เส้น เลย 1 สาย ต้องช่วยกันช่วยกัน 1 เส้น 1 สายที่นี่จะหมดได้โอนได้ก็ต้อง 1 เส้น หนึ่ง 1 สาย เส้นหนึ่งสายครับ เมื่อเช้านี้ก็มีพระลูกกรรมบ้างองค์ละ100 200 ครับ นี่แหละเนี่ย ร่วม เดิ ด้วยช่วยกัน สนามหญ้าเนี่ยเดินพระคุณเจ้าเดินจงกรมเนี่ยวันละ9 รอบ 9 รอบส ทุก มัย วั ที่ น มีช่วงหน้าฝนอะไรต่าง ฮะ ๆจนที่ดินนี้จนเป็นของสงฆ์ได้ ครับ เรียกเป็นของโยมก่อนนะครับ ของโยมอยู่หลายปีอยู่ แล้วเสร็จแล้วพระก็จะมาเปลี่ยน พระมาเปลี่ยนเป็นของธรณีสงฆ์ สงฆ์อ่า อ่าทั่วสังฆมณฑล ครับ คณะธุดงค์จากอาจารย์จรัญมานี่ก็มานี่แหละ เดิ ทำวัด น สว จ ด ง มน กร ต์ ม นี่เลย สวดมนต์ คณะธุดงค์มาจากแล้วก็ธรรมะญาติตาธรรมะครูหลวงพ่อเจ้าหน้าจังหวัดอำนาจเจริญ ครับ นำญาติโยมมารถตู้รถบัส โอ้โห 14 คัน เย จ อะ อดเต็มนี่เลย ครับ เขาเรียกว่า สวดมนต์ ทอดเทียนสวดมนต์ โอ้โห มันมีบทสวดเพิ่นนะครับ ทั้งโยมทั้งในสวดมนต์เต็มรถบัสจอดบึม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 เต็มสนามนี่แหละ เปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเลย เปลี่ยนเพราะเป็นภู วิ มิ ญญาณที่ทับถมกันอยู่ที่นี่เนี่ยไปเกิดไปปุดไปเกิดกัน แล้วก็ ที มี หมดเลย คณะทอดเทียนมาจากวัดนั้นวันนี้วัดถ้ำผาใหญ่ ครับ มาจากขอนแก่นก็เต็มสนามรถตู้เป็นร้อยคัน ครับ เปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนภพเปลี่ยนภูมิเปลี่ยนที่ของโยมเป็นของธรณีสงฆ์ ครับ แล้วก็บ้านรัฐโรงเรียนมาใช้ได้ ได้เลย เวลาโรงเรียนก็มีประชุมสัมมนาเขาก็อาจารย์ขออาศัยจอดรถหน่อย ครับ เพราะว่าของเรามีหลังคา นี่ทำเป็นสนามฟุตบอลย่อมยังได้เลย ได้ ชั่วคราวได้เลยนะเนี่ย ฟุตซอล ฟุตซอลได้ ใน ส ร่ม บายเลยนะครับ เด็กก็เยาวชน ฮะ ผมก็มีผมก็เคยจัดวัดศรีวงศ์ขับนะเด็กอายุ12 ปี ครับ โอ้เล่นดี ครับ เด็ก10 ปี 12 ปีศรีอุดมวงศ์อะไรขับนี่แหละ อืม เขามาขอความเมตตาของก็ประมาณ4-5-6,000เนี่ย ครับ ชนะได้แพ้ได้1,000 อ๋อครับ ก็มีเด็กเขาก็ต็ ส่งเสริม ที่นะ ส่งเสริม มีพ่อแม่ก็มานั่งเต็มดู ครับ ผมก็เลยไปมอบรางวัลให้กับแล้วก็กลับมีตอนนี้ก็หลายโรงเรียนอาจารย์แม้แต่วิ่งนะครับ วิ่งเรียกว่าโฮมบุญปีกายโฮมบุญในงานฉลองโบสถ์ ครับ ปีนี้เดินไปตลาดไปร้านค้าร้านขายอาจารย์ไม่จัดวิ่งอีกหรือไม่เนี่ย อืม เดี๋ยวปีหน้าก่อนโยม ครับ ก็เรียกว่าโฮมบุญ โฮมบุญ คือเขาเรียกว่าอะไรนะร่างกายสุขภาพร่างกายมันไม่มีขายหรอก อือฮึ อยากได้ต้องทำเอง ครับ ออกกำลังกายเหมือนกับบุญไม่มีขาย เรียกว่าแข่งขันเพื่อการกุศล กุศล เพื่อการกุศล แล้ว เดี๋ย ก็ วต้องมีแน่ รายได้ก็เข้าวัด ครับ ค่าน้ำค่าไฟ อย่างน้อยนะคือการทำงานเนี่ยเราจะนั่งสมาธิภาวนาในจ๋าเลยไม่ได้นะครับ เดินจงกรมนี่ไม่ได้ เพราะนั่นคือเราแม้จะลงทานนี่แค่มาตั้งเมื่อเช้านี่หลายโรงนะ โอ้ กลับ เยอะ ไป เล แล้ว ยที่เห็นด้วยสายตานี่ กลับ ยาว ไป ไป แล้วนะ สุดๆเลยนะครับ กลั เนี่ บ ย ไป เยอะ ประมาณ เลย 10 โรงแล้ว ครับ วัดป่าโนนแดงก็กลับไปแล้วมั้งนะกลับไปแล้ว ครับ แล้วก็หลายโรง วัด จาก ถ้ำผาใหญ่ ถ้ำผาใหญ่ไม่กลับ ยังอยู่ จังอยู่ ครับ แล้วก็บ้านรัดคออาจารย์ดรสุเทพก็กลับไปแล้ว ครับ แล้วก็เพื่อนกลับไป ครับ เพื่อนไม่ได้มาปฏิบัติธรรมนะแต่ ฮะ มาส่งเสริม ฮะ สนับสนุนให้งานนี้มันไปราบรื่น ครับผม ซึ่งว่าเราเนี่ยมีคณะสงฆ์มีพระมาเทศน์ ถือว่ามีการมีส่วนร่วมว่างั้นเถอะ มีพระมาเทศน์มี ครับ คนมามีคนมาสนับแต่ไม่มีคนมาฟังธรรมมันก็มีคนฟังธรรมก็ต้องมีอาหารน้ำปานะเด้ ครับ ส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็กองทุนวันพ่อ ครับ 300 บาท 500 บาท 1,000 บาท ครับ และบางท่านก็เอาน้ำมาสนับสนุนเอาข้าวสารมาสนับสนุน ครับ เนี่ยงานเนี่ยเรียกว่าองค์แล้วองค์คาพยพอะไร อ นะ งคาพยพ มันไปได้ มันไปได้ด้วยการร่วมด้วยช่วยกัน นี่ ว่างั้ คื น อ เถอะ พุทธบริษัททั้ง ครับ 4ภิกษุณี ฮะ อุบาสกอุบาสิกา ครับ อย่างนี้ภิกษุณีเริ่มมีเลย มีแล้ว เห็น แต่ อยู่ ว่า วัดนั้นวัดนี้อาจารย์มหาสมปองก็มีเลย ครับ มากราบผมดีแล้วโยม
ดีแล้วช่วยกันรักษาศาสนา ครับ ศึกษาพระไตรปิฎกนะครับ ทั้งแม่ชีทั้งภิกษุณีเนี่ยเรียนรู้เพื่อต่อยอดพระศาสนา ครับ มีภิกษุณีบาศกบาสิกาพระเจ้าฝากไว้ให้กับพวกเรา พุทธบริษัทสี่ ช่วยกันดูแลรักษาไม่ ฮะ ทิ้งคลอดกันเมื่อมีพระจัดกิจกรรมโยมก็ใส่บาตร ครับ ให้ความอุปถัมภ์ปัจจัยสี่ ครับ จีวรอาหารบิณฑบาตเสนาสนะเนี่ยเสนาสนะเสื่อศาสตร์เนี่ยโยมซื้อถวายได้นะครับโยมซื้อถวายเก้าอี้เนี่ยโยมซื้อถวาย ครับ เสนาสนะโชฟาเนี่ยโยมก็เป็นซื้อถวายค่าสีค่าตะปูล้วนเป็นเงินของโยมหมด นี่แหละเขาเรียกว่าการมีส่วนร่วม ส่วนร่วม ร่วมด้วยช่วยกัน ใน บางที พุทธบริษัทของเรานี่แหละครับ บางทีก็ไอสาธารณสุขอำเภออาจารย์ยืมสัก2 ตัว ฮะ รับหัวหน้าส่วนมาเอาไปใช้เลย ครับ ได้ประโยชน์เป็นประโยชน์ เวลาเรามีงานโยมขอน้ำสัก2 รถ โอ้มาทันที มาขีดพืชดับฝุ่น อย่างดีเลย อย่างดี ครับ นั่นคือเปลี่ยนกัน ครับผม พึ่งพาพึ่งอาศัยกันน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ครับ วัดก็ต้องอาศัยโยมก็อาศัยวัด แต่ส่วนราชการนี้ได้บุญนะ ได้บุญ ได้บุญด้วยเนี่ยมาช่วยวัดช่วยวาเนี่ย แล้วก็ลูกหลานน่ะอยู่ใกล้โรงเรียนก็เลยบอกคุณครูว่า ให้เด็กเขามีส่วนร่วม อ้าวนักเรียนมาโรงทานมาทานขนมทานอาหารกันนะ ร ลู อก นะ รถรถเขาจะรับกลับ มาร อรถ ว่างๆเนี่ยมีโรงทาน ปก อ ติ อกให้ เขา อ จะ ยู่ มานั่งรถที่นี่ ครับ รถจะจอดรถตู้รถอะไรต่างๆนะ โอ้ยปลอดภัย อันนี้เขาไปจอดตรงที่วัดโรง ริ เรียน มถนนตรงนู้นก็อันตราย เพราะว่า ฮะ มีงานก็ปิดไว้ยังไม่ต้องเข้า ครับ ขอใช้พื้นที่ก่อน ครับ แต่เวลาไม่มีงานก็มาจอดได้ ได้เลย เพราะว่าเพื่อจะให้เด็กเขาปลอดภัย ครับ มานั่งนี้แล้วเขาเต็มแล้วค่อยออก ที่นี่จอดรถได้นะโยม ท่านพระครูดมเก็บไม่แพงนะ ไม่แพงหรอก ฟรี บางคนเขาก็มาทำบุญ บุญกฐินบุญอะไรต่างๆ ครับ ก็แล้วแต่เพราะที่นี้เราเป็นของธรณีสงฆ์อ่ะ ครับ ทั่วสังฆมณฑล ฮะ พระพม่า พระลาวพระเขมรพระเวียดนามพระอินเดียต่างๆ ครับ เพื่อนก็มาแล้วก็อาศัยอาจารย์ว่าไปก่อน ครับ ครับ ก็ท่านอาจารย์พระครูก็แจ้งบอกรายละเอียดต่างๆของการมีส่วนร่วมของพุทธบริษัท ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระสงฆ์ฝ่ายส่วนราชการโรงเรียนและประชาชนญาติโยมทั่วๆไป ก็ร่วมด้วยช่วยกันทำให้งานนี้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นชุดอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ไม้สอยต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเงินบริจาคของญาติโยมของเราเนี่ยแทบจะทั้งสิ้นเลย และส่วนหนึ่งก็เป็นปัจจัยส่วนตัวของเจ้าวาดท่านพระครูก็สนับสนุนเข้าไปร่วมด้วยช่วยกัน ก็ทำให้สถานที่และพื้นที่อุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยได้ถูกรังสรรค์ได้จัดได้ทำให้เกิดมีขึ้นอย่างสวยงาม อย่างที่เราเห็นในภาพณขณะนี้นะฮะในช่วงนี้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านนะโยมใครจะมีส่วนร่วม ซื้อที่ดินถวายสงฆ์ถวายวัดนะพระป่าลอยฟ้านิมนต์พระอาจารย์เลยครับเชิญชวน ตารางวาละ10 บาท 10 บาท 10 ตารางวาก็100 บาท ครับ ก็ไล่ไปเนี่ย10 บาทเนี่ยสามารถจากเงินล้านเนี่ยมันก็10 บาท20 บาท100 บาท ที่นี่ไม่มีเจ้าใหญ่ใหญ่โตที่มาซื้อ ครับ ก็หนึ่งสบายใจอย่างหนึ่ง ฮะ อย่างสร้างโบสถ์ไม่มีเจ้าใหญ่ ถ้ามีเจ้าใหญ่เนี่ยเราอาจจะเกรงใจนะครับอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อันนี้ก็มีแต่คนลากหญ้าหลักร้อยหลัก10หลักร้อยหลักพัน ครับ แค่หลักหมื่น ฮะ แสนนี่มี2-3 ท่าน อืม ก็เลยว่าเป็นมหาชน ครับ เหมือนที่ดินน่ะ8-9 ล้านบาทก็คือตารางวาละ 2,600 บาท ครับ แห่งการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อ๋อ สโล ครับ แกน ใช้เลขมงคลเลย 2,600 บาท ครับ คนนั้นก็จอง1 ตารางวาจอง1 ตารางวาจนเสร็จเสร็จก่อนกำหนด แล้วก็ที่เหลือเนี่ยคืออยากเอาเงินไปต่อยอดในการทำพิธีการโอนต่างๆทำเอกสารให้มันถูกต้องตาม ครับ กฎหมาย ครับ แล้วก็ปีหน้าเราจะถวายสงฆ์ ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อจังหวัดมา ฮะ ผู้ว่าราชการจังหวัดมาเราก็ทำโฉนดเนี่ยใส่พานถวายสงฆ์
ทำพิธีอย่าง ทำพิ เป็น ธี ทาง ถ การ วายสงฆ์ ครับ สงฆ์นี่คือรับแล้วก็คืนไว้ให้กับ วัดศรีอุดมวงศ์ ทั่วสังฆมณฑล ครับ เจ้าวาดอย่างผมมรณภาพไปแล้วไม่อยู่องค์อื่นก็มา มา สานต่อ ดูแลแทน ดูแล ครับ แล้วชาวบ้านที่เป็นรุ่นเจนนี้ แล้วเจนใหม่เด็กนักเรียนที่วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยก็เป็น นี่แหละ เขาก็มีส่วนรับรู้ไง ครับ 5 บาท 10 บาทเขาผมเคยซื้อที่ดินกับพระอาจารย์1 บาท ครับ หรือ1 ตารางเมตร 10 บาท ครับ นักเรียนก็มาทำบุญได้ 10 บาทเนี่ยก็จะตึงตาไป100 ปี ตลอดชีวิต ผมเคยทำบุญ10 บาท เหมือนอย่างอาจารย์โบเรียนท่านเล่าอ่ะสมัยท่านเด็กๆอะนะฟังมัคคณายกพูดถึงเรื่องอานิสงส์ของบุญของอะไรแกมีตังค์50 ตังค์จะไปกินไอ้ขนมจีนท่าหน่อยเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าเรื่องขนมจีน เดี๋ยววันนี้อาจารย์พระครูพระครูอิบุญศิริธรรมเจ้าน้ำอำเภอบางระกำ ออกมาด้วย ก็จะมาเรื่องอานิสงส์การซื้อที่ดินเป็นยังไง ครับ อนาถบิณฑิกะเศรษฐีซื้อที่เป็นถวายพุทธเจ้าจำพรรษาต้องเท่าไหร่19 ครับ พรรษา 19 พรรษานานที่สุด เราก็เคยไปกราบมาแล้วที่นั่น ครับ เพราะนั้นคือที่ตรงนั้นไม่เยอะหรอกปัจจุบันไม่เยอะนะ ฮะ ไปดูแล้วไม่เยอะหรอก ผมก็ได้กำที่มากำหนึ่ง ครับ เอามาใส่ยอดโบสถ์ ฮะ เพราะนั้นคือแต่ที่วัดศรีนวงศ์น่ะเยอะกว่า แต่ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ 2,600 กว่าปี ครับ เราไปดูรู้จักก็ถือว่าเราก็ในฐานะเราเป็นชาวพุทธแล้วก็อยากให้โยมมีส่วนร่วม บูชาที่ดินตารางวาละ พระป่า 10 ลอยฟ้า พระป่าลอยฟ้า ลอยฟ้าที่เห็นในภาพนี่นะโยมนะพระป่าลอยฟ้านะ บนดินและใต้ดินนี่แหละ นะ พระป่าลอยฟ้า เดี๋ยวทางทีมงานเรา เส้ แปลให้เห็น สาย นี่นะเป็นสายๆเนี่ยที่เห็นใน นา ภาพ รา นี่เลย แล้วก็เรือหงส์สุวรรณหงส์ ก็ เนี่ย สามารถเสียบปัจจัยปักลงร่วมทอดพระป่าได้เลย 10 บาท 20 บาท แม่ ครับ ครูหญิงดวงศรี ครับ ทำบุญกองทุน 500 บาท ธุ แม่ครูหญิงนั่งตรงนั้นเด้อนั่งตรงนั้นน่ะคอยรับรอยเซ็นเด้อเดี๋ยวอาจารย์เจ้นจะให้มาเซ็นพอญาติโยมมาให้มีส่วนร่วม ครับ ทั้งคนที่มาเด็กๆก็เซ็นได้นะ ลงนามใช่ไหมลงนาม คุณครูพอสมัครไปชีนงรักเอ้ยเด็กนักเรียนก็ให้เซ็นชื่อให้หน่อยจ้าเริ่มมาลูกๆมานี่ก่อนเซ็นชื่อให้ยายหน่อย มาลงชื่อหน่อยลูกมาลงชื่อหน่อยเร็ว ต้องการรายชื่อเยอะๆเด็กที่เดินมาเราถือกระดาษไปหาเด็กเลย ไม่ต้องให้เด็กมาหาเราเดินไปหาเด็กเลยถือไปเลยแล้วให้เด็กเขียนชื่อนามสกุลพอแล้ว วันนี้เด็กนักเรียนไม่ต้องไปซื้อขนมข้างนอกเลยอาจารย์มาที่นี่อิ่ กลับ ม ไป เลย บ้านเงินเหลือ เงินเหลือ เงินเหลืออันญาติโยมไม่ชีเด้อไม่ชีไม่ต้องไปกินโรงทานนะหมดเวลาเธอแล้ว มาที่นี่เลยเดี๋ยวน้ำเต้าหู้มีสิงโตกับก๊อฟ ครับ ดูแลเนี่ยหม้อใหญ่ๆ เจ้าของ นะ โรงทานมาตั้งไว้ให้แล้ว สิง น้ำ โต ปานะ กับ น้ำปานะ ปกติเขาขายน้ำส้มเกล็ดหิมะ อ๋อครับ แต่หน้านี้ไม่น่าจะไม่ใช่ ก็เลยเอา ร้อน ตอบโจทย์ร้อน ๆมาตัดหนาว กาแฟ ครับ กาแฟถวายพระคุณเจ้า ครับ แม่ชีไปชมโรงทาน อย่านึกอยากแม่ชีจากวัดถ้ำผาใหญ่ แม่ชีเลวดีอะไรนะคุณแม่ของมอเตอร์ธรรมนะครับโยมผู้หญิงนะครับยมตุ้ย โยมปุ้ยโยม ครับ นบ ฮะ แต่ลูกชายสร้างสำนักปฏิบัติลูกแม่ก็มาอยู่วัดถ้ำผาใหญ่ สาธุโมทนา สร้างหมดไปหลายล้านนั่นแหละ ครับ สร้างวัดถ้ำผาใหญ่ก็ยังสร้างวัดไปทำถ้ำผาหม้อแล้วก็มาสร้างวัดศรีนวงศ์งานรุ่นนิมิตเนี่ยประมาณ10,000-20,000 บาท โอ้สา สาธุ โมท เสร็จ นา พวกแกแล้วนะครับ ญาติโยมทางบ้านจะโทรศัพท์เข้ามาทำบุญเนี่ยโทร 0 ที่เบอร์ 8 ไหน 9 8 4 0 4 9 6 8 ขึ้นหน้าจอมอนิ 0 เตอร์ให้ 8 ด้วย 9 8 4 0 4 9 6 ที่หน้า 8 จอนะโยมเปิดดูที่ Facebook วัดศรี Facebook อุดมวงศ์ก็จะเห็นเบอร์โทรศัพท์เลยโยมเข้าไปที่ Facebook วัดศรีอุดมวงศ์นะโยมนะ 0 8 9 8 4 0 4 9 6 8 ครับ ก็ สำหรับเบอร์บัญชีที่โยมจะโอนปัจจัยเข้ามาร่วมทำบุญกันคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดละหน่อยเป็นการร่วมด้วยช่วยกันสร้างกองการกุศลครั้งนี้ก็หมายเลขบัญชีของธนาคารกรุงไทยนะโยม สาขาเมืองเลย สาขาเมืองเลยเลขบัญชี 403 403 196 196 3777 3777เอ้า มาแล้ว ดูถ้าออกอากาศเลย เจริญพร
ริญพรโยม แม่แต่งอ่อนเด็ดขาดลำจะมาไหมน่ะจะมาหรือยังเตรียมตัวมาหรือยังไปอยู่ ไปอยู่ ไปอยู่มาเด้อ น้ำอาบน้องแล้วก็สิไปเจ้าค่ะ อาบน้ำอาบหนอง จ้า ภาษาไทยเลยภาษามันจะมีคำสร้อยอาบน้ำอาบหนองอาบน้ำอาบหนอง อนุโมทนาสาธุ กาฟอกกาแฟ นี่เขาเรียกว่า คนพื้นเมืองแท้ๆนะเขาจะพูดภาษาพื้นเมืองภาษาบ้าน ภาษาบ้านอาบน้ำอาบ อาบ หน หน อ อง ง กาฟอกกาแฟโอบันตอกโอบันติน ครับ ก็ญาติโยมก็ทยอยมาเด้อมาเด้อปีนี้ใครไม่มาเห็นหมอกไหมเทวดาดึงหมอกมาแล้วมาอีกหนึ่งเส้น 0898404968 ครับ เจิญพรจะฮะแม่โออ้าวขอล่ำลำพันนี่แหละ กำลังจะเก็บเข้าไปทำบุญด้วยเจ้าค่ะ โอ้ไหนต้องร้องเพลงให้ฟังเดี๋ยวขอล่ำอะไรนะ โอ้เพลงมันรายการคดีโลกคดีธรรม เราร้องได้ไหมเอาให้ร้องได้ให้20ลองเอาสักหน่อยหนึ่งสักท่อนหนึ่งให้อาจารย์ให้เจ้าของรายการมาฟัง ว่าเด้ ขอรำพันบรรยายความสุดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดสาวคือบริสุทธิ์วิสวัสดิ์มันพระไตรลักษณ์และธรรมะคุมจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้แต่รักษาศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันยอมประชาได้โปรดเป็นของส่วนองค์ พอแล้วสาธุ เป็นสีธงที่รักถึงเรา เจ้าไทยของแท้น่ะพันแท้น่ะ นุษย์วิชัยวิจิตรก็ชูเกียรติสยาม โอ้สาธุแม่โอ โอ้นี่ถ้าเกิดประชาชนคนไทยเราเป็นอย่างเหมือนแม่โอนี่นะจำบทพระราชนิพนธ์ความหมายธงไตรรงค์ธงชาติไทยได้อย่างนี้โอ้ประเทศไทยเจริญขึ้นเยอะเลย ครับ โมทนาบุญโยม อันนี้แม่อะไรเนี่ย วางเลย เล็กใช้นามไหมน่ะก็มาอีกแล้วสายหนึ่ง สายแล้ว นี่แม่นางมาไม่ได้แต่ขาเจิญพร ค่ะนวัตกรรมพระพุทธเจ้าทั้งสองรูปเจ้าค่ะอาจารย์โยมฟังอยู่แล้วก็บอกเอาไม้สวดให้แม่โอจะไปอยู่พระอาจารย์โยมก็ฟังอยู่นี่แหละร้อยพวงมาลัยฟังอยู่พระอาจารย์บอกหน่อไม้เสร็จแล้วหน่อไม้สดๆนะ ขา พระอา หัก จารย์ รถตำมายังมาไม่ได้ แม่โอไปเอามาให้โยมปอกเจ้าค่ะฟังอยู่กับยายโฮมยายโฮ คุณ ม แม่น้ำอะไร เา ด ดอก ำ ไม้มาร้อย ๆเปลี่ยน พวงมา น้ำ ลั ได้ไหมน่ะ แล้ว เนี่ ฝาย กไป เอา แล้วนะ เลี้ยง เจ้าค่ะ โบราณน่ะ ปัจจัยที่ไปซื้อที่ดินนะเจ้าค่ะอาจารย์ฝากแม่ท้ายไปแม่สุดท้ายจะไปกันกับแม่โอนี่แหละเจ้าค่ะไป หนึ่งเส้นหนึ่งสาย100 บาทใช่ไหม แม่สุดท้าย100 บาทฝากไปนะเจ้าค่ะ ไอ้หนึ่งเส้น แล้ ห ว นึ่ง ก็ สาย กองทุนด้วยกองทุน กอง 300 บาท กองทุน นะเจ้าค่ะ 300 บาท แม่สุดท้ยปวดเจ้าค่ะอาจารย์แม่สุดท้ายปวด ปวด แกจะ ป ไม่ วด รอแม่โอแกจะไปรอกันที่วัด มาเลยมาเลยมาเลย เจิญพรเด้อวังสะพุงเด้อลานทำให้แตกเด้อยอมเด้อลานทำให้แตกจากถ้ำผาใหญ่ก็มา วัดป่าจะให้ทำถ้ำผาหม้อก็มาสาธุเพิ่นมาไม่ได้ขาไม่ยังไม่ค่อยดี ครับ นี่เป็นรายการสดๆนะญาติโยมที่โทรศัพท์เข้ามาก็ ลงทานหน่อย เข้ามาสดๆเลยร้านเล็กเจริญ ออกโรงทานก๋วยจั๊บน้องเจน้องติว ออกโรงทานขนมไข่หงส์อนุโมทนาสาธุนะ แล้วนี่ก็เป็นโรงทานแม่บัวลอย โคตรคิริชีพร้อมลูกหลานนะบ้านนาซัมแซงใช่ไหมอาจารย์นะ อันนั้นนามสกุลใหม่เนี่ย เนี่ยไงออกมาเนี่ยโคตรคิริชีเนี่ยนะใครเขียนก็ไม่รู้ แม่นบอกใช่เนาะ ใช่ ใช่ ผมอ่านตามนี้นะครับ ผมไม่ตกภาษาไทย โรงทานส้มตำบ้านน้อยนา โรงทานลูกหลานยายน้อย สมหมายจากบ้านน้อยนาสาธุโรงทานไพรรถตู้
ชานม ชาเขียว ชาไทย นมชมพู อนุโมทนาบุญนะโยม นี่คือเจ้าของโรงทานครับ ลงทานสิงโตกันสิงโตน้องก๊อฟ ครับ ออกโรงทานน้ำเต้าหู้ กาแฟ กา ดู แฟ แลพระ นี่อันนี้ถวายน้ำปานะของพระเลย พระ นะ แล้วก็ข้าราชการ ครับ แล้วก็มีเมื่อกี้นี่แวบๆเนี่ยลืมถามแม่อะไรเนาะ นำกาแฟ นำ นำ ส น้ำ ไลด์คุ้มนอกเม่นบ ค อ รั ก บ กาแฟน้ำปานะต่างๆที่ถือมาเนี่ย ขออนุญาตชิมห ฉ น่อย ลองศรัทธาโยมหน่อย ครับเดี๋ยวโย ขอ ม อนุ จะ ญาตนะโยมนะ โยมก็เหลตาด้วยพระจะฉันของเราปนอเนี่ยเหมือนกับอนาถกะเหมือนกับพระมหากัสสปะเนาะบิณฑบาตมาแล้ว มีคนเอาใส่บาตรแล้วนิ้วตกใส่ ครับ แล้วก็เพิ่งเอาแนมเดี๋ยวฉันของเราเนี่ยพระสมัยก่อนมันรู้วาระจิตเนาะ ครับ นั่งปูอัสนะปั๊บนั่งปฏิสังขายโยยะถาปัดยังเสร็จแล้วก็หยิบนิ้วออกกระฉันข้าวปุ๊บคนเจ้าของทานก็ดีใจได้อย่าง ใช่ ดี ฉัน ใจแล้ว ฉันด้วยการพิจารณา ดีใจ โดยเฉพาะบทที่อาจารย์พระครูว่าเมื่อสักครู่นี้ยถาปัจจยังปวัตตมานังทาตุมัตตเมเวตังยะติตังบินาปาโตเนี่ยถ้าเราแปลเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยโยม สิ่งเหล่านี้ โอ้โห สักว่า ซาบซึ้งมาก เนี่ย แล้วเราจะรู้เลยว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงเป็นมหาบุรุษอัจฉริยภาพ อัจฉริย ที่ ภาพ สุดใน ที่ จั สุ ก ด รวาล นั่น แค่ คือ ทำพิจารณายถาปัจจยังอย่างเดียวเนี่ยบรรลุธรรมได้นะผมว่า มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้มาแล้วนี่สิงโตโยมสิงโตน้ำเต้าหู้ร้อนๆนี่ถวายพระโดยเฉพาะเลยนี่ โอ้โหนี่เป็นแก้วแรกเลยนะเนี่ย เจ้าแรกเลย ถวายเป็นเบิกเลิก ของ เลย อ เรา งค์แร เนี่ย ก ครับ แม่ชีเด้อแม่ชีน้ำปานะเราอยู่ตรงนี้นะร้อน พระคุณเจ้าด้วยนะครับนิมนต์นะครับ เดี๋ยวเข้ามาไหว้พระสวดมนต์ก็จะมีเสิร์ฟ ครับ ช่วงนั้นพระตอนนี้พระกำลังส่งน้ำส่งท่าอยู่ อ้าวญาติโยมที่อยู่ทางต่างจังหวัด อ้าว นะ ศู จะ นย์ ทำบุญผ้าป่าลอยฟ้า ผ้า เพื่อ ป่าร วม ลอย ซื้อ ฟ้า ที่ดินถวายสงฆ์นะฮะตารางวาละ 10 ตารางวาละ10 บาท บาท เท่านั้น แล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะเขียนชื่อ แล้วก็ทำสายผ้าป่าเนี่ยห้อยให้โยมไปเลยนะที่เห็นในภาพ พื้นที่ ณขนาดนี้ ตาม นะโยมนะ 4 ไร่เนี่ยซื้ออยู่ประมาณ8-9 ล้านบาท 10 ครับ บาทจะเมื่อไหร่จะทันมันย ครับ เมื่อไหร่จะพอ แต่ก็มหาชนคนทั่วไปร่วมกันก็พอ ครับ จากล้านคนนี่ก็พอละ ฮะโทรศัพท์เข้ามานะโยมโทรศัพท์ มา เข้ามา แล้วคุณแม่ชีแล้วว่าดี ครับ พระป่าลอยฟ้า1 เส้น 1 สาย 089-840-4968 เบอร์ติดต่อสอบถามโทรมาได้เลยเบอร์นี้เลย ออกรายการสดๆเลยญาติโยมออน เฟซบุ๊กไลฟ์วัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียล ครับ แล้วก็ YouTube วัดศรีนวงศ์ออฟฟิเชียล ครับ แล้วก็สถานีวิทยุวันนี้ขออนุญาตถ่ายทอดสด ครับ ทั้งวัน ครับ ครูบาอาจารย์ที่ลิงก์สัญญาณด้วย อ่านอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่มาอีกแล้ว อ๋อ คุณ มาแล้วอาจารย์อ่านเลย คุณพ่อองค์อาจ100 ตารางวา เป็นเงิน 1,000 บาท หุยตีคล้องให้แน่หุยใหญ่หมอน ตีคล้องหุย3 บาท 1,000 บาท ตีคล้อง3 ที นั่นเสียงดังกระหึ่มเลย เทวดาสาธุแล้วคุณพ่อองค์อาจ1 ตารางร้อย สาธุอนุโมทนาบุญ 1,000 บาท อาจารย์แล้วอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างจังหวัดแล้วทำบุญได้เหรอ มาได้ ได้ใช่ไหม ได้ มา ไม่มีขีดขั้นใช่ไหม ไม่มีกีดกั้น ครับเนี่ย มา โทรศัพท์ เลย มาได้เลยโยมทำเลยน้อยมากไม่เป็นไรไม่มี วัน ปัญ นี้ หา คุณแม่ชีเรากำลังทำบุญโยมกบดูแลด้วย คุณพ่อองค์อาจอยู่แถวนี้นะไม่ต้องไปไหนนะไปติดใช้งานหน่อยติดพระป่าลอยฟ้าเนี่ยเอาให้ถึงองค์พระเลยเนาะถึงองค์พระเนี่ยใกล้แล้วเหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว แม่ชีเรวดีสาย โยมแม่ชีเรวดีศาสตร์พลร่วมบุญวันพ่อ สัตพล ศาสตรพลศาสตรพลร่วมบุญวันพ่อ 1,000 บาท สาธุดิเห็นไหมงานเนี่ยมันจะเป็นงานได้เพราะมีโยมอุปถัมภ์ นี่แหละ ถ้าไม่มีโยมอุปถัมภ์อาจารย์ก็จัดไปถึง29 ปีหรอก ครับแล้ว 9 ปีก็จบแล้ว คนละไม้คนละมือโยม เหมือนฝนที่มันตกมาจากฟากฟ้าหยดเล็ก
อย่า ปี อย่า หน้า คิดว่าน้อยนะ ปีหน้าอาจารย์มาเนี่ยครบ3 ทศวรรษ 3 ทศวรรษแล้วโอ้ 30 ปี ครับ แล้วก็จะถวายที่ดินนี้ให้เป็นธรณีสงฆ์ โอ้ทำพิธีวันนั้นเลย วันนั้นเลย วันที่ วันที่ 4 ธันวาโอ้ปีหน้าเดี๋ยว ปี ปี ห ห น้า น้าเราได้ดู มาฉลอง เพราะว่า ครับ 1โฉนดต้องเสร็จแล้ว ครับ เพราะนั้นก็รวมด้วยช่วยกันเพราะนั้นก็เทวดา วันนี้เทวดาเนี่ยโปรดดูเมฆเนี่ยเป็นก้อนเทวดาเป็นองค์เลยนะครับ เมื่อวานไม่มีนะ ไม่มี ดูหน้าผม แดด ร้อ เปรี้ยงเลย เมื่อวานไม่มี เมื่อเช้านี้แสงอรุณขึ้นสวยงามมากเลยผมไลฟ์สด วันนี้วันพระรหัสบดี ครับวัน วัน ครู โกน วันครู วันโกน ครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ ครับ พรุ่งนี้เวลา7 โมงเช้าเนี่ยมีหัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนมาใส่บาตรณที่นี้ด้วย โอ้โหสวยงามมาก มา เลย อีกแล้วครับอาจารย์ ครับอนุโมทนาบุญ แม่เอี้ยง บุญรอด บุญรอด ร่วมทำบุญ10 ตารางวา100 บาทโฉนดนะออกโฉนดให้ด้วยโยมโฉนดบุญนะ เนี่ยเสร็จแน่นอนคนละ ทางวัด 10 ออกโฉนดบุญมา คน ให้ ละ ด้วย 10 ตารางวา ครับ 10 ตารางวาเด็กๆมาทำบุญนะจ๊ะเด็ก ใคร คนละ เนาะ บาท จะเป็นผู้มีบุญ ๆ เนี่ย มาคนละบาทละบาทคนละ5 บาท 10 บาทเด้อ ครับ เนี่ยฝากไว้พุทธศาสนาเนี่ยเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า ครับ ทำทีท่าละไม้คล้ายพ่อแม่ ครับ หากผู้ใหญ่ดีเด็กก็ดีตามเผ่ากอ ฮะ ถ้าหากผู้ใหญ่บ้าเด็กก็บ้าพอๆกันเนี่ย อืม เพราะนั้นคือผู้ใหญ่ต้องเป็นผู้นำ ผู้น ผู้นำดีผู้ตามดี ำครับ เพราะนั้นก็เมื่อเช้านี่ก็เด็กเหล่านี้ก็มาร้องเพลงนั่นคือวันนี้ญาติโยมมาเด้อแม่จันไปจองพื้นที่เด้อวันนี้คนไหนนั่งก่อนอันนี้ถวายเลยแม่สิริมาเด้อ โอ้โมท เคย นา ฟัง สา เทศน์ไหม ธุ เรื่องสิริมากับนางอะไรน่ะ ถวาย อ๋อ เนี่ย โอ้ผ้า ผ้าคาดพุง โอ้ นะ โมทนาบุญเป็นผ้าไหมด้วยนะเนี่ย ผ้าห่มดอง ผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายทอกับ ส มื วย อ เลยทอมือนะที่เมืองเลยนี่ก็ทอมือกัน ท นะ อ โย มือทอตีนด้วย เอาตีนก็ใช้นะ โอ้ใช่ใช่ใช่ แม่นบ่แม่นบ่มือ ใช่ กึก ใช่ กักตีนก็กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก4 อย่างใช้หมดเลย ส่วนมากนี่จะทอกันอยู่ที่บ้านไหนเนี่ย บ้านลาดเขามีเอา อำเภอ ออเดอร์ส่งมา อ๋อวังสะพุงเรานี่เอง อ่า โอ้ครับ ออเดอร์ส่งมาจากหลายที่ ครับ โครงการแม่ฟ้าหลวงเราเนี่ย ครับ พระราชพระพันปีหลวงนี่แหละ อ๋อ ยังค้างอยู่ยังมีออเดอร์ค้าง ฝี ยู่ มือหัตถกรรม ส่งสีมือหัตถกรรมใครมีสีมือผ้าถุงจากผืนละ100 กว่าบาทกลายเป็น500 600 พันหนึ่ง ครับครับ ทอด้วยมือย้อมด้วยมือบอกอย่าแบบโบราณ ครับ ไม่ใช่เครื่องจักร โอ้วันนี้มีมาวางจำหน่ายด้วยเนี่ยให้ญาติธรรมคนไหนสนใจเนี่ยได้เลยเนี่ย ตะกร้านี่อันใหญ่120 บาท ครับ ตะกร้าอันเล็ก100 ครับ คุณแม่ปัญญาบ้านซ่านมาจากนู้นริมเมืองเลยนะ ฮะ อำเภอเมืองเลย ครับ มาไกลได้ แล้วก็พร้อมข้าวหลาม ถวายพระคุณเจ้าพรุ่งนี้ ครับ เด็กๆก็มาทำบุญเด้อคนละบาท2 บาทเป็นอานิสงส์ ผมมีสมัยก่อนผมมี10 บาท ครับ ผมไปซื้อแบ่งทำบุญบาทนึง ฮะ เอาไปซื้อขนม9 บาทเสียดายได้สมัยก่อนเป็นเด็กเนาะ เสียดาย เราหาเงินไม่ได้อะ ครับ ได้มา10 บาทก็แบ่งทำบุญเด้ ซื้อหมี่แดงผัดหมี่ ครับ 2 บาท ครับ ขนมถังแตกอีก บาท 2 บาท2 บาท ครับ งานวัดทำบุญนี่บาทนึงใส่ตู้ ครับ โอ้กับบาทนึงสมัยก่อนก็มีชื่ออยู่นะเด็กชายนู้นเด็กชายนี่ทำบุญ1 บาท ครับ โอ้ได้ชื่อเพราะนั้นคือถ้าเราสะสมเราอยากเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีต้องหมันให้ทานนะครับคนเราเกิดมายากจนเนี่ยมันก็ไม่ได้ให้ทานมาก่อนอย่างสุภาพเราถามทำไมคนเกิดมายากจน ฮะ พุทธเจ้าบอกเพราะเขาไม่ได้ให้ทาน ครับ ทำไมคนเกิดมาร่ำรวยถ้าเป็นคนชอบให้ทาน ชอบให้ทาน เขาจึงร่ำรวย อันนั้นคนที่ให้ทานในชาตินี้ชาติหน้าก็รวยสิครับ รวยตลอด โอ้ รวยตลอดกาล โอกาสมาถึงแล้ว โอกาสมาถึงแล้ว มาถึงแล้วนะ มีเรียกว่าตาพานบุญสนามบุญสนาม แห่งการแสดงธรรมสนามในการปฏิบัติธรรม ครับ สนามแห่งการสวดมนต์ไหว้พระดังๆนั่นคือมีโอกาสนะ สนามมีให้ท่านมาลงแล้ว เนี่ย แต่ท่านไม่ลงก็ช่วยไม่ได้ เด็กเหล่านี้ก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้ ครับ
ส่วนมากมันจะเห็นบรรยากาศงานคอนเสิร์ตงานหมอหลวงหมอลำต่างๆครับงานก็คือสวดมนต์ข้ามปีก็ดีหรือว่าปฏิบัติธรรมสอดแจ้งเนี่ยครับเราก็ต้องครูบาอาจารย์ก็ใครที่สละได้ทำเลยครับทำเลยมันก็ทำให้สังคมมันก็จะเปลี่ยนไปจากร้ายกลายเป็นดีสนามรบกลายเป็นสนามค้าครับสนามอื่นๆเล่ายาเพ่งกลายเป็นสนามลานบุญลานธรรมลานวิถีครับของไอ้วัฒนธรรมก็จะมีชุมชนคุณธรรมเข้มแข็งพลังบวรเราต้องช่วยกันส่งเสริมโรงทานก็โรงทานโอ้อยู่ไปโรงทานโรงครัวกลางวัดศรีดงวงอยู่ตรงนู้นนะแม่มาทำอันนี้โรงทานบุ่งสไลแม่สมหมายแม่ภาวนาแม่คำชื้นแม่อะไรแม่อังพับเบอร์โทรศัพท์เงียบแล้วรายชื่อรายนามส่งมาเด้อแม่เด้อส่งมายังโทรศัพท์เข้ามาแจ้งผลการรับฟังก็ได้นะโยม0898404968อยู่จังหวัดไหนดูอยู่จังหวัดไหนโทรเข้ามาได้เลยแล้วเสียงจะออกไปด้วยโยมจะได้ยินเสียงโยมเองเลยนะบรรยากาศเป็นบรรยากาศร่วมด้วยช่วยกันเทียนนะฮะโทรมาเลยโยมชมทาง TikTok ก็โทรมาได้นะนี่เราเตรียมเทียนไว้แค่600ชุดครับแต่พื้นที่เนี่ยนั่งได้จริงๆ 3,000นั่นนะอันนี้เราบีบเข้ามาครับรอค่อยๆจากโควิดบ้างจากวิกฤตการณ์ต่างๆครับคือจากงานเคยจัดได้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอนุโมทนาบุญคุณโยมแม่ใบสีเชียงสาร่วมบุญที่ดิน10 ตารางวา100 บาทมาอีกแล้วแม่เอาใบไปดิเอาใบไปจำนองได้คุณโยมแม่ใบสังทวงร่วมบุญแม่ไขสังทวงไปเขียนขอไข่เป็นบอใบไม้แม่ไขสังทวงนะร่วมบุญ10 ตารางวา100 บาทสาธุขอไข่อย่าไปเขียนมุมโยมเขียนโค้งๆข้างล่างโค้งโค้งอาตมาเป็นครูภาษาไทยนะโยมลงทานมาแล้วลงทานโรงเรียนเทศบาล1เทศบาล1แล้วโทรศัพท์แม่ภาพมาแล้วแม่ภาพครับแม่ภาพคีรีซีกกซ้อครับนมัสการเจ้าค่ะอาจารย์ส่งน้อยฟังอยู่กินกาแฟไหมเนี่ยไปตอน5 โมงเลยเรื่องปัจจัยนะเจ้าค่ะฝากใครมาแม่ปิ๊บจะไปแม่ปิ๊บจะไปแม่ปิ๊บแม่อำพรเนาะกกซ้อมาเลยกกซ้อมาเลยเจ้าค่ะครับนมัสการเจ้าค่ะกินกาแฟดำรอเด้อเจ้าค่ะโรงเรียนประจันตะมาแล้วบ่โรงเรียนประจันตะอยู่จังหวัดไหนที่ชมอยู่โยมโทรศัพท์เข้ามาสนทนากันได้เลยออกอากาศสดๆนะแสดงผลการรับชมกันที่ว่าอยู่ประเทศไหนจังหวัดใดเพื่อจะได้รู้ว่าเราได้เข้ามามีส่วนร่วมกับการจัดกิจกรรมที่นี่นะที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยไม่ต้องอายโยมทำความดีอายทำไมแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยนะการทำความดีเนี่ยเรามาชวนกันทำความดีนะไม่ใช่ไปทำสิ่งที่เลวร้ายไม่มีอะไรที่น่ากลัวสำหรับการทำความดีในโลกใบนี้นะขอยืนยันคนที่ทำไม่ดีนะควรจะกลัวนะไม่ใช่เราโรงเรียนนะโรงเรียนประจันตะมาแล้วครับน่าจะเป็นป .6 นะโรงเรียนประจันตะวิทยาถือต่อมาด้วยถือต่อมาด้วยผีซอไปรอเลยลูกไปรออยู่ด้านซ้ายก่อนเดี๋ยวจะมาแสดงอะไรพระอาจารย์ปรับไม้เอาไม้เสียบใส่สายนั่งจัดที่จัดทางแล้วก็นั่งตรงไหนตำแหน่งถึงเวลาหลวงพ่อจะให้แสดงโรงเรียนประจันตะครับน่าจะเป็นป .6 โรงเรียนเอกชนนี่แหละคือการมีส่วนร่วมอาจารย์นะสมัยก่อนผมอยากมีส่วนร่วมเนี่ยไม่มีเวทีนะไม่มีให้เล่นให้ทำมีแต่เวทีมวยมีแต่มวยกับบอลครับกับเล่นอะไรตีอะไรแค่นั้นเองครับอย่างนี้ไม่มีนะถ้ามีก็อยากแสดงอยู่นะครับร้องเพลงอะไรล้นเก้าเผ่าไทยนะอ๋อครับสายันสมัยก่อนตรงปลูกฝังกันวงดนตรีทหารเนี่ยผลร่มป่าหวายนะครับนี่แหละควรจะนำรูปแบบนั้นควรจะนำกลับมาได้แล้วทีนี้น้องต้นข้าวร้องนึกเนี่ยร้องทุกเวทีครับป
ไปโคราชก็ร้องมาที่นี่ก็จะร้องเด้ ครับ ล้นเกล้าร้องแล้วคนนี่ขนหัวลุกไปนะ ล้นเกล้าเผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้งชาติเนี่ยนะฮะ แล้วเสียงเขาได้บ้างอะไรบ้างได้อินเนอร์ได้อารมณ์ต่างๆ จิต ครับ วิญญาณมาถึงเลยแล้วก็สยามเมืองยิ้มเอกลักษณ์ไทย ครับ พูดเพลงนี่มีแต่ดีๆนะ สร้างสรรค์ สร้างสรรค์ ครับ พัฒนาสังคม ฟังแล้วหลับตาจินตนาการไปแบบนั้นคือในหลวง จงภูมิใจเถิดที่เกิดเป็นไทยเนี่ยนะ ไม่เป็นทาสใครก็จึงไม่แต่มีเพื่อนเยอะนะคบเสือไปขูดสิงคบสิงไปขูดเสืออยู่ ฮะ ไม่มีใครมาทำร้ายเราคือไม่จึงไม่มีใครมาเป็นลูกพี่อยู่ข้างหลังประเทศไทยนะครับ มีแต่สหธรรมิก ครับ เหมือนเราจัดงานเนี่ยเรียกว่าจัดแบบบ้านวัดรัฐโรงเรียน ครับ ก็เรียกว่าภาคีเครือข่าย ครับร่วมด้วยช่วยกัน รวมด้วยช่วยกัน สร้างสรรค์สังคม สร้างสรรค์สังคมนั้นกอบลองเทคไลน์ไปหาเฮียจอมเนี่ยตอบรับหรือเปล่าเพิ่นมาหรือเปล่าเนาะ ครับ เพิ่ อาน จารย์ ลืมทักไป เดี๋ยวเราจะลงกันกี่โมงครับตรงนี้ อีก อาจารย์ สัก10 นาที 10 นาทีนะ เดี๋ยวเด็กก็จะมาแสดง แล้วเดี๋ยวอย่าลืมญาติโยมติดตามรับชมทาง Facebook ของวัดศรีอุดมวงศ์ ตอนนี้โยมเริ่มทยอยมาเหมือนตลาดนัดไหม ครับ เหมือนตลาดนัดไหม คล้ายๆเลย ตลาดนัดบุญนะ มาแล้วเริ่มมากันแล้ว เริ่มมาแล้วมีโรงทานสมัยก่อนก็ตั้งโรงทาน4 มุมเมืองนะครับดูในพุทธประวัติเนาะ โอ้ใช่ อ ใช่ นาถ ใช่ เบญกะเศรษฐีพระเจ้าพิมพิสาร นางวิสาขามหาอุบาสิกา ครับ ตั้งโรงทาน4 มุมเมือง7 วัน7 วันหรือเป็นเดือนต่าง ครับ ๆคนก็เดินมาเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็จะเรียนคือว่าเราในฐานะเป็นชาวพุทธมา 2,000 กว่าปีแล้วก็เอาตัวอย่าง ครับ เราก็ถือว่าลูกหลานที่มาให้ทานเป็นลูกหลานของอนาถเบญกะเศรษฐี ครับ ลูกหลานของนางวิสาขามหาอุบาสิกา ครับ ให้ทานยิ่งให้ยิ่งมียิ่งให้ยิ่งมีเพราะนั้นก็ร่วมด้วยช่วยกัน ครับ โยมก็อาบน้ำอาบท่าเสียขาดไม่ได้คือบ้านน้อยนา ครับ บุงม่วงบุงสไลถือว่าเป็นเจ้าภาพหลัก ครับ โรงเรียนเทศบาล3 อือฮึ เจ้าภาพหลักเด้อ ครับ โรงเรียนเทศบาล1เจ้าภาพหลักผอ.แล้วโรงเรียนเทศบาล2คือมีนักเรียนม.ครับ นักเรียนม.ปกติก็มีดนตรีนะครับ แต่มันดนตรีแบบโปงลางนู่นนี่นั่นต่างๆ เลยไม่ได้มาแสดงเอาไว้งานอื่น อืม งานอื่น ครับ เขาก็เริ่มปรับมีการฟ้อนรำแล้ว ครับ ปรับแล้วก็โรงเรียนต่างๆที่ศักยภาพวังสะพุงเนี่ยเป็นเมืองหลวงของจังหวัดเลยนะเมืองหลวงคือ10 ตำบลมีประชากรอยู่เป็นแสนสู่ศูนย์กลาง เศรษฐกิจต่างๆเศรษฐกิจดีการกดนิดหนึ่งการค้าการขายก็ดี80,000 ป่ะเดี๋ยวเอาถ่านสิงโตหยิบกระเป๋าลูกนั้นหน่อยกระเป๋าที่อาจารย์วางอยู่เนี่ยอย่าเอาถ่านมาใส่ไม้ลอยหน่อยเพราะนั้นก็นั่นก็ทีมงานโยมผอ.สมัครดูแลมีศูนย์ธรรมกายศูนย์วัดศรีนวงศ์ในไกลๆนะแต่นี้หมู่คณะไม่ว่างว่าจัดงานบวชทั่วไทย5,000หรือ550,000 องค์นั่นแหละเขาจัดทั่วไทยและจัดถวายในหลวงจัดบวชให้พ่อบวชให้แม่ก็จัดกันแล้วก็ทีมงานเลยไม่ได้มาว่างไม่ว่างมาช่วยงานมาอีกแล้ว1 เส้น 1 สายจากไหนเนาะจากนี้ก่อน กราบนมัสการอาจารย์ทุกค่ะ แม่อย่างเนาะ แม่สาวเจ้าค่ะ แม่เสา แม่สาวบ่ได้ไปเจ้าค่ะบ่มีผู้ไป ไม่มีใครไปส่งอ้าวโอ้แล้วมากี่คนล่ะจะให้คนไปรับ กันแล้วเขาไม่รอ เขาไม่รอเดี๋ยวจะดูรถเดี๋ยวมีคนไปรับเด้อ เจ้าค่ะ จะมีแม่เสามากี่คนล่ะ เพื่อนเขาไปก่อนหมดแล้วเจ้าค่ะ เหลือคนเดียว เจ้าค่ะ โอ้เหลือคนเดียว แล้วขน้อยทำบุญอยู่บ้านได้บ่เจ้าค่ะ
ทำบุญอย่างอ่ะ ทำบุญเป็น200 กว่าบาท ทานเอาทาน 200 บาทนะเจ้าค่ะ ทานอยู่ในกระเป๋าเนี่ย 200 ทานไม่ลอย 200 บาทเจ้าค่ะ แม่เสาเขียนด้วยเด้อไม่ชีฐาน 3A แม่เสานวลฟากเลยผ้าป่าลอยฟ้า1 เส้นที่ดิน10 ตารางวา ยังละ อย่างละ100 บาท ค่ะ สาธุ กราบนมัสการลาเจ้าค่ะ สิงโต อนุโมทนาด้วยนะ วิ่งรถจอดอยู่ไหนอ๋อรถวัดมันแจอยู่นั่นนะวิ่งไปเลยบ้านคุณน่ะปื๊ดไปตรงโค้งตรงไอ้บ้านในแม็กตรงนั้นน่ะตรงซอยน่ะรับยายมาหน่อยแป๊บเดียวรถทาไปก็ได้ยายเอารถทาไปแล้วยายเด้อยายเสารถทาไปรับไปจอดตรงไอ้ตรงนั้นน่ะ สาธุอนุโมทนา อันนี้อ่านเลยนะครับ อันนี้ทีมงานบ้าน อนุโมทนาบุญญาติธรรมวัดศรีชัยมาศ ศรีชัยมาศ ร่วมบุญปัจจัย 1,400 บาท สาธุ พร้อมด้วยข้าวสารเหนียว2 ถุงปุ๋ยครับ หุย โมทนาสาธุด้วยนะโยมนะโมทนาบุญ พรุ่ง ด้วย นี้เราจะกินข้าวกี่กันครับ ข้าวจี่เนอะ พรุ่งนี้ วัดป่าจากวัดป่าผาเจริญ ฝากมาทำบุญ600 บาท สาธุ สาธุโมทนาบุญด้วยนะโยมนะ สิงโตมันแจอยู่นั่นเด้ออย่าปิดไปก่อนแล้ว ญา ไป ติโยม รับ โทรศัพท์ แจ เข้ามาแจ้งผลการรับชมรับฟังกันได้ เอาเบอร์ อยู่ เอาเบอร์ จัง โทร ห ศั วั พ ด ท์ไปได้ ไหน อยู่ประเทศไหนที่ติดตามรับชมอยู่นะ โทรศัพท์เข้ามาที่ 0898404968นะเบอร์นี้ตลอด 24 ชั่วโมงนะถ้าเจ้าอาวาสไม่ละเมอก็โชคดีไปนะฮะครับ สิงโตเอาเบอร์นี้ไปโทรหาไปถึงตรงไอ้โรงเรียนแล้วโทรหาแกบ้านอยู่เหนือที่โตไปนิดนึงโทรศัพท์เข้ามา ติดต่อประสานงานเด้อตามนั้นนะ ญาติโยมที่ติดตามรับชมอยู่นะนี่คือการประชาสัมพันธ์งาน 5 ธันวาวันพ่อแห่งชาติ ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีณวัดศรีอุดมวงศ์ตำบลศรีสงครามอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยแห่งนี้ โดยท่านอาจารย์พระครูดมวรานุวัฒน์ที่นั่งอยู่ข้างๆอาตมาเป็นผู้ดำเนินการจัดงานนี้มา 29 ปีนี้แล้ว แล้วก็เป็นที่ประจักษ์แก่สาธารณชนโดยทั่วไปในจังหวัดเลยว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางของการจัดงานปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลต่างๆนะครับ เรียกว่าแอนซีน อันซีน ครับอะไรนะ อันซีน ท่านวัฒนธรรมจังหวัดว่ามีที่เดียวในจังหวัดเลยสามารถเพราะว่าที่วัดนี้ไปรับคุณธรรมชุมชนคุณธรรมดีเด่น2 รายการครับทั้งเจ้าวาดทั้งญาติโยมครับมาอีก1 สายยายเดี๋ยวไปรับเด้อ อนุโมทนาสาธุคุณยายอะไรยายศักดิ์จากอยู่อำบลบ้านลุ่มผาน้อยสาธุ100 บาทโยมนี่ปัจจัยสดๆเลยรถทาเด้อทำบุญถ้ารถฟอร์ดมันอยู่ในรถฟอร์ดรถอีสุอยู่ไหนโยมชื่ออยู่รถเนาะอาจารย์เอาออกมาไม่มีคนอยู่เลยเอาออกมาแม่ลุยอาจารย์เอาออกมาแล้วอยู่ในห้องเอาทาไปดีกว่าโมทนาสาธุ100 บาทแม่หนุ่ยทิ้งยายเสามามาทิ้งอันนี้อ่านแล้วป่ะอ่านแล้วเอาแม่เอานี่ไปใส่ตู้ด้วยยายหนุ่ยทำอะไรนะเนี่ยทำอะไรที่ดินไม่เห็นมีโฉนดมาโอ้บ้านไหนถ่ายไปต้องบริจาคทางนู้นเลยแล้วเดี๋ยวก็จะเขียนโฉนดไปเอาแผนกเขียนโฉนดแม่ครูหญิงขอโฉนดไปเอาโฉนดมาเอาโฉนดแล้วเอาไปเป็นที่ระลึกนะมีตาคุดนะอาจารย์การผีได้ครับเด็กจัดตำแหน่งนะลูกเด้อจัดตำแหน่งแล้วหาไม้ให้พี่บุญธรรมหาไม้ให้แล้วก็เดี๋ยวได้เวลาก็จะเปิดการแสดงหลวงพ่อกำลังหาปัจจัยค่าน้ำค่าไฟก่อน
เอามาอีกแล้วมาหรือยังกำลังเขียนอยู่ โยมโทรศัพท์เข้ามาร่วมบุญกันได้เลยนะ0898404968ครับตอนนี้ OB ถ่ายทอดทาง Facebook YouTube เดี๋ยวค่ำคืนนี้มีเกาะสัญญาณสาธุเรดิโอเด้ออาจารย์ต้นเด้อครับวัดป่าสะพาน2ก็เกาะสัญญาณว่าตัวมานี่แล้วมาแล้ววัดป่าจริยธรรมวัดป่าจริยธรรมถ้ำผาหม้อครับใส่ไปงานอาจารย์เนี่ยเขาปฏิบัติกรรมฐานนี่ป่ายางครับอาจารย์หาลำพันธ์ก็มีสาขาหลายพื้นที่ครับผมก็ไปอีกแนวหนึ่งอีกเวหนึ่งครับธรรมสัญจรพระธาตุนาดูล17-18ประชาสัมพันธ์ซะหน่อยอาจารย์17-18พระธาตุนาดูลเด้อจังหวัดไหนค่ารถคนละ500 บาทครับจังหวัดมหาสารคามพุทธมณฑลอีสานจังหวัด 3,900 คนครับวันที่13-14จะไปนครพนม13-14วัดพระธาตุพนมวรวิหารเดือนนี้นะเดือนนี้นะวัดพระธาตุพนมจัดใหญ่เลยพระครูอุดมจะพาญาติโยมไปไหว้พระธาตุ3พระธาตุครับเชิงชุมเรนูนครและพระธาตุพนมครับแล้วเดือนมกราคมก็ไปที่พระธาตุนาดูลวันที่เท่าไหร่นะ17-18มกราคมอนุโมทนาบุญคุณโยมแม่หนุยโนนฟากเลยร่วมบุญ10 ตารางวา100 บาทสาธุแม่วาสนาปัญญาดีอย่าเพิ่งเปิดไมค์นะอย่าเพิ่งเปิดไมค์เดี๋ยวเสียงมันเข้าซ้อนกันแม่วาสนาปัญญาดีเดี๋ยวอาจารย์ออกรายการก่อนร่วมบุญ100 ตารางวาใช่ไหมอันนี้กองทุนปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมกองทุนปฏิบัติธรรมวันพ่อ 1,000 บาทซื้อที่ดินอีก10 ตารางวาสาธุข้าวสารเหนียวอีก1 ถุง5 กิโลคุณยายศักดิ์บ้านลุมร่วมบุญ10 ตารางวา100 บาทแม่ไม่ใช้ไม่ขายเอานี่ไปใส่ตู้ด้วยไปใส่ตู้โอ้สาธุโยมก็จองกัน100 กว่ากองโยมแม่หนุ่ยไม่เอาโฉนดไปด้วยไอ้หนุ่ยเอ้ยเอาโฉนดไปเด้อคุดแดงเนี่ยโบสถ์มีโบสถ์นี่กันผีได้อยู่ญาติโยมเอาไปไหนแม่อะไรนะเก็บของไปไหนเก็บของมาแล้วเก็บของกลับน่ะแม่อะไรหน่วยเพชรจะพูดวิเศษเก็บของกลับแล้วเก็บของมาเนี่ยมานี่เดี๋ยวมาคุยกันก่อนนะเอาไปจองที่นั่งเอามาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังไปอาบน้ำแม่นะไปจองเวลาอีกไม่นานนะเวลาอีกไม่นานก็จะได้ชมการแสดงของเด็กๆเยาวชนนักเรียนของอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยซึ่งจะมาจัดแสดงกันหลายชุดเลยนะวันนี้ก็จะประมาณ2 ชุดหรือ3 ชุดนี่แหละไม่เกินที่หรอกเพราะว่าช่วงนี้ก็วันประชุมก็ยังบางทีคงช่วงงานตัวนี้ก็ตกใจงานพระพันปีหลวงข่าวมาบางคนก็ให้จัดนู่นที่เขาบางคนก็ประกาศในเฟซว่าห้ามจัดกิจกรรมโรงเรียนทั่วประเทศไทยเขาก็กลัวมีความผิดระดับผอ.จริงๆแล้วเนี่ยพระราชวังให้จัดครับยิ่งจัดเยอะๆยิ่งจัดทั่วประเทศไทยคนทั้งโลกจะรู้ว่ามีคนรักพระราชินีทั่วทุกมุมย่าใช่หมอลำก็จัดไปเลยครับอย่างคอนเสิร์ตอย่างน้องต้นข้าวเนี่ยมีงานทุกวันร้องเพลงอะไรเอกลักษณ์ไทยใช่เสียมยังยิ้มครับล้นเก้าเผ่าไทย3 เพลงเนี่ยพอแล้วประกวดร้อง3 เพลงนี้ก็ยังดีนะแล้วก็มีแต่งานติดต่อกัน2 งาน 3 งานครับต่อมามีใครอีกคุณยายนางแก้วหานามร่วมบุญพระป่าลอยฟ้า100 บาทซื้อที่ดิน100 บาทสาธุโมทนาฝรั่งก็มาทำบุญนะฝรั่งเนี่ยครับมาด้วยเดี๋ยวเอารายชื่อมาด้วยนะถ้าทำบุญจะได้บอกให้โลกรับรู้รับทราบขออีก10 นาทีลูกเดี๋ยวจะเปิดไมค์แล้วอาจารย์จะไป
เป็นโฆษกเพราะถ่ายทอดสดไปทั่วโลกแล้วก็ตรงนี้กำลังญาติโยมกำลังทำบุญอย่างน้อยมีรางวัลเนี่ยทุกโรงเรียนมาเนี่ยก็ให้รางวัลเพิ่นนะครับคณะละ1,500หรือ2,000แล้วแต่มากน้อยมากน้อยเพียงใดก็ช่วยกันเพราะว่าในหลวงบอกพอดีพอเพียงอย่างบางอย่างก็ใช้ของเก่าอยู่อย่างแสลมป้ายใช้ของเก่ามาดีเซเคิลดียูสใหม่ก็ลดต้นทุนครับทำให้งานมันผ่านไปได้มันก็ไม่ทราบว่าเวทีจะเข้ามาด้วยไหมเข้ามาด้วยใช่ไหมเสียงบนเวทีเข้ามานี่ด้วยเข้าอยู่ด้วยรายการเนาะเดี๋ยวไปที่ได้ก่อนเขาคงจะยุติว่าจะเป็นกันนี้ก่อนนะอาจารย์พระคุณเนาะเพราะว่าเริ่มจะมีกิจกรรมกันแล้วจะได้พาญาติโยมไปติดตามรับชมทาง Facebook นะโยมที่โยมทาง TikTok ตอนนี้นะใครต้องการจะชมไลฟ์สดทั้งคืนทั้งวันตั้งแต่เย็นวันนี้ไปจนถึงเช้าเนี่ยก็ดูได้ทาง Facebook ของวัดศรีอุดมวงศ์ Official วัดป่าจริยธรรมแล้วก็ของอาตมานรงฤทธิ์ทองแม้นเข้าไปติดตามรับชมได้เลยครับวันนี้ต้องขอล่ำลาญาติโยมไม่ได้เป็นแค่นี้ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์พระครูครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้ก็อาจารย์ก็แสดงธรรมกับอาจารย์โบเรียนคู่กัน 2 3 4 5 6 7ญาติโยมเด้อเข้าลานธรรมเด้อได้เวลาเข้าลานธรรมแล้วญาติโยมอาบน้ำอาบท่านั่งใครจัดที่นั่งคุณโยมไม่ชีเอ้ยราษฎรเด็กๆขยับมางี้หน่อยลูกมันไม่อยู่ตรงในโต๊ะหมู่บูชาเพราะว่าเขาจะทำพิธีทางวัฒนธรรมขยับตรงนี้เลยลูกมาขยับมาตรงนี้เลยคุณโยมคุณครูพาเด็กมาฝั่งนี้เนี่ยฝั่งนี้มันว่างแมนอยู่แถวๆนี้แหละตรงนั้นเขาจะทำโต๊ะ3-4ตัวน่ะขยับมางี้เพราะว่าเขาต้องการพื้นที่จัดสถานที่ที่ถูกต้องตามราชพิธีหลวงพิธีราชพอแล้วตรงเนี้ยเอากลางๆเลยลูกตรงกลางหน้าลำโพงเนี่ยขยับมาข้างหน้านิดนึงข้างหลังให้คนเขาเดินได้ที่มันกว้างหรอกเอาไม้ตอนนี้เจ้าหน้าที่วัฒนธรรมมาจัดวาง
เทียนเทียนมันคว่ำพระคุณเจ้าสงน้ำเด้อพระคุณเจ้าสงน้ำเจ้าหน้าที่ของเราเด้อโยมกบโยมสมรเจ้าหน้าที่จราจรเด้อตำรวจจราจรก็ดีติดต่อประสานงานยังไม่เห็นนะตำรวจก็มางานบุญงานปฏิบัติธรรมไม่ค่อยเห็นผู้รักษาความสงบ นี่แหละผู้รักษาความสงบตัวจริงคุณแม่นั่งขัดสมาธิก่อนสบายเลยนั่งขัดสมาธิขัดสมาธิเลยบรรเลงก่อนไปเรื่อยบรรเลงไปเรื่อยลูกตรงเต็งไปเหมือนซ้อมเดี๋ยวผู้ใหญ่เขาจะทำให้เองนะคะ คุณแม่จัดช่วยเด้อแม่สิริมาจัดนาก่อนนั่งหน้ามาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งท้ายใครมีอาสนะแล้วก็ไม่ต้องปูชั้น2เราเพราะว่าพื้นที่ก็นิ่มแล้วล่ะทั้งแสลมทั้งเสื่อ3 ชั้น1 ชั้น2 ชั้น3 ชั้น4 ชั้นสวรรค์4 ชั้นคุณแม่นี่พิงหลังอีก1 ชั้นเข้ามาเด้อคุณโยมแม่ขาวแม่ชีได้เข้ามาเด้อวันนี้เราต้องเป็นตัวแทนเป็นแบบอย่างตัวอย่างฟังเทศกันสอดแจ้งคืองานถวายพระพุทธเจ้าบอกว่าบูชาอะไรที่สำคัญที่สุดคือบูชาบุคคลที่ควรบูชาวันนี้เราบูชาใครบ้าง1พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์พระอริยสงฆ์1 2 3 4บูชาสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่ผ่านมาสุดท้ายบูชาคุณพ่อคุณแม่ของเราบูชาคุณงามความดีบูชาจะบูชาญาณังเอตมังกัลมุตตมังบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นบุคคลสูงสุดเอาแกะสังฆทานด้วยเด้อใส่ลังเรียงถวายพระ10 องค์แล้วก็ถวายพระเทศเจ้าหน้าที่ไฟของเราเอาไฟวัดเลยเด้อไฟวัดอาจารย์กรเขียมเปิดไฟวัดเปิดไฟหน้าทางเปิดไฟที่โบสถ์ด้วยบนโบสถ์วิหารคตเปิดไฟทางเข้าเปิดลานธรรมตั้งนิดนึงแล้วก็ห้องน้ำห้องสุขาเปิดไฟแล้วก็เจ้าหน้าที่วัดป่าแดงก็เปิดไฟไปตามทางเลย ส
ช่วงนี้นักเรียนโรงเรียนประจันตวิทยามาบรรเลงเพลงแบบโบราณหาชมได้ยากยกเว้นภาคกลางภาคกลางคือจังหวัดพิจิตรนครสวรรค์กรุงเทพจังหวัดชลบุรีปราจีนบุรีแล้วก็ลพบุรีแล้วก็จังหวัดตราดจันทร์ส่วนมากอีสานเราจะมีเป็นแบบพินโปงลางประกาศประชาสัมพันธ์ให้กับญาติโยมคุณแม่ชีแม่พามเด้อเข้ามาสู่ลานธรรมกันนะจ๊ะไม่ขีดไฟป่ะคุณแม่ชีเด้อแม่ชีแม่พระแม่ภาพดูไม่ขีดไฟเด้อเทียนให้กับเด็กๆเด็กๆจุดชนวนไฟเด็กนักเรียนโรงเรียนเด็กนักเรียนโปรแกรมกีฬาลูกเด้อใส่อาบน้ำอาบท่าใส่ชุดนักเรียนด้วยขอเป็นชุดนักเรียนขอให้ท่านที่มาเอ่ยจงพาทรงนิราศไทย
ทุกทุกสิ่งฉันเอ่ยเอ่ยเอ่ยช่อมาลิสอนชมระบำรำฟ้อนให้เบิกบานเอ่ยช่อมาลิสอนชมระบำรำฟ้อนให้เบิกบานเอ่ยเอ่ย เอ่ยช่อมาลีวันรุ่งพรุ่งนี้มาเยือนใหม่เอ่ยช่อมาลีวันรุ่งพรุ่งนี้มาเยือนใหม่ต่างบึงใจปลื้มใจได้จะปานนางชื่อนานนางชื่อนานเกษมเปรียบมาลีหอมระลื่นชุ่มชื่นชุ่มชื่นเมื่อลมชายกำใจจะลุกเราจุดศพทวนพระโสธรแน่นา
เอาเด็กๆแสดงหรือยังเนาะเนี่ยเอาเดี๋ยวไปแสดงเลยลูกเดี๋ยวไปทีรันไปเดี๋ยวเจ้าอื่นก็มาเอาขึ้นแสดงเลยลูกมาไปขึ้นแสดงเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยวรับรางวัลดีๆลงทานจากไหนมาเนี่ยอ๋อทำหาใหญ่ป่ะเด็กๆเด็กๆเดี๋ยวขึ้นแสดงนะเดี๋ยวเวลาไม่พอญาติโยมที่อยู่ข้างนอกเด้อเข้ามาข้างในเด้อโยมเด้อลงชื่อกันหรือยังเนาะไม่ชีเนี่ยญาติโยมมาลงชื่อกันเด้อสำหรับญาติโยมกับพระสมาทานศีลฟังเทศฟังธรรมอันดับแรกเวลาเนี่ย6 โมงร้องเพลงชาติไทยเอาขึ้นเลยลูกขึ้นเลยอย่าเวลาเลิกก็ยังเนี่ยเขาแสดงยังแสดงแล้วบอกเมื่อกี้เนี่ยแสดงเลยลูกแสดงเลยเดี๋ยวเวลาจะรันไปเดี๋ยวไม่ออกมีกิจกรรมอื่นรออยู่ข้างหน้าไม่ต้องเดี๋ยวถ่ายรูปทีหลังก็ได้หรอกขึ้นแสดงเลยลูกทำไมไม่ขึ้นไปตรงนี้บันได ระวังไฟช็อตตรงนั้นเอาขึ้นเลยลูกขึ้นเลยเปิดญาติโยมก็6 โมงลงทานต่างๆก็ยุติก่อนนะจ๊ะลงทานประกาศลงทานเด้อ6 โมง5 โมงเนี่ย6 โมงตรง5:30ลงทานยุติก่อนนะมาทำกิจกรรมก่อนกิจกรรมเสร็จถึงจะสักทุ่มครึ่งค่อยเปิดโรงทานเปิดก๋วยเตี๋ยวเปิดต่างๆเพราะว่าเป็นการแสดงออกถึงความเคารพสถาบันพระมหากษัตริย์เปิดเลยวิหารคตเปิดเลยไม่ใช่ในโบสถ์ไม่ต้องเปิดนะเปิดวิหารคตญาติโยมเด็กๆขึ้นเลยเด้อแสดงเลยลูกเดี๋ยวเวลาหลวงพ่อมีหลายอย่างที่ต้องทำเดี๋ยวจะมีโรงเรียนเทศบาล2มาแสดงอีกเดี๋ยวมานี่มาใส่ซองใส่
ติดตบมือดังๆให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนปัจจันตวิทยาหน่อยแล้วเป็นกำลังใจตบให้เจ้าของเอง ไม่ชี้ไม่ตบให้หนูตบเองก็ได้วะมาเนี่ยคุณแม่นางเดี๋ยวไปดูโต๊ะตรงฝั่งนู้นเด้อตรงไงโอบีเด้อเดี๋ยวนี้หัวหน้าส่วนพวกชุดขาวปกติขาวไปนั่งตรงนั้นเลยเอาโต๊ะสารอับดูโต๊ะให้แม่นั่งตรงนั้นน่ะตรงระหว่างเส้นกลางน่ะไม่มีสมาธิก็เสียงไม่เพื่อน หายใจลึกๆทำสมาธิก่อนหายใจ3 ครั้งแล้วก็แสดงถวายช่วยกันอย่างตะคนหนึ่งแล้วก็ที่ตามลมญาติโยมที่อยู่ด้านนู้นก็เข้ามาเด้อโยมเด้อได้เวลาแล้วเข้ามาหาเก้าอี้ให้ยายใกล้ๆเวลาห้องน้ำก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้นห้องน้ำมีอยู่ชิงกับเราเล่นเลย หรือนั่งเก้าอี้ฝั่งนู้นก็ได้นะฝั่งเก้าอี้แถวนู้นสีขาวสำหรับราษฎรอันนี้หัวหน้าผู้ใหญ่บ้านต่างๆชอบมาลิสอนชมระบำรำฟ้อนให้เบิกบานชอบมาลิสอนชมระบำรำฟ้อนให้เบิกบานชมแต่สิ่งชื่นตาตะเสนทานทุกที่ว่าราทีการชอบมาลีวันรุ่งนี้มาเยือนชอบมาลีวันรุ่งนี้มาเยือนต่างปลื้มใจได้กระปานต่าง
ชื่นบานทางชื่นบานเกษมศรีเรียบมาลีมาลีหอมระรื่นชุ่มชื่นชุ่มชื่นเรือลมชายดินกำใจกำใจกระรุงเราจงศพชวนมาโนทอนแลนา จบแล้วบ่ยังมีไหมฮะจบแล้วโอ้เอาตัวแทนลุกมาก่อนอย่าเพิ่งเอาแน่มาลงมาก่อนแล้วมาถ่ายรูปก่อนมาเดี๋ยวจะให้รางวัลเอาถือกองวางไว้ก่อนทั้งหมดนักเรียนทั้งหมดแถวต้องเดินลงมาเดินลงมาแล้วก็ขึ้นไปรับรางสุขสันต์มาถ่ายรูปแล้วสุขสันต์ไหนมาถ่ายรูปทั้งหมดแถวต้องใครตัวสูงใครตัวต่ำใครตัวเตี้ยได้ถ่ายรูปเห็นป้ายเห็นอะไรต่างๆดูกล้องดีไม่กล้องจะไปนั่งทำไมเราลุกยืนเลยดูกล้องด้วยโรงเรียนอะไรนะปัจจัตตะอะไรนะวิทยาปออะไรคะป.6 ป.4 ก็มีสีซอดนตรีวงดนตรีไทยโรงเรียนเอาไปตรงนี้ดีกว่ามั้งเนี่ยมันตรงเนี้ยมา
มาตรงนี้มาอาจารย์จะอยู่ตรงนี้ขยับมาปึ๊บเดี๋ยวก่อนจะเพิ่งมาจะมอบไม่ได้รางวัลมาจะมอบให้ผู้ชายรับจับต่อกันเอาหัวออกมาเดี๋ยวเวลาถ่ายรูปปั๊บหัวไปไหนหนึ่งเอามือจับต่อกันมาคนนี้จับต่อคนนี้จับศอกสองคนนี้จับมาคนนี้คนแรกจับมาเอาจับ2 มือดิรับ2 มือตำเหมือนตรวจน้ำน่ะไปแบ่งกันคนละ20เด้อ1 2 3รับไปอีกภาพหนึ่งสุดท้ายเดี๋ยวอยู่นี้ก่อนอาจารย์อยู่ข้างหลังตบมือให้เด็กๆเนี่ยแล้วโยมให้รางวัลให้กำลังใจเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าผู้ใหญ่ในวันนี้คือผีในวันหน้านะจ๊ะเด็กฉลาดชาติเจริญไปเอาของกลับลงมาลูกไปเอารายงานการชาติด้วยจังหวัดเลยไปฝึกไว้บรรเลงเพลงหลายๆเพลงเพลงสยามเมืองยิ้มล้นเก้าเผ่าไทยก็ตีได้ดนตรีสากลปิดไมค์ด้วยนะเอาไมค์ออกกราบนิมนต์พระเดชพระคุณพอเจ้าหน้าอำเภอนั่งพักก่อนนะครับเดินพรเจ้าหน้าอำเภอวังตะพุงมาแล้วพระครูประยัติจิตตวรวัฒน์ช่วงนี้ก็เจริญพรเจริญพรญาติโยมเข้าสู่มณฑลพิธีนะโยมนะโรงทานของเราก็งดไว้ก่อนเยอะโรงทานสัก5:30ก็งดเลยงดเพื่อเราจะหันหน้ามาทำกิจกรรมกิจการถ่ายรูปก่อนทีมงานวัดศรีบุญเรืองมหาแสงกล้าเชิญพรเข้ามานะโยมนะโยมบุญญวัฒน์บุญทวงศ์มาหรือยังจ๊ะเชิญพรแล้วก็ทางนี้ก็เดี๋ยวฟังเขาแล้วพระแสงทองทั่วลารุ่งเราสะท้อนพระเมตตาอบอุ่นสุดล้ำดังพระกรุณาแผ่ไกลทั่วนภา
ประทานสุขทุกชีวะใต้ร่มพระบารมีดวงพระพักตร์เปี่ยมด้วยรอยยิ้มส่องนำดวงใจประชาให้สดใสแผ่นดินนี้ร่มเย็นด้วยพระหฤทัยทรงเป็นแสงแห่งศรัทธานิรันดร์ขอถวายบังคมแทบเบื้องพระบาทสิ่งใดแม้พระองค์ไปไกลสุดสายตาแต่พระองค์ทรงอยู่ในใจไทยทุกดวงเสียงสายลมรำพันดังคำสอนลอยผ่านท้องนภาอ่อนสดใสแผ่นดินสยาม